พลังแห่งอภิจิตรปาฏิหาริย์เหล่านี้จะเกิดขึ้นกับท่านครับถ้าท่านใช้สิ่งนี้เป็นเราจะมาพูดถึงหนังสือเล่มนี้กันครับ You Are Placebo ก่อนหน้านี้ผมมีโอกาสได้ทำหนังสือ Supernatural นะครับแล้วคุณผู้ฟังเองก็ได้เห็นถึงความลับบางอย่างที่มันอยู่ในนี้ครับซึ่งมันทรงพลังมากและถ้าหากท่านเข้าใจหนังสือเล่มนี้ท่านจะสามารถเอาพลังที่อยู่ในตัวท่านมาใช้กับทุกส่วนที่เกี่ยวกับสุขภาพครับสุขภาพกายสุขภาพใจหรือแม้แต่การดึงดูดความสำเร็จขึ้นอยู่กับสิ่งนี้เลยเป็นโอกาสดีครับที่ผมจะนำหนังสือเล่มนี้มาเล่าให้คุณผู้ฟัง You Are Placebo ในช่วง2 ปีที่แล้วผมมีโอกาสได้ทำหนังสือเล่มนี้นะครับแล้วก็สารภาพเลยว่าหนังสือดรโจดิสเพนซายากทุกเล่มครับในการที่จะทำสรุปบทเรียนหนึ่งอาจจะใช้เวลาเกือบวันหนึ่งในการหาข้อมูลหารีเสิร์ชมาถ่ายทอดให้กับทุกท่านแต่แน่นอนครับนั่นคือสิ่งที่ผมเต็มใจอย่างยิ่งที่จะอุทิศตนเพื่อนำความรู้นั้นให้แก่คุณผู้ฟังทุกท่านเรามาเริ่มกันแบบนี้ครับเราจะมาไขความลับกันก่อนผมจะมีประโยคนึงให้คุณผู้ฟังจำครับขอแค่ประโยคเดียวและเมื่อผมพูดไปแล้วผมขอให้ท่านพูดประโยคนี้ย้ำกับตัวเองสัญญากับผมนะครับประโยคนั้นก็คือทุกสิ่งในโลกนี้คือพลังงานพลังงานที่เหมือนกันย่อมดึงดูดซึ่งกันและกันอีกครั้งหนึ่งนะครับทุกสิ่งในโลกนี้คือพลังงานและพลังงานที่เหมือนกันย่อมดึงดูดซึ่งกันและกันผมขอให้ทุกท่านพูดทวนในสิ่งที่ผมได้กล่าวไปก่อนหน้านี้เพราะมันจะเป็นพื้นฐานความเข้าใจทั้งหมดในเรื่องของจิตวิญญาณเหตุผลเป็นเพราะจิตวิญญาณมันจับต้องไม่ได้ครับแต่เรารู้ว่ามันมีอยู่เพราะถ้ามันไม่มีตัวตนของเราก็คงจะสูญสลายไปแล้วเฟสที่1ที่ผมจะมาพูดคุยกันครับ You Are Placebo Secret of Universe and the New Miracle Reality ความลับของจักรวาลและปาฏิหาริย์ในโลกแห่งกายภาพสิ่งที่น่าแปลกใจอย่างยิ่งก็คือ placebo นะครับเป็นคำศัพท์หนึ่งทางการแพทย์พูดง่ายๆก็คือเปรียบเสมือนยาหลอกนั่นเองถ้าเราคิดว่าเราจะหายเราก็จะหายหากคุณหมอให้ยาอะไรมาแล้วเราเชื่อว่ายาตัวนี้มันจะช่วยให้เราสามารถหายจากโรคได้ถึงแม้ว่าในตัวยานั้นจะเป็นเพียงแค่น้ำตาลหรือสิ่งที่มันไม่ได้มีสารเคมีอะไรเราก็จะสามารถหายได้ถ้าเราเชื่อมันเลยเป็นสิ่งที่น่าแปลกใจอย่างยิ่งว่าแล้วทำไมเราจะต้องมาเรียนรู้เรื่องกลไกของจักรวาลด้วยเรียนรู้เรื่องของความคิดอย่างเดียวไม่พอหรืออย่างไรเรามาเริ่มกันเดี๋ยวผมจะไขคำตอบให้หากท่านรู้สิ่งนี้ท่านจะกลายเป็นปาฏิหาริย์ในชีวิตของท่านสิ่งที่ผมพูดไม่ได้เกินจริงเลยครับผมจะเล่าเรื่องราวที่สะท้อนพลาซิโบของการเป็นมนุษย์เรื่องแรกก็คือเรื่องราวของดรโจเองครับในตอนนั้นครับมีการตัดสินใจอันบ้าคลั่งครั้งหนึ่งของดรโจดิสเพนซาเป็นผู้ชายคนหนึ่งนะครับที่เป็นคนชื่นชอบการแข่งขันไตรกีฬาก็จะมีวิ่งมีว่ายน้ำและการปั่นจักรยานซึ่งดรโจดิสเพนซาเองก็ฝึกซ้อมร่างกายตัวเองครับเพื่อที่จะไปแข่งรายการนี้แน่นอนว่าทุกๆคนที่ไปแข่งร่างกายก็อาจจะแข็งแรงกว่ามนุษย์ทั่วไปอยู่แล้วแต่ในช่วงเวลานั้นครับการเข้าแข่งขันในวันนั้นดรโจวิ่งเสร็จและเขาว่ายน้ำเสร็จแล้วไปปั่นจักรยานเพื่อที่จะแข่งขันระหว่างการแข่งขันในช่วงเวลานั้นมีรถยนต์คันหนึ่งพุ่งเข้ามาชนดรโจอย่างจังครับชนจนดรโจกระเด็นออกไปไกลจากจักรยานแล้วก็โดนลากออกไปอีกประมาณ 10-20 เมตรดรโจสาธยายว่าในตอนนั้นสิ่งเดียวที่เขานึกออกคือความตายความเจ็บปวดยังไม่เกิดขึ้นครับเพราะทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากจนกระทั่งดรโจได้ไปโรงพยาบาลผลก็คือกระดูกข้อต่อของเขาพังทลายไปหมดเลยคือถ้าทุกท่านมีโอกาสได้อ่านนะครับทุกท่านจะเห็นภาพแล้วรู้สึกว่ามันน่าสยดสยองมากผมจะอธิบายได้เลยว่ากระดูกข้อต่อโดยเฉพาะส่วนสันหลังพังทลายไปหมดเลยครับและผลที่คุณหมอแนะนำก็คือการผ่าตัดแล้วการผ่าตัดนี้ก็ใช่ว่าจะทำให้ดรโจหายขาดจากโรคนี้แถมยังมีโอกาสสูงมากที่ดรโจจะต้องพิการไปตลอดชีวิตเมื่อมาถึงการตัดสินใจครับดรโจตัดสินใจว่าเขาจะใช้ความรู้เรื่องพลาซิโบเนี่ยแหละในการทำให้กระดูกกลับมาเชื่อมโยงกันเหมือนเดิมในตอนนั้นดรโจปฏิเสธการรับการผ่าตัดครับซึ่งแน่นอนว่ามันขัดกับ
ผลการวินิจฉัยของแพทย์แน่ๆแต่ดรโจเลือกที่จะทำแบบนั้นจนท้ายที่สุดการไม่ยอมรับการผ่าตัดจากอุบัติเหตุระหว่างการแข่งขันกีฬานั้นหมอโจเลือกที่จะใช้วิชา placebo โดยการที่ตัวเองนั่งอยู่กับที่แล้วก็จินตนาการว่ากระดูกของเขาค่อยๆเยียวยาค่อยๆเชื่อมต่อกันมันจะเปรียบเสมือนการนั่งสมาธิและเราจดจ่อส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายนั่นเองครับประมาณนั้นเลยครับคุณผู้ฟังซึ่งดรโจใช้เวลาทั้งสิ้น9สัปดาห์ครับ9สัปดาห์และต่อจากนั้นเขาเริ่มลุกได้เขาเริ่มเดินได้เขาเริ่มกลับมาใช้ชีวิตตามปกติได้โดยไม่ได้รับการผ่าตัดใดๆจากแพทย์เลยนี่คือเรื่องที่1ที่ถูกเขียนลงไปครับเรื่องที่2เรื่องราวของแซมลอนเดครับแซมลอนเดหรือลอนเฉยๆนะครับถูกชันสูตรหรือวินิจฉัยว่ามีมะเร็งพอกตับอยู่ซึ่งเป็นก้อนมะเร็งนะครับที่อยู่ตรงตับแพทย์วินิจฉัยไว้แบบนั้นและแพทย์ก็วินิจฉัยว่าคุณแซมเนี่ยจะไม่มีโอกาสรอดภายในระยะเวลาอันสั้นนี้เขาเลยถามคุณแซมว่าแล้วคุณแซมอยากจะให้หมอช่วยอะไรได้บ้างคุณแซมก็เลยตอบไปว่าไหนๆผมก็เป็นมะเร็งแล้วก็ไม่รู้ว่าจะมีชีวิตถึงเมื่อไหร่ผมขอให้คุณหมอช่วยทำการดูแลผมให้มีชีวิตรอดอยู่จนถึงช่วงคริสต์มาสได้หรือไม่ครับผมอยากดูความสวยงามไปจนถึงช่วงนั้นคุณหมอก็ตอบตกลงครับด้วยการดูแลและก็ปรนนิบัติในเรื่องของการแพทย์ให้ชีวิตของคุณแซมยืดต่อไปจนถึงช่วงระยะเวลาของคริสต์มาส25 ธันวาคมนั่นเองซึ่งมีการเล่าไว้ครับเพื่อยืดชีวิตของลอนให้นานที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้แพทย์แนะนำให้ลอนทำการผ่าเพื่อกำจัดเนื้อเยื่อมะเร็งในหลอดอาหารและกระเพาะอาหารครับซึ่งเป็นบริเวณที่มะเร็งแพร่กระจายมากที่สุดแน่นอนว่าคุณลอนเชื่อฟังหมอครับแล้วก็รับการปฏิบัตินั้นและทุกท่านฟังเรื่องราวต่อไปนี้ดีๆนะครับหลังจากที่ลอนออกจากโรงพยาบาลเมื่อลอนออกจากโรงพยาบาลในช่วงปลายเดือนตุลาคมครับเขามีสภาพดีกว่าเมื่อก่อนแบบทวีคูณครับยังเห็นได้ชัดเลยก่อนที่เขาจะรักษาตัวในโรงพยาบาลเขาดูหดหู่เขาดูเหมือนผู้ป่วยระยะสุดท้ายแบบสุดๆแต่พอเขาออกจากโรงพยาบาลแล้วต้องการที่จะมีชีวิตอยู่ถึงช่วงคริสต์มาสเขาดูมีชีวิตชีวาเฉยเลยด็อกเตอร์ที่ดูแลก็ประหลาดใจนะครับชื่อว่าด็อกเตอร์เมเดอร์ครับแต่ก็ยินดีด้วยที่ลอนมีสุขภาพดีขึ้นขนาดนั้นจนกระทั่งหลังจากคริสต์มาส1 สัปดาห์ภรรยาของลอนก็พาเขากลับมายังโรงพยาบาลครับผ่านช่วงคริสต์มาสมาแล้วนะครับ1 สัปดาห์ดรเมเดอร์รู้สึกประหลาดใจมากเพราะผู้ป่วยของเขาแซมลอนดูหดหู่ดูย่ำแย่เหมือนตอนแรกที่เข้ามาพบคุณหมอเลยซึ่งดรเมเดอร์กับทีมแพทย์ครับก็พยายามที่จะชันสูตรว่าก่อนหน้านี้ก็ยังสุขภาพดีอยู่เลยแล้วหลังคริสต์มาสเกิดอะไรขึ้นเขาพบจากการตรวจนะครับเขาพบไข้เพียงเล็กน้อยครับและร่องรอยของอาการปวดบวมมันก็ไม่ได้เยอะมากจากการเอ็กซเรย์ช่องอกแม้ว่าหล่อนจะไม่ได้อยู่ในสภาวะของการหายใจลำบากแต่ผลการตรวจเลือดทั้งหมดของหล่อนก็ดูปกติด้วยผลตรวจการเพาะเชื้อโรคอื่นๆก็เป็นลบดรเมเดอร์จึงได้ให้ยาปฏิชีวนะและออกซิเจนกับแซมลอนไปด้วยความที่ทีมแพทย์ภาวนาให้แซมลอนมีสุขภาพดีขึ้นเพราะก่อนหน้านี้ก็ยังดีอยู่เลยจนกระทั่ง24 ชั่วโมงต่อมาครับแซมลอนเสียชีวิตครับและสิ่งที่มันพีคกว่านี้ก็คือมีเรื่องตลกเมื่อโรงพยาบาลทำการชันสูตรศพของลอนครับพบว่าตับของแซมลอนไม่ได้เต็มไปด้วยเซลล์มะเร็งครับมีเพียงแค่ก้อนมะเร็งเล็กๆอยู่ที่ตับผูซ้ายและจุดที่เล็กมากๆในปอดความจริงก็คือในทางการแพทย์มะเร็งที่เขาพบมันไม่ได้มีอานุภาพมากพอที่จะทำลายชีวิตคนคนหนึ่งด้วยซ้ำแต่แซมลอนกลับเสียชีวิตไปแล้วเพราะเขาเชื่อว่าเขากำลังเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายนี่คือสิ่งที่มันจะบอกว่าน่าหดหู่แล้วก็มหัศจรรย์ในเวลาเดียวครับเห็นได้ชัดเลยว่าผลสแกนตับที่ผิดปกติในโรงพยาบาลเป็นผลลวงแต่คนที่เชื่อมันจริงๆคือเจ้าตัวและความเชื่อนั้นส่งผลให้สภาวะความเป็นอยู่ย่ำแย่ลงนั่นหมายความว่ามะเร็งอาจจะไม่ได้น่ากลัวเท่ากับความเชื่อที่ว่าเขานั้นเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายนั่นเองนี่คือเรื่องราวที่2ครับเรื่องราวที่3การผ่าเข่า
ที่ไม่เคยอุบัติขึ้นในปี 1996 ครับดร. บรูซ มอสลีย์ศัลยแพทย์กระดูกและกล้ามเนื้อได้คัดเลือกอาสาสมัครชาย 10 ท่านครับซึ่งทั้ง 10 ท่านนี้เป็นอดีตทหารและก็มีปัญหาข้อเข่าเสื่อมบางคนเดินกระเพกบางคนต้องใช้ไม้เท้าบางคนจะต้องใช้วิธีพิเศษเพื่อที่จะเคลื่อนที่ได้คุณบรูซ มอสลีย์ครับเลยต้องการที่จะทำการทดลองเรื่องพลาซิโบเลยด้วยการผ่าตัดหัวเข่าครับโดยวิธีการก็คือ2 คนแรกเขาจะให้รับการผ่าตัดแบบการตัดเล็มเนื้อตายครับลองคิดภาพว่าผมผ่ากระดูกบางส่วนออกจากเข่าคุณผู้ฟังโอเคคิดมันก็น่ากลัวแล้วใช่ไหมครับในทางการแพทย์เรียกว่า debridement ครับนี่คือ2 คนแรก3 คนต่อมาจะรับการรักษาแบบการผ่าตัดส่วนล้างข้อเข่าหรือที่เรียกว่า lavage ส่วน 5 คนสุดท้ายทางทีมแพทย์จะให้รับการผ่าตัดแบบพลาซิโบครับประมาณว่าให้ยาสลบแล้วก็อาจจะผ่าเล็กๆน้อยๆแต่ก็ไม่ได้ผ่าอะไรจริงให้มันเหมือนมีรอยแผลแล้วให้ผู้ป่วยเชื่อว่าตัวเองได้รับการผ่าตัดหัวเข่าไปเรียบร้อยแล้วนี่คือ5 คนสุดท้ายทุกท่านมาลองคิดกันดูครับว่าผลสรุปเป็นอย่างไรผมจะขออ่านส่วนสรุปในเรื่องราวนี้ให้ฟังนะครับซึ่งมันมหัศจรรย์มาก2 คนแรกผ่าตัดเล็มเนื้อตาย3 คนต่อมาผ่าตัดส่วนล้างข้อเข่ากับ5 คนสุดท้ายผ่าตัดหลอกผลสรุปก็คือหลังการผ่าตัดในงานวิจัยรายงานว่าผู้ป่วยทั้ง10 คนสามารถเคลื่อนไหวได้ดีขึ้นย้ำนะครับทั้ง10 คนที่ผ่าตัดคนละแบบซึ่งที่จริงแล้วผู้ป่วยที่ได้รับการผ่าตัดหลอกไม่เพียงแต่มีอาการดีขึ้นใกล้เคียงกับคนที่ได้รับการผ่าตัดจริงด้วยซ้ำแม้กระทั่งอีก6 เดือนให้หลังจากนั้น6 ปีเมื่อมีการสัมภาษณ์ผู้ป่วย2 คนที่ได้รับการผ่าตัดหลอกคนเหล่านี้รายงานว่าพวกเขาก็เดินได้ปกติไม่มีอาการปวดแถมเขาเคลื่อนไหวได้มากขึ้นด้วยซ้ำทุกท่านครับมันมหัศจรรย์มากและยังบอกอีกว่าในตอนนี้พวกเขาสามารถทำกิจกรรมในชีวิตประจำวันต่างๆที่เคยทำไม่ได้ก่อนที่จะเข้ารับการผ่าตัดดังนั้นคำถามที่จะไม่ถามไม่ได้ครับเป็นไปได้หรือไม่ที่ผู้ป่วยเหล่านี้จะมีอาการดีขึ้นเพียงเพราะพวกเขามีความศรัทธาและเชื่อมั่นในความสามารถของแพทย์พูดง่ายๆก็คือศรัทธาว่าเขาจะหายและศรัทธาว่าแพทย์ของเขาเนี่ยมีความเชี่ยวชาญมีความศรัทธาในโรงพยาบาลแม้กระทั่งห้องผ่าตัดที่ดูทันสมัยเพียงแค่พวกเขาจินตนาการถึงการมีชีวิตโดยที่เขาหายดีจนสามารถเดินได้จนปกติและโอบรับมันเข้ามาในชีวิตจึงทำให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นจริงหรือไม่นี่คือคำถามครับและทีนี้ผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังพอฟังมาถึงตรงนี้หลายท่านที่อยู่ในโลกวิทยาศาสตร์ก็จะเริ่มตั้งคำถามมันเป็นไปได้หรือเปล่าทำไมความคิดที่มันจับต้องไม่ได้มันส่งอิทธิพลขนาดนั้นผมเชื่อว่าทุกคนตั้งคำถามเพราะผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นเราจะมาเริ่มที่คำถามกันครับคุณผู้ฟังคำถามเหล่านี้ทุกท่านจะได้รับคำตอบไปคำถามที่1หากเรากำลังคิดว่าร่างกายกำลังรักษาหรือเยียวยาตัวเองอยู่การเยียวยามันก็จะเกิดขึ้นมันเป็นแบบนั้นง่ายๆเลยจริงหรือเปล่าคำถามที่2หากเราจินตนาการถึงความเป็นไปได้ที่เราศรัทธากับมันจริงๆมันก็จะเกิดขึ้นในอนาคตใช่หรือไม่คำถามที่3จากเรื่องราวข้างต้นนวัตกรรมทางการแพทย์ที่มนุษย์คิดบากบั่นคิดค้นมาเป็นพันๆปีแต่สุดท้ายมันก็ยังตามหลังพลังานุภาพของจักรวาลและจิตวิญญาณอยู่อย่างนั้นหรือและคำถามสุดท้ายหากทั้งหมดที่ผมพูดมามันเป็นไปได้เราทุกคนในฐานะมนุษย์เรามีพลังอันสูงส่งขนาดนั้นเลยหรือแล้วหากเป็นแบบนั้นจะใช้อย่างไรคำถามทั้งหมดที่ผมถามไปทุกท่านจะได้รับคำตอบเรามาเริ่มที่ข้อที่1กัน A brief history of the placebo คำว่า placebo ครับเราจะมาดูกันก่อนว่า placebo มาจากไหนแล้วมันเกิดขึ้นได้อย่างไรหลายท่านอาจจะสงสัยว่า placebo มันแปลว่าอะไรมันเป็นคำที่มาจากภาษาละตินครับมีความหมายว่าข้าพเจ้าจะรักษาในขณะที่คำตรงข้ามก็คือ nocebo ที่แปลว่าข้าพเจ้าจะทำลายนี่คือความหมายครับซึ่งการค้นพบพลาซิโบในช่วงแรกๆครับเกิดขึ้นในช่วงสงครามในช่วงสงครามโลกครั้งที่2ครับเวลาสงครามมันใกล้จะสิ้นสุดแล้วมีการขาดแคลนมอร์ฟีนในหลายๆโรงพยาบาลสนามสถานการณ์นี้จึงไม่ใช่เรื่องแปลกในขณะนั้นครับ
บิชเชอร์กำลังทำการผ่าตัดทหารที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสซึ่งเขาเกรงว่าหากไม่มียาแก้ปวดหรือมอร์ฟีนทหารคนดังกล่าวจะต้องพบความเจ็บปวดจากการผ่าตัดจนตายแน่ๆแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพยาบาลคนหนึ่งบรรจุน้ำเกลือใส่เข็มฉีดยาครับแล้วหลอกทหารว่านี่แหละมอร์ฟีนซึ่งเขาก็รีบฉีดให้กับทหารโดยไม่พูดพร่ำทำเพลงราวกับว่าเธอกำลังฉีดมอร์ฟีนอยู่และแน่นอนว่าทหารทุกคนที่ได้รับน้ำเกลือไปไม่รู้สึกเจ็บปวดจากการผ่าตัดนั้นทั้งที่มันเป็นน้ำเกลือนะครับแต่เพราะทหารเหล่านั้นเชื่อว่าที่เขาโดนฉีดไปคือมอร์ฟีนนี่คือจุดเริ่มต้นของพลาซิโบทั้งหมดบิชเชอร์จึงสงสัยว่ามันเป็นไปได้อย่างไรที่น้ำเกลือจะสามารถใช้แทนมอร์ฟีนได้นี่คือจุดเริ่มต้นของพลาซิโบครับทุกท่านมันก็เลยเกิดการตั้งคำถามเกิดการวิจัยเกิดการทดลองแล้วก็พบว่าหากผู้ที่ได้รับการรักษามีความคิดและความเชื่อว่าภาพที่ตนเองกำลังจะหายดีมันจะเกิดขึ้นมันจะส่งอิทธิพลต่อโลกแห่งความเป็นจริงพูดง่ายๆก็คือความคิดส่งผลต่อโลกความเป็นจริงครับนี่คือข้อแรกที่ผมอยากให้คุณผู้ฟังเข้าใจก่อนประวัติศาสตร์การเกิดขึ้นของพลาซิโบและข้อที่2 The new reality of thought and reality การสร้างความเป็นจริงใหม่และความคิดกับความเป็นจริงเราจะมาสร้างความเป็นจริงใหม่กันครับคุณผู้ฟังเข้าใจแล้วว่าถ้าเราสามารถเปลี่ยนสิ่งที่อยู่ในนี้ได้โลกกายภาพมันจะเปลี่ยนไปด้วยและเราจะฝึกสิ่งเหล่านี้ได้อย่างไรในแง่มุมนี้จะไม่ใช่แค่เรื่องของสุขภาพแล้วนะครับแต่มันรวมไปถึงเรื่องของเป้าหมายชีวิตเรื่องของความสำเร็จเรื่องของความมั่งคั่งทุกอย่างเกิดขึ้นในนี้และผมจะพาทุกท่านมาค่อยๆฝึกกันเหตุผลอะไรเราจึงไม่ควรใช้ชีวิตอยู่กับโหมดอัตโนมัติหรือออโต้ไพลอตนั่นเองที่เราเรียกกันนะครับดร.โจครับหากให้ผมนำบทเรียนที่สำคัญมาอิงอยู่กับเรื่องของการสร้างชีวิตหากเราต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิตเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดคุณผู้ฟังลองคิดดูครับทุกท่านมีนิยามความสำเร็จเป็นเรื่องอะไรทุกท่านอยากจะเติบโตไปในทิศทางไหนอยากจะมีความก้าวหน้าแน่นอนเราทุกคนต้องการความก้าวหน้าในชีวิตถูกต้องไหมครับไม่เว้นแม้แต่สุขภาพเราทุกคนอยากมีสุขภาพดีเราทุกคนอยากจะมีหุ่นที่ดีเราทุกคนอยากจะร่ำรวยอยากจะเป็นคนที่ได้รับการยอมรับนับถือมันคือการเปลี่ยนแปลงทั้งสิ้นครับมันคือการเปลี่ยนแปลงหมดเลยยกตัวอย่างเช่นผมอยากเป็นมหาเศรษฐีผมก็จะต้องทำสิ่งใหม่ๆที่ทำให้ผมก้าวหน้ามากขึ้นแล้วดึงดูดความมั่งคั่งมาถูกต้องไหมครับทุกท่านเราถึงมีคำว่าพัฒนาตัวเองนั่นคือสิ่งที่เรียกว่าการเปลี่ยนแปลงแทบทั้งสิ้นครับและดร.โจก็บอกถึงสิ่งนี้เช่นกันเราจำเป็นต้องสร้างการเปลี่ยนแปลงเพื่อที่จะเป็นคนที่ยอดเยี่ยมมากขึ้นบุคลิกภาพของท่านสร้างความเป็นจริงส่วนตัวของท่านบุคลิกภาพประกอบไปด้วยความคิดอารมณ์และการกระทำที่เลือกซึ่งทั้งหมดอยู่ภายใต้การควบคุมของมนุษย์คนนั้นหากเขาต้องการความเป็นจริงใหม่เขาจำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงบุคลิกภาพของตัวเองให้สอดคล้องกับสิ่งที่เขาต้องการผมจะสรุปง่ายๆนะครับสมมติคุณผู้ฟังอยากให้โลกแห่งความเป็นจริงของตัวเองคือโลกที่ท่านประสบความสำเร็จท่านก็จะต้องเปลี่ยนแปลงบุคลิกภาพและตัวตนเพื่อที่จะนำพาตัวเองเข้าใกล้ความสำเร็จนั้นตรงกันข้ามหากท่านปรารถนาความสำเร็จแต่ไม่เปลี่ยนแปลงบุคลิกให้ดึงดูดความสำเร็จมันก็จะเป็นเพียงแค่ความฝันในโลกจินตนาการครับเท่านี้ก่อนครับหากปรารถนาการมีชีวิตที่ดีขึ้นมันย่อมหมายถึงการเปลี่ยนแปลงและถ้าท่านปรารถนาการเปลี่ยนแปลงท่านก็จะต้องเริ่มกระบวนการชีวิตใหม่เพราะเราไม่สามารถสร้างผลลัพธ์ใหม่ได้จากการใช้ความคิดหรือการกระทำเก่าผมเลยอยากให้คุณผู้ฟังดูภาพนี้ครับ same reality ความเป็นจริงเดิมมันเป็นเหตุผลที่สำคัญมากว่าทำไมเราไม่ควรใช้ชีวิตอยู่ในโหมดออโต้ไพลอตเช่นตื่นเช้าเวลาเดิมกินข้าวเวลาเดิมอาบน้ำเวลาเดิมไปทำงานด้วยทัศนคติเดิมๆไม่ได้ต้องการพัฒนาอะไรกลับบ้านมาก็ใช้ชีวิตเดิมๆประมาณว่าใช้ชีวิตไปวันๆเช้าชามเย็นชามนั่นเองผมก็จะตกอยู่ในลูปนี้ครับ same reality ไม่มีการเปลี่ยนแปลงชีวิตไม่ก้าวหน้าและผมจะต้องพบกับความเบื่อหน่ายความคิดเดิมๆนำไปสู่ตัวเลือกในชีวิตเดิมๆตัวเลือกในชีวิตเดิมๆนำไปสู่การกระทำและนิสัยเดิมๆการกระทำและนิสัยเดิมๆนำท่านไปสู่ประสบการณ์เดิมๆประสบการณ์เดิมๆนำท่านไปสู่ความรู้สึกเดิมๆแล้วก็วนลูปอยู่อย่างนี้ความเป็นจริงก็คือมนุษย์ส่วนใหญ่ตกอยู่ในลูปนี้ครับทุกท่าน
แต่ทีนี้ผมจะให้ดูอีกภาพหนึ่งหากทุกท่านลองเปลี่ยนพัฒนาความคิดก็เท่ากับว่าท่านเปลี่ยนความคิดเมื่อความคิดเปลี่ยนสิ่งที่เปลี่ยนต่อไปก็คือตัวเลือกในชีวิตท่านจะมองเห็นตัวเลือกหรือเห็นโอกาสมากขึ้นพอท่านเห็นโอกาสมากขึ้นท่านอาจจะเลือกเส้นทางใหม่พอเลือกเส้นทางใหม่การกระทำใหม่ก็เกิดพอการกระทำใหม่เกิดประสบการณ์ใหม่ก็จะเกิดขึ้นพอประสบการณ์ใหม่ๆเกิดขึ้นอารมณ์ของท่านเปลี่ยนและทุกสิ่งก็จะเปลี่ยนเพราะพลังงานมันเปลี่ยนไปแล้วครับคำว่าพลังงานครับยังจำประโยชน์ที่ผมให้คุณผู้ฟังย้ำได้ไหมครับเมื่อความคิดเปลี่ยนพลังงานเปลี่ยนทุกสิ่งในโลกคือพลังงานพลังงานที่เหมือนกันย่อมดึงดูดซึ่งกันและกันความสำเร็จก็เป็นอีกพลังงานรูปแบบหนึ่งที่เป็นพลังงานชั้นสูงหากความคิดของเรามีระดับพลังงานเท่ากับความสำเร็จกฎแรงดึงดูดจะทำงานทันทีครับนี่คือความมหัศจรรย์ครับถึงแม้จะบอกว่านี่คือหนังสือที่อิงในเรื่องสุขภาพแต่มันมีความหมายลึกซึ้งกว่านั้นถ้าตรงนี้คุณผู้ฟังเข้าใจแล้วผมอยากจะบอกว่าเดี๋ยวต่อจากนี้จะมีพีคกว่านั้นอีกครับคำถามต่อไปที่ดร.โจถามมาก็คือหากต้องการเปลี่ยนแปลงตัวเองสู่ตัวตนใหม่วิธีการมันคืออะไรดร.โจเรียกกระบวนการนี้ว่าการข้ามแม่น้ำแห่งการเปลี่ยนแปลงครับมีตัวท่านอยู่ในปัจจุบันอีกฝั่งหนึ่งและตัวท่านที่คนที่ต้องการจะเป็นนะครับอยู่อีกฝั่งหนึ่งท่านจะต้องข้ามแม่น้ำเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืนหรือพูดอีกอย่างก็คือเราจะต้องตายแล้วเกิดตายแล้วเกิดใหม่อยู่ตลอดเวลาครับวันนี้ตัวผมในวันนี้กับตัวผมในพรุ่งนี้ตัวผมในวันพรุ่งนี้จะต้องไม่เหมือนกับคนในวันนี้ผมถึงจะได้เกิดใหม่หรือได้เป็นตัวตนที่ดีขึ้นนั่นเองอย่างแรกที่ผมจะสรุปให้คุณผู้ฟังจำไว้ก็คือยิ่งเราเปิดรับความคิดและประสบการณ์ใหม่ๆมากเท่าไหร่สมองจะยิ่งยืดหยุ่นครับและเมื่อสมองได้เกิดการเปลี่ยนแม้เพียงจุดเล็กน้อยที่เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นทุกสิ่งในโลกกายภาพก็จะเปลี่ยนเพราะทุกอย่างในชีวิตของเรามันมาจากสมองครับทุกท่านนี่คือข้อที่2ข้อที่3 This is the way to create your miracle ต่อไปนี้คือวิธีสู่การใช้พลังอภิจิตแล้วนะครับผมจะพาคุณผู้ฟังมาใช้สร้างสุขภาพสร้างความสำเร็จสร้างความเป็นจริงใหม่ในชีวิตและพอถึงตรงนี้ผมจะขอนำคำกล่าวหนึ่งของท่านตถาคตนะครับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นคำที่ศักดิ์สิทธิ์อย่างยิ่งเราจะเป็นไปตามสิ่งที่เราคิดคนจะเป็นไปตามสิ่งที่เขาคิดประโยคสั้นๆแต่ลึกซึ้งอย่างยิ่งครับดร.โจดิสเพนซาก็พูดถึงสิ่งนี้มนุษย์จะเป็นไปตามสิ่งที่เขาคิดและทุกความคิดมันก่อให้เกิดอารมณ์และอารมณ์แต่ละแบบล้วนมีพลังงานดร.โจพูดถึงวิทยาศาสตร์ที่ชื่อว่า epigenetics ครับแน่นอนว่าพอมันเป็นวิทยาศาสตร์ทางชีวะมันจะมีความยากนิดนึงแต่ผมสัญญาว่าผมจะอธิบายให้ท่านเข้าใจง่ายๆ epigenetics คือการศึกษาที่ว่าการแสดงออกของยีนสามารถเปลี่ยนแปลงได้โดยไม่ต้องเปลี่ยนรูปแบบของ DNA DNA อยู่ในตัวเรายีนอยู่ใน DNA เป็นสับเซตย่อยครับการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้สามารถรับอิทธิพลจากปัจจัยภายนอกการดำเนินชีวิตและพฤติกรรมรูปลักษณ์ภายนอกความคิดการกระทำและประสบการณ์ต่างๆล้วนถูกประกอบขึ้นจากสิ่งเล็กๆเช่นยีนและ DNA ครับ DNA คือ deoxyribonucleic acid ครับเป็นโมเลกุลที่มีคำสั่งทางพันธุกรรมสำหรับพัฒนาการทำงานและการเจริญเติบโตส่วนยีนเป็นส่วนหนึ่งของ DNA ที่มีคำสั่งสำหรับการสร้างโปรตีนเฉพาะหรือชุดโปรตีนของมันทุกท่านรู้แค่นี้พอครับสรุปได้สั้นๆว่ายีนอยู่ใน DNA และ DNA อยู่ในนิวเคลียสอยู่ในเซลล์ร่างกายของเราเซลล์ร่างกายของเราเปรียบได้ดังอะตอมจำนวนอนันต์ที่หล่อหลอมตัวตนของเราอยู่ในตอนนี้เท่านั้นก่อนครับดังนั้นเมื่อใดก็ตามที่ความคิดมันเกิดพลังงานเปลี่ยนเมื่อพลังงานเปลี่ยนมันส่งผลต่อยีนครับและทุกสิ่งที่ยิ่งใหญ่ล้วนถูกประกอบขึ้นจากสิ่งเล็กๆเมื่อยีนได้รับพลังงานและการเปลี่ยนแปลงเยอะๆเข้า DNA จะเริ่มเปลี่ยนนิวเคลียสจะเริ่มรับสัญญาณใหม่เซลล์ต่างๆก็จะเริ่มเปลี่ยนร่างกายก็จะเปลี่ยนเช่นกันทุกสิ่งมาจากสิ่งนี้ครับความคิดทุกความคิดที่เกิดขึ้นมันส่งผลต่ออารมณ์ดังนั้นความคิดและอารมณ์จึงอยู่ด้วยกันไม่สามารถแยกจากกันได้หากอารมณ์ดีท่านก็จะคิดถึงสิ่งที่ดีหากท่านคิดถึงสิ่งที่แย่ท่านก็จะอารมณ์เสียมันเชื่อมโยงซึ่งกันและกันอารมณ์ในแต่ละแบบจึงมีพลังงาน
พลังงานที่เกิดขึ้นมันส่งการเปลี่ยนแปลงในระดับที่เล็กที่สุดและการเปลี่ยนแปลงในระดับที่เล็กนั้นเมื่อมันเกิดขึ้นซ้ำๆการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ย่อมเกิดเหมือนการควบรวมพลังงานแล้วเกิดบิ๊กแบงในระบบจักรวาลนั่นเองในที่สุดครับผมก็ได้พูดถึงจักรวาลแล้วและถ้าผมพูดมาถึงจักรวาลผมจะไม่พูดสิ่งนี้ไม่ได้ฟิสิกส์ควอนตัมดรโจดิสเพนซาเองก็ได้พูดถึงเรื่องจิตควอนตัมครับและเป็นคำที่น่าสนใจอย่างยิ่งแล้วคุณผู้ฟังเองก็น่าจะสนใจในเรื่องนี้แต่แน่นอนครับมันมีความซับซ้อนสูงมากเพราะทุกวันนี้นักวิทยาศาสตร์ก็ยังหารือกันอยู่แต่ผมมีความรู้ที่เพียงพอที่จะทำให้ท่านเอาไปพัฒนาตัวเองเราพูดถึงปรากฏการณ์ในระดับจักรวาลกันก่อนก็คือตรงนี้จะยาวนิดนึงนะครับเป็นข้อที่ 4 The Quantum and the Mastermind ควอนตัมและอภิจิตรผมจะเริ่มที่ควอนตัมก่อนควอนตัมคืออะไรควอนตัมคือกฎฟิสิกส์ที่อยู่เหนือสามัญสำนึกของมนุษย์ครับกฎฟิสิกส์ทั่วไปที่เราเรียนอยู่ในห้องเรียนมีชื่อว่านิวโทเนียนฟิสิกส์แต่เมื่อมนุษย์ได้ค้นพบอะตอมกฎการทำงานในโลกเล็กจิ๋วขนาดนั้นมันไม่สามารถถูกอธิบายได้ด้วยนิวโทเนียนฟิสิกส์แต่จะต้องถูกอธิบายด้วยควอนตัมฟิสิกส์เราจะมาเริ่มที่จักรวาลของเราได้ถือกำเนิดขึ้นมาจากการระเบิดครั้งใหญ่ที่เรียกว่าบิ๊กแบงถูกต้องไหมครับจนทำให้เกิดพลังงานที่เป็นอนันต์และสสารนับไม่ถ้วนกระจายไปทั่วเอกภพและเมื่อเวลาได้ผ่านเลยไปพลังงานและสสารทั้งหมดได้ก่อการเกิดรวมรูปร่างอันเป็นระเบียบจากความยุ่งเหยิงกลายเป็นเศษซากกลายเป็นดาวเคราะห์รวมๆกันกลายเป็นระบบสุริยะมันมีวิธีตามกลไกที่จักรวาลได้รังสรรค์เอาไว้แล้วจนกระทั่งเมื่อเวลามันผ่านไปอีกดาวดวงหนึ่งที่ชื่อว่าโลกหรืออาจจะมีอีกหลายดวงมีสิ่งชีวิตเริ่มเกิดมาปรากฏการณ์ต่างๆล้วนถูกกำหนดขึ้นมาจากกลไกของจักรวาลทั้งสิ้นเหตุผลอะไรทำไมเราจะต้องเข้าใจการเกิดแล้วดับของจักรวาลด้วยใน 2,000 ปีก่อนครับอริสโตเติลได้ตั้งทฤษฎีหนึ่งขึ้นมาว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ล้วนประกอบขึ้นจาก4ธาตุดินน้ำลมและไฟในศตวรรษที่ 19มนุษย์ได้ค้นพบสิ่งที่สั่นสะเทือนวงการวิทยาศาสตร์และปรัชญามากที่สุดมันคือการค้นพบอะตอมครับอะตอมเป็นอนุภาคในระดับที่เล็กที่สุดที่มันได้ก่อกำเนิดทุกสรรพสิ่งมันประกอบไปด้วยนิวตรอนโปรตอนซึ่งเป็นประจุไฟฟ้าบวกและอิเล็กตรอนซึ่งเป็นประจุลบอิเล็กตรอนจะคอยวิ่งวนไปมาระหว่างนิวตรอนและโปรตอนเหมือนที่เราเห็นในโลโก้วิทยาศาสตร์นะครับซึ่งนิวตรอนและโปรตอนรวมกันเราจะเรียกว่านิวเคลียสเป็นก้อนอนุภาคที่อยู่ตรงกลางแล้วก็มีอิเล็กตรอนวิ่งรอบๆการค้นพบนี้ทำให้มนุษย์เกิดความกระจ่างในธรรมชาติของจักรวาลแต่ขณะเดียวกันมันก็ทำให้มนุษย์มืด8ด้านในช่วงเวลานั้นครับเพราะเมื่อมนุษย์ทำการศึกษาค้นคว้าพฤติกรรมของอะตอมมันไม่สามารถใช้ทฤษฎีแบบนิวโทเนียนได้เลยทฤษฎีแบบนิวโทเนียนถูกคิดโดยนิวตันนะครับเป็นวิทยาศาสตร์ฟิสิกส์ที่เราเรียนกันในห้องเรียนมันไม่สามารถเอามาอธิบายปรากฏการณ์ในระดับอะตอมได้จนเมื่อถึงตอนนั้นแหละครับหากทุกสิ่งได้ถูกสร้างมาจากอนุภาคที่เล็กขนาดที่ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาการจะสำรวจความเป็นไปได้กับสิ่งที่เล็กจิ๋วขนาดนั้นเขาจะต้องใช้เวลาเขาจะต้องใช้วิธีการใดบ้างเขาก็เลยหาคำตอบมาเรื่อยๆจนกระทั่งครับคุณผู้ฟังเวลาได้ล่วงเลยมาอีก1 ศตวรรษที่ 20มนุษย์ได้ค้นพบอาณาจักรใหม่ที่ชื่อว่าควอนตัมเราเพิ่งค้นพบมันไม่นานนี่ครับหากการค้นพบอะตอมคือการรู้ว่าทุกสิ่งถูกสร้างขึ้นมาจากอนุภาคที่เล็กจิ๋วการค้นพบอาณาจักรควอนตัมก็คือการค้นพบว่าสิ่งเล็กจิ๋วเหล่านั้นมันทำงานกันอย่างไรควอนตัมจึงเป็นกฎฟิสิกส์ใหม่ที่ใช้อธิบายความเป็นไปในโลกที่เล็กในระดับอะตอมและพวกเขาได้ค้นพบว่าพฤติกรรมของอะตอมไม่สามารถอธิบายได้ด้วยกฎฟิสิกส์แบบดั้งเดิมมันต้องใช้กฎฟิสิกส์ควอนตัมเอาล่ะครับทุกท่านผมจะจบเรื่องวิทยาศาสตร์ไว้เท่านี้ก่อนเพราะทุกท่านรู้แล้วว่าควอนตัมมาอย่างไรอะตอมเป็นอย่างไรแล้วใน 2,000 ปีก่อนเราเชื่ออะไรกันรู้แค่นี้พอก่อนครับเพราะต่อจากนี้มันจะเป็นเรื่องของการใช้พลังงานและใช้ควอนตัมเพื่อที่ให้ทุกท่านเข้าใจกฎแห่งแรงดึงดูดมากขึ้นในปีนี้ทุกท่านจะได้เข้าใจเรื่องนี้อย่างลึกซึ้งแน่นอนเพราะทั้งหนังสือที่ผมกำลังเขียนรวมไปถึงหลักสูตรที่ผมกำลังจัดขึ้นเพื่อให้ทุกท่านเข้าถึงพลังอธิจิตหากทุกท่านเรียนรู้ The Library และติดตามช่องนี้เรื่อยๆทุกท่านจะเข้าใจสิ่งนี้ผมสัญญาครับเอาล่ะครับหลักฟิสิกส์ควอนตัมเมื่อทุกท่านค้นพบความเป็นไปของกฎในนี้นะครับผมจะสรุป
อย่างที่ผมได้สรุปไว้ในตอนแรกทุกสิ่งคือพลังงานและทุกพลังงานย่อมมีความถี่ในแบบของมันหากท่านถามนักวิทยาศาสตร์แบบนิวโทเนียนเขาจะบอกว่าความว่างเปล่ามันคือความไม่มีมันไม่ได้มีอะไรแต่ถ้าท่านไปถามนักวิทยาศาสตร์แบบควอนตัมฟิสิกส์เขาก็จะบอกว่าความว่างเปล่าที่เห็นอยู่จริงๆมันมีพลังงานต่างขั้ววิ่งชนกันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปตลอดเวลาทุกที่จึงมีพลังงานแม้แต่ความว่างเปล่ามันเลยเป็นเหตุผลที่ผมให้ทุกท่านจำประโยคแรกที่ผมให้จำไปนั่นเองครับหากแม้แต่ความว่างเปล่าก็ยังมีพลังงานที่ต่างขั้วกันวิ่งชนกันทุกสรรพสิ่งจึงล้วนเป็นพลังงานทั้งสิ้นพลังงานใดก็ตามที่คล้ายคลึงกันย่อมดึงดูดซึ่งกันและกันและทุกท่านครับพลังงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดยิ่งใหญ่กว่าทุกสรรพสิ่งพลังงานนี้วิ่งเร็วกว่าเสียงวิ่งเร็วกว่าแสงซึ่งจริงๆแล้วผมอาจจะบอกว่ามันไม่จำเป็นจะต้องวิ่งเร็วกว่าด้วยซ้ำเพราะมันไม่ต้องมีตัวกลางในการเดินทางพลังงานอันมหัศจรรย์นั้นคือสิ่งที่เราเรียกกันว่าจิตครับจิตมันวิ่งเร็วกว่าเสียงมันเร็วกว่าแสงมันไม่ต้องใช้เวลาในการเดินทางด้วยซ้ำเมื่อมุ่งจิตไปที่สิ่งใดมันย่อมไปถึงจุดนั้นหากเราฝึกสิ่งนี้ได้โลกกายภาพที่เราจับต้องได้จะเปลี่ยนครับนี่คือเหตุผลครับว่าทำไมเราต้องเรียนสิ่งนี้ให้ลึกซึ้งเพราะมันกำหนดทุกสิ่งในชีวิตของเราอยู่นี่คือพลังงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกหากยีนและ DNA เป็นดั่งธาตุที่เล็กที่สุดในโลกมนุษย์ความคิดและจิตก็เป็นดั่งธาตุที่เล็กที่สุดละเอียดที่สุดบริสุทธิ์ที่สุดในโลกแห่งควอนตัมหากความคิดและจิตมีพลังงานที่สูงยีนและ DNA ย่อมเปลี่ยนไปด้วยการที่มันมีพลังงานที่สูงขึ้นและเมื่อยีนกับ DNA เปลี่ยนทุกสิ่งที่ท่านเห็นย่อมเปลี่ยนนี่คือควอนตัมแอนด์มาสเตอร์มายด์ครับเอาล่ะครับพอทุกท่านฟังมาถึงตรงนี้ก็จะรู้สึกว่าโอ้โหทำไมจักรวาลสร้างอะไรมาแบบนี้มันดูมหัศจรรย์มากเลยเหมือนกับว่าบางสิ่งบางอย่างจักรวาลก็ไม่อยากให้มนุษย์รู้แบบแน่ชัดครับเราเลยจะต้องค้นหามันไปอยู่อย่างนี้จบที่เฟสที่1นะครับเฟสที่2ครับเราจะเอาบทเรียนพาซิโบทั้งหมดที่ผมพูดมาใช้กับชีวิตจริงกันหากเราเข้าใจแล้วว่าทุกสิ่งเป็นพลังงานและถ้าเรายกระดับพลังงานได้ทุกอย่างก็จะเปลี่ยนแล้วยกระดับพลังงานยังไงเราจะต้องทำอย่างไรถ้าท่านทำตามสิ่งที่ผมบอกต่อไปนี้ทุกสิ่งทุกอย่างจะดีขึ้นพลังงานชีวิตของท่านจะเพิ่มสูงขึ้นพลังงานที่สูงเปรียบเสมือนความสุขและความพึงพอใจพลังงานที่ต่ำเปรียบเสมือนความทุกข์ระทมและความเบื่อหน่ายในการใช้ชีวิตวิธีการที่1 elevate your emotion ยกระดับอารมณ์ของท่านให้สูงเข้าไว้ครับผมจะขออนุญาตอ่านตรงนี้ให้ฟังเราสามารถเปลี่ยนแปลงยีนและ DNA ของเราได้โดยการอาศัยความคิดและสิ่งแวดล้อมรอบตัวทุกความคิดที่เรากำลังส่งสัญญาณไปให้ยีนของเรามันจะแสดงการเปลี่ยนแปลงไปในทางใดทางหนึ่งไม่ว่าท่านจะเห็นหรือไม่การคิดในแง่ลบทำให้ยีนแสดงออกในทางที่เป็นพิษและนำไปสู่ปัญหาเวลาเครียดปวดท้องบ้างสุขภาพย่ำแย่บ้างอาหารไม่ย่อยบ้างเพราะความเครียดคือพลังงานลบที่ส่งไปที่ยีนนั่นเองตรงกันข้ามการคิดในแง่บวกนำไปสู่การแสดงออกของยีนที่ดีและมีสุขภาพดีวันไหนอารมณ์ดีมากๆโอ้โหขับถ่ายคล่องสามารถเคลื่อนไหวได้ดียิ้มแย้มแจ่มใสยืนหลังตรงเพราะพลังงานบวกมันส่งไปที่ยีนวิธีการเปลี่ยนแปลงที่ทรงพลังที่สุดที่ท่านสามารถฝึกได้ทุกวินาทีคือการจัดการที่อารมณ์และความคิดครับสองสิ่งนี้เชื่อมโยงกันอยู่ตลอดเวลาในการเปลี่ยนแปลงยีนเราจำเป็นต้องเปลี่ยนสัญญาณที่เราให้กับยีนผมเลยอยากให้คุณผู้ฟังดูภาพนี้ Scale of Emotion ครับเป็นงานวิจัยของดร. Hawkins ที่ว่าด้วยเรื่องของระดับพลังงานในแต่ละช่วงอารมณ์ท่านจะเห็นว่าในแต่ละอารมณ์ที่อยู่ฝั่งขวาจะมีตัวเลขที่คอยกำกับอยู่ฝั่งซ้ายหากอารมณ์ใดก็ตามที่มีค่าตัวเลขต่ำกว่า200คืออารมณ์ด้านลบทั้งสิ้นครับมีดังนี้ความละอายความรู้สึกผิดบาปความเบื่อหน่ายหรือความไม่เอาโลกนั่นเองความเศร้า grief นะครับความกลัวคือ fear desire คือตัณหาคำว่า desire ไม่ใช่แค่ความปรารถนามันคือตัณหาที่เป็นความอยากไม่ใช่ความมุ่งมั่นเป็นความอยากที่ปราศจากความมุ่งมั่นนี่คือ desire anger คือความโกรธแค้นและ pride ความหยิ่งทะนงต่ำกว่า pride ลงมาคืออารมณ์ด้านลบทั้งสิ้น
ส่วนอารมณ์ต่อไปคืออารมณ์ด้านบวก courage ความกล้าหาญความเป็นกลางความรู้สึกเป็นกลางปล่อยใจเป็นกลางไม่โอนเอ็นไปทางใดทางหนึ่งมากเกินไป willingness คือความเต็มใจ acceptance คือการโอบรับ reason คือการมีเหตุและมีผล love คือความรัก joy คือความปิติยินดี peace คือความสันติความสุขสงบและ enlightenment คือการตรัสรู้นี่คือระดับพลังงานของมนุษย์ครับทุกท่านและลองทบทวนดูว่าในแต่ละวันท่านตกอยู่ในอารมณ์ช่วงใดมากที่สุดหากท่านต้องการยกระดับเปลี่ยนแปลงยีนเปลี่ยนแปลง DNA ให้มีพลังงานรวมไปถึงจิตวิญญาณของท่านท่านจะต้องทำให้อารมณ์ของท่านอยู่เหนือกว่าสภาวะที่สูงกว่าระดับ200ขึ้นไปเท่านั้นเลยครับทุกอย่างในโลกคือพลังงานและพลังงานที่เหมือนกันย่อมดึงดูดซึ่งกันและกันทุกสรรพสิ่งทำแบบนี้หมดเลยครับผมจะสรุปง่ายๆนะครับเผื่อบางท่านตามไม่ทันยิ่งอารมณ์อยู่ในระดับพลังงาน200ขึ้นไปมากเท่าไหร่พลังงานก็จะยิ่งสูงมากขึ้นตรงกันข้ามหากท่านปล่อยให้ตัวเองมีระดับอารมณ์ต่ำกว่า200บ่อยๆท่านจะเข้าสู่โหมด fight or flight สู้หรือหนีนั่นเองยิ่งอยู่โหมดนี้นานพลังงานจะยิ่งหายโหมดนั้นจะค่อยๆลดทอนพลังงานอย่างช้าๆนี่คือวิธีที่1วิธีการที่1ต่อไปครับวิธีการที่2 faith and visualize ขอท่านจงจินตนาการและท่านจะต้องศรัทธาในจินตนาการนั้นโลกเราถูกสร้างมาด้วยจินตนาการของใครบางคนสองพี่น้องตระกูลไรท์จินตนาการถึงโลกที่มนุษย์สามารถเดินทางบนอากาศได้สตีฟจ็อบส์จินตนาการถึงวันที่มนุษย์ทุกคนมีคอมพิวเตอร์อยู่ในบ้านอับราฮัมลินคอล์นจินตนาการถึงโลกที่คนมีความเท่าเทียมและต่อต้านเรื่องของการมีทาสมาร์ติน ลูเทอร์ คิงจินตนาการถึงวันที่ชาวผิวดำวิ่งกับชาวผิวขาวกันอย่างสันติโทมัส อัลวา เอดิสันจินตนาการถึงโลกที่มีไฟใช้ในยามค่ำคืนทุกอย่างเกิดจากจินตนาการและบวกกับศรัทธาครับเมื่อใดก็ตามที่เราจินตนาการแล้วมีศรัทธาในจินตนาการนั้นปาฏิหาริย์จะเกิดกฎแห่งแรงดึงดูดจะทำงานทันทีพลังงานในความคิดเปลี่ยนและเมื่อพลังงานเปลี่ยนทุกสิ่งในโลกกายภาพย่อมเปลี่ยนคำถามก็คือแล้วถ้าเราจะจินตนาการเราจะต้องจินตนาการถึงอะไรจินตนาการภาพความสำเร็จของท่านครับและท่านจะต้องศรัทธาในสิ่งนั้นด้วยเพราะถ้าท่านไม่ศรัทธามันจะไม่เกิดทีนี้มันจะเป็นอีกตัวแปรที่สำคัญอย่างยิ่งหากสิ่งใดก็ตามที่เราจินตนาการแต่เราไม่ได้ศรัทธามันจะไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงซึ่งเราไม่สามารถศรัทธาในสิ่งที่เรารู้อยู่แก่ใจว่ามันขัดกับความเป็นจริงได้ดังนั้นจินตนาการที่จะเกิดศรัทธาได้ย่อมอิงอยู่กับความเป็นจริงเสมอครับเพียงแค่ว่าบางครั้งมันอาจจะไม่ใช่ความเป็นจริงในปัจจุบันเท่านั้นเองแต่อนาคตมันเป็นไปได้จินตนาการที่เราศรัทธามักจะเชื่อมโยงอยู่กับความจริงที่เรารู้สึกได้ผมเลยจะขอนำประโยคหนึ่งจากไบเบิลมานะครับฮีบรูบทที่11ข้อที่1 Now faith is confidence in what we hope for and assurance about what we do not see ความเชื่อคือความมั่นใจในสิ่งที่เราหวังและความแน่ใจในสิ่งที่เราไม่เห็นกับแมทธิวบทที่17ข้อที่20 Truly I tell you if you have faith as small as mustard seed you can say to this mountain move from here to there and it will move nothing will be impossible for you เราบอกความจริงแต่ท่านทั้งหลายว่าถ้าท่านมีความเชื่อเพียงเมล็ดมัสตาร์ดท่านสามารถบอกภูเขาลูกนี้ว่าจงย้ายจากที่นี่และไปอยู่ที่นั่นและมันจะย้ายไม่มีสิ่งใดที่เป็นไปไม่ได้สำหรับท่านพลังของศรัทธาและจินตนาการครับทุกท่านนี่คือวิธีที่2ภาพความสำเร็จของท่านเป็นอย่างไรและท่านได้จินตนาการถึงมันบ่อยแค่ไหนและท่านเชื่อมั่นในสิ่งนั้นมากน้อยเพียงใดมีแค่ท่านเท่านั้นครับที่จะเอาชนะหรือบรรลุวิธีนี้ได้วิธีที่3 meditation ครับสมาธิใช่ครับมันอาจจะเป็นวิธีที่ยากที่สุดสำหรับบางท่านสมาธิคือช่วงเวลาที่มนุษย์ได้กลับไปเชื่อมโยงกับจิตวิญญาณมันคือช่วงเวลาเดียวในช่วงเวลาที่เราใช้ชีวิตอยู่เราพบกับความยุ่งเหยิง brain wave หรือคลื่นสมองของเรามักจะอยู่ในช่วงของเบต้าแต่เมื่อมนุษย์ทำสมาธิเขาจะเริ่มเข้าไปสู่คลื่นสมองอัลฟาทีตาไปจนถึงเดลต้าสำหรับคนที่เก่งมากๆนะครับและเมื่อคลื่นสมองนิ่งความคิดจะกระจ่างสติปัญญาจะเกิดแล้วการใช้ชีวิตจะราบรื่นมากขึ้น
ไม่ใช่ว่าคลื่นเบต้าไม่ดีครับเพียงแค่ว่าถ้าเราอยู่กับเขาบ่อยๆเราจะไม่สามารถกลับมาทบทวนเลยว่ามีอะไรที่เราจะพัฒนาได้บ้างมีอะไรที่เราต้องการหรือไม่ต้องการนั่นเองคำถามก็คือแล้วการทำสมาธิทำอย่างไรฝึกอย่างไรผมจะมี2 ส่วนแล้วกันครับในช่วงระยะเวลานี้ที่ผมกำลังทำคลิปนี้อยู่ผมกำลังร่างหลักสูตรที่จะเป็นหลักสูตรให้ทุกท่านสามารถมาร่วมกิจกรรมนี้ได้มันคือคอร์สยกระดับตัวตนและความสำเร็จด้วยพลังของอภิจิตครับนี่คือสิ่งที่ผมกับผู้ร่วมงานร่วมสร้างกันขึ้นมาในระยะเวลา 2-3 เดือนต่อจากนี้เราจะส่งต่อคอร์สเรียนนี้ให้กับทุกท่านซึ่งแน่นอนว่าเมื่อถึงเวลานั้นนี่จะเป็นอีกบทเรียนที่สำคัญยิ่งในชีวิตของท่านเพราะทั้งตัวผมและผู้ร่วมงานจะนำพาท่านไปสู่พลังนี้ครับอภิจิตรอหน่อยนะครับตอนนี้กำลังร่างหลักสูตรอยู่เป็นหลักสูตรที่เข้มข้นมากและแน่นอนครับพอพูดถึงเรื่องของการทำสมาธิเช่นเคยในคลิปของ The Supernatural ผมเคยให้ทำ10 นาทีแล้วก็นั่งสมาธิคลิปนี้เช่นเคยครับผมอยากให้คุณผู้ฟังนั่งสมาธิในแบบของ Placebo ไม่ต้องห่วงครับผมจะนั่งเป็นเพื่อนกับทุกท่านมันคือระยะเวลา10 นาที10 นาทีนี้หากท่านได้ทำท่านจะเข้าใจเพราะเมื่อเราเรียนเราจะรู้เมื่อเราจดเราจะจำและถ้าท่านได้ลงมือทำมันจะฝังลึกไปอยู่จิตใต้สำนึกของท่านหากท่านสามารถนั่งสมาธิกับผมได้อย่าผัดผ่อนครับ10 นาทีต่อจากนี้จะเป็นช่วงเวลาที่มีค่ามหาศาลยิ่งรูปแบบการนั่งสมาธิที่จะใช้พลังของ Placebo ก็คือหายใจปกติเลยครับแต่ระหว่างที่กำลังนั่งขอให้ท่านโฟกัสอยู่2 สิ่ง 1. คือจังหวะการเต้นของหัวใจและ 2. ความร้อนและความเย็นในลมหายใจของท่านทุกๆการเปลี่ยนผ่านของลมหายใจขอให้สัมผัสมันไว้ครับและจังหวะการเต้นของหัวใจก็ขอให้รับรู้ถึงมันไว้ตลอดเวลาเพราะนี่คือการอยู่ในโหมดที่ร่างกายสามารถเยียวยาตัวเองได้มากที่สุดเหตุผลจริงๆเพราะสภาวะที่ร่างกายเยียวยาได้มากที่สุดคือการที่มนุษย์ได้กลับมาอยู่กับปัจจุบันครับลมหายใจของเขาจังหวะการเต้นหัวใจของเขาหรือแม้อากาศที่ผ่านรอบตัวเสียงรอบตัวก็ได้นั่นแหละครับถ้าเราอยู่กับปัจจุบันเหล่านั้นได้ร่างกายจะสร้างสภาวะของการเยียวยาขึ้นมาและนั่นก็คือ Placebo รูปแบบที่ทรงพลังที่สุดถ้าทุกท่านพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะมานั่งสมาธิร่วมกันนะครับขออนุญาตตั้งเวลาก่อนและหลังจากนี้ทุกท่านจะไม่ได้เห็นหน้าผมในคลิปนี้เฉยๆนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะทำเป็นเสียงให้ทุกท่านได้ฟังไปด้วยเรามาเริ่มกันครับ
เอาละครับคุณผู้ฟังเมื่อครู่นี้เราก็ได้ฝึกสมาธิเพื่อสร้างสภาวะที่เหมาะในการที่จะให้ร่างกายเยียวยาไปแล้วรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่มีโอกาสได้นั่งสมาธิกับคุณผู้ฟังเป็นครั้งที่2แต่ผมมีคำถามหนึ่งที่อยากจะถามทุกท่านมากว่าทุกท่านเวลานั่งสมาธิในที่เงียบๆได้ยินเสียงแหลมๆในหูกันบ้างไหมครับคือผมได้ยินไม่ใช่อะไรแล้วผมก็ไม่รู้มันคือเสียงอะไรถ้าคุณผู้ฟังท่านใดได้ยินช่วยคอมเมนต์บอกผมทีนะครับผมอยากรู้เหมือนกันว่ามันคือเสียงอะไรแล้วก็วันนี้ครับรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่เรามีโอกาสได้มาเรียนรู้ด้วยกันหากทุกท่านต้องการเรียนรู้ให้ลึกซึ้งกว่านี้คุณผู้ฟังสามารถเรียนรู้ได้ผ่านพรีเมียมคอนเทนต์ของพวกเราครับในที่แห่งนั้นมีทั้งตำราความสำเร็จตำราการพัฒนาตัวเองไม่เว้นแม้แต่เรื่องของจิตวิทยามนุษย์ผมได้นำไปไว้ในพรีเมียมคอนเทนต์เป็นที่เรียบร้อยแล้วและรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งหากเราจะได้มาเรียนรู้ในที่อย่างนั้นด้วยกันครับและในวันนี้ได้เวลาอันสมควรอย่างยิ่งครับทีมงาน The Library Learn และตัวผมไลออนยุวศิลป์ขอกล่าวอำลาทุกท่านไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกท่านครับเพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระสวัสดีครับเหตุผลอะไรที่มนุษย์ยังใช้สัญชาตญาณมากกว่าเหตุผลมันมีความสำคัญอย่างยิ่งครับในการใช้ชีวิตและการประสบความสำเร็จสามารถสังเกตพฤติกรรมของคนได้โดยไม่ต้องให้อีกฝ่ายพูดอะไรออกมาแม้แต่คำเดียวหากคุณอยากพิชิตใจคนคุณจะต้องทำอ้อมๆคุณไม่สามารถทำได้ตรงๆสามารถดูคนออกมองคนเป็นสิ่งนี้จะทำให้คุณป้องกันปัญหาหลายอย่างในชีวิตที่เกิดขึ้นได้อย่างมหาศาล The Secret of Human Nature ครับความลับจิตวิทยาเบื้องลึกและพฤติกรรมของมนุษย์หากคุณผู้ฟังท่านใดต้องการเรียนรู้เนื้อหาพิเศษที่ทีมงาน The Library Learn ได้จัดทำมาให้สามารถรับชมได้ที่ www.thelibrarylearn.com หรือสามารถจอยใน YouTube Membership ได้ตั้งแต่วันนี้ครับไปลองมาเรียนรู้ด้วยกันเพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระหนังสือเล่มนี้จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของทุกท่านไปตลอดกาลครับไม่ว่าท่านจะมีปัญหาหรือมีความปรารถนาในเรื่องอะไรทั้งหมดสามารถถูกแก้ไขหรือถูกสร้างขึ้นได้จากความรู้หนังสือเล่มนี้มนุษย์ทุกคนมีพลังวิเศษอยู่ในตัวครับไม่ใช่เรื่องเกินจริงแต่อย่างใดผมจะพูดถึงหนังสือเล่มนี้ครับ Becoming Supernatural ก่อนอื่นเลยเป็นตำราจากคุณดรโจดิเพนซานะครับผู้เขียนหนังสือ You Are Placeboถ้าคุณผู้ฟังมีโอกาสได้ฟังหนังสือเล่มนี้จะเข้าใจว่าความคิดของเรามันกำหนดทุกสิ่งทุกอย่างความคิดเป็นพลังงานครับในโลกนี้ทุกอย่างถูกสร้างขึ้นจากพลังงานความยากในการสรุปหนังสือเล่มนี้ก็คือคุณผู้ฟังครับตอนนี้สไลด์อยู่ตรงหน้าผมนะครับหนังสือเล่มนี้ผมต้องทำสไลด์เพราะมันมีความเป็นวิทยาศาสตร์วิทยาศาสตร์คือสิ่งที่เป็นเหตุและเป็นผลมีที่มาและที่ไปแต่ความยากในวิทยาศาสตร์หนังสือเล่มนี้ก็คือมันเป็นวิทยาศาสตร์ที่มองไม่เห็นครับมันคือวิทยาศาสตร์ทางจิตวิญญาณยกตัวอย่างนะครับไฟฟ้าอยู่รอบตัวเราแต่ถ้าถามว่าเรามองเห็นหรือเปล่าก็ไม่เห็นครับแต่ถ้าเราเอานิ้วไปแหย่ปลั๊กไฟเราจะรู้เลยว่าไฟฟ้ามันมีอยู่จริงหนังสือเล่มนี้เป็นแบบนั้นเลยครับเป็นวิทยาศาสตร์ที่มองไม่เห็นคำว่า becoming supernatural คืออะไรผมจะอธิบายคร่าวๆนะครับดรโจดิเพนซาได้ค้นพบวิทยาศาสตร์แขนงหนึ่งที่ว่าร่างกายมนุษย์เชื่อมโยงกับจิตวิญญาณและหากจิตวิญญาณอยู่ในสภาวะที่เหมาะสมร่างกายจะค้นพบสิ่งมหัศจรรย์อย่างหนึ่งจะสร้าง healing factor ครับหากคุณมีสภาวะจิตใจที่ได้ฝึกมาแล้วนะครับร่างกายของคุณจะสามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงรักษาทั้งภายนอกและภายในรวมไปถึงกฎแห่งแรงดึงดูดก็รวมอยู่ในสิ่งนี้ด้วยครับกฎแห่งแรงดึงดูดนะครับคือกฎที่ว่าด้วยความคิดของคุณถ้าคุณปรารถนาถึงสิ่งใดจินตนาการถึงสิ่งนั้นได้ชัดเจนมากพอคุณจะดึงดูดผลลัพธ์นั้นเข้ามาในชีวิตซึ่งสิ่งนี้ไม่ยกเว้นแม้แต่เรื่องของความมั่งคั่งและความสำเร็จครับซึ่งผมจะไม่
พาไปในทางของการมโนนะครับแต่มันจะมีวิทยาศาสตร์เข้ามาอิงในโลกของเรามันเป็นเรื่องของควอนตัมเป็นพลังงานสสารที่คุณไม่มีทางมองเห็นแต่มันเกิดคลื่นความถี่เกิดการสั่นสะเทือนแล้วเจ้าการสั่นสะเทือนนั้นดึงดูดกันอยู่ตลอดเวลาเอาล่ะครับพอทุกท่านฟังมาถึงตรงนี้ก็อาจจะรู้สึกตื่นเต้นหรือบางท่านก็อาจจะรู้สึกว่ามันดูห่างไกลมากเลยแต่ก่อนที่เราจะเข้าเรื่องกันจริงๆนะครับผมจะบอกก่อนว่าในแต่ละเฟสที่ผมสรุปมันจะมีอะไรบ้างเฟสที่1จะเป็นเรื่องราวที่ว่าทำไมจิตวิญญาณของเรามันมหัศจรรย์และเฟสที่2ความมหัศจรรย์นั้นที่มาที่ไปเป็นอย่างไรและเฟสที่3ผมจะมีเวิร์กช็อปให้คุณผู้ฟังมาลองลงมือทำไปพร้อมกับผมเลยดังนั้นย้ำอีกครั้งถ้าทุกท่านฟังคลิปนี้จบชีวิตของท่านจะเปลี่ยนไปตลอดกาลพร้อมไหมครับถ้าพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองไปสู่ความเป็นซูเปอร์เนเชอรัลมาเรียนรู้ด้วยกันครับผมจะมาเริ่มที่เฟสที่1นะครับ Story of Anna เป็นเรื่องราวของคุณแอนนานะครับเป็นส่วนแรกที่ถูกเขียนลงไปในหนังสือดรโจดิสเพนซาคุณแอนนาครับชื่อเต็มคือคุณแอนนาวิลเลมส์ในวันอาทิตย์เดือนมิถุนายนปี 2007 คุณแอนนาเป็นนักจิตวิทยาซึ่งเธอทำงานและเป็นบอร์ดบริหารให้กับสถาบันทางจิตวิทยาหรือจิตเวชแห่งอัมสเตอร์ดัมในวันนั้นครับคุณแอนนาวิลเลียมส์ใช้ชีวิตตามปกติเลยครับเป็นอีกวันหนึ่งที่สวยงามมากเธอกำลังอ่านนิตยสารในบ้านของเธอเธอกำลังนั่งอยู่ในห้องนั่งเล่นที่ตกแต่งอย่างสวยหรูบนเก้าอี้หนังสีแดงแต่เธอกำลังไม่รู้ตัวครับอีกไม่กี่ชั่วโมงต่อจากนั้นชีวิตของเธอจะต้องพบกับฝันร้ายอีกไม่กี่ชั่วโมงต่อจากนั้นครับในวันนั้นครับมันมีสิ่งหนึ่งแปลกคุณแอนนาครับเธอเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่มีครอบครัวมีสามีมีลูกแล้วแต่ในวันนั้นครับสิ่งที่มันแปลกก็คือสามีของเธอในวันนั้นครับมีความผิดปกติที่ว่าเขาออกจากบ้านไปทำงานเร็วกว่าปกติมากๆครับซึ่งตัวสามีนั้นครับตอนที่เขาออกไปเขาไม่ได้บอกลาแอนนาไม่ได้มาจูบลาด้วยซ้ำตามวัฒนธรรมฝั่งตะวันตกมันทำให้เธอรู้สึกแปลกมากสามีออกจากบ้านเร็วออกไปก็ไม่ลาสักคำหายไปอย่างเร็วมากครับแอนนาก็เลยคิดตังหิดใจกับสิ่งนี้ก็เลยไปถามลูกว่าลูกๆเมื่อเช้าคุณพ่อได้คุยอะไรกับลูกๆหรือเปล่าลูกๆตอบแบบนี้ครับลูกของแอนนาบอกว่าคุณพ่อได้บอกกุ๊ดบายได้บอกว่าลาก่อนครับแล้วก็กอดพวกเขาในตอนเช้าก่อนที่คุณพ่อของพวกเขาจะเดินจากไปจากบ้านหลังจากนั้นครับแอนนารู้สึกแปลกๆแล้วครับสามีของเธอไม่เคยมีความลึกลับอะไรขนาดนี้หลังจากนั้นแอนนาก็รีบครับไปหยิบโทรศัพท์เพื่อที่จะติดต่อหาสามีของเธอแต่ความแปลกมันยิ่งเพิ่มขึ้นไปอีกครับเธอติดต่อเท่าไหร่ก็ติดต่อไม่ได้โทรไปเหมือนโทรศัพท์ของสามีปิดเครื่องอยู่เธอเริ่มใจไม่ดีแล้วครับและแน่นอนว่าในเช้าวันนั้นเธอรู้สึกเหมือนว่าจะกินไม่ได้นอนไม่หลับเลยงงว่าสามีของตัวเองเป็นอะไรครับเมื่อเวลาช่วงเช้าผ่านไปช่วงเที่ยงผ่านไปช่วงบ่ายเข้ามาในช่วงเวลาบ่าย3:30ครับ15:30ประตูบ้านของคุณแอนนาก็มีเสียงกริ่งดังขึ้นครับคุณแอนนาไม่รอช้ารีบเดินไปเปิดประตูและเมื่อเธอเปิดประตูออกมาเธอพบกับคน2 คนครับคน2 คนนั้นคือเจ้าหน้าที่ตำรวจครับก็คุยกับคุณแอนนาแล้วก็แนะนำตัวว่าเราเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจคุณใช่คุณแอนนาวิลเลมส์หรือไม่คุณแอนนาก็ตอบว่าใช่หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้ง2 คนก็ทำหน้าจริงจังมากครับแล้วก็บอกว่าพวกเราขอเข้าไปคุยในบ้านได้ไหมครับเรามีเรื่องสำคัญมากที่ต้องบอกคุณแอนนาเริ่มใจคอไม่ดียิ่งกว่าเดิมไหมครับจากที่ตอนเช้าก็เครียดอยู่แล้วพอมาเจอสถานการณ์แบบนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจ2 คนนั้นก็เข้าไปในบ้านแล้วก็คุยกับคุณแอนนาเขาบอกว่าคุณแอนนาคุณทำใจดีๆนะครับสิ่งที่เจ้าหน้าที่2 คนนั้นบอกก็คือเมื่อเช้าสามีของคุณเพิ่งกระโดดลงมาจากตึกที่สูงที่สุดในเมืองสภาพศพแทบไม่มีชิ้นดีครับ terrible เลยหลังจากนั้นครับช็อกครับทั้งลูกและก็คุณแอนนาช็อกไปตามๆกันแอนนากับลูกๆของเธอเกิดอาการช็อกและเจอสภาวะที่ตกใจสุดขีดในชีวิตแอนนาเกิดภาวะหายใจลำบากจากอาการช็อกสุดขีดเธอเริ่มเกิดอาการสั่นแบบควบคุมไม่ได้จังหวะนั้นครับตามหลักของวิทยาศาสตร์ร่างกายของคุณแอนนาได้ถูกสารเคมีหรือฮอร์โมนแห่งความเครียดครอบงำซึ่งเป็นปริมาณมหาศาลมากเธอควบคุมตัวเองไม่ได้เลย
หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นเรามาดูตรงนี้กันครับอันนี้จะเป็นจุดที่สำคัญอย่างยิ่งที่ว่าเมื่อเกิดเหตุการณ์ผันแปรหรือความตกใจสุดขีดสิ่งที่มันมีอิทธิพลกับเรามากๆคือสารเคมีที่อยู่ในตัวหลังจากนั้นคุณแอนนาครับเธอจะต้องทนทุกข์อยู่กับฝันร้ายนั้นเมื่อตอนที่เธอได้รับข่าวร้ายเรื่องสามีของเธอครับเธอเกิดความรู้สึกที่ว่าเธอทำอะไรผิดไปแล้วมันเกิดอะไรขึ้นเธอควบคุมตัวเองไม่ได้เธอโดนสภาวะความเครียดทั้งฮอร์โมนคอร์ติซอลหรือฮอร์โมนอะดรีนาลินฮอร์โมนทุกตัวที่เกี่ยวกับความเครียดเข้ามาครอบงำเธอครับเธอไม่สามารถใช้ชีวิตแบบปกติได้เลยผมลืมบอกไปนะครับว่าจริงๆแล้วคุณแอนนาเธอเป็นอีกคนหนึ่งที่มีฐานะดีมากนะครับแต่หลังที่เธอถูกฮอร์โมนความเครียดและก็สถานการณ์ในตอนนั้นเข้ามาครอบงำทุกอย่างพังทลายครับเธอไม่สามารถทำงานเหมือนเดิมได้เธอต้องไปอาศัยอยู่กับคุณแม่ในตอนนั้นครับเธอไม่สามารถอยู่คนเดียวได้เลยความคิดฟุ้งซ่านเข้ามากัดกินจิตใจของเธอเธอไม่สามารถอยู่กับปัจจุบันได้เลยครับเธอจะต้องจมปลักอยู่กับสภาพนั้นจนร่างกายท่อนล่างเป็นอัมพาตนะครับเธอใช้ชีวิตไม่ได้เลยเป็นระยะเวลาทั้งสิ้น5 ปีครับที่เธอต้องอยู่กับฝันร้ายนั้นส่วนลูกของแอนนาก็เกิดสภาวะช็อกเหมือนกันครับแต่อาจจะไม่ได้หนักเท่าแม่ใน5 ปีนั้นซึ่งเธอน่าสงสารมากครับตอนที่ผมได้อ่านเรื่องนี้เธอต้องทนกับสภาพที่เลวร้ายที่สุดเธอเจอกับภาวะเครียดเรื้อรังจนร่างกายท่อนล่างใช้การไม่ได้เธอต้องใช้เงินทั้งหมดที่มีครับเข้ารับการศึกษาแต่ดูเหมือนว่าทั้งยาปฏิชีวนะและนวัตกรรมทางการแพทย์ไม่สามารถช่วยเธอได้เลยหลังจากนั้นเธอได้พบกับผู้ชายคนหนึ่งดรโจดิเพนซาครับผู้เขียนหนังสือเล่มนี้ซึ่งดรโจดิเพนซาเป็นหมอท่านหนึ่งซึ่งเน้นรักษาคนในระดับจิตวิญญาณไม่ใช่แค่ระดับกายภาพครับสิ่งที่ดรโจดิเพนซาได้ฟังเรื่องราวของคุณแอนนานะครับเขาเล่าเลยว่าเธอกำลังตกอยู่ในสภาวะตกต่ำสุดขีดวิธีการเดียวที่จะช่วยเธอได้คือการกลับมารักษาในระดับจิตวิญญาณทำอย่างไรคุณผู้ฟังลองคิดดูนะครับว่าถ้าการที่คนคนหนึ่งจะต้องรักษาในระดับจิตวิญญาณสิ่งแรกๆที่เป็นสิ่งที่ต้องทำคืออะไรครับนั่งสมาธิครับกลับมาอยู่กับโลกภายในกลับมาอยู่กับโลกปัจจุบันคุณแอนนาได้เข้าไปทำเวิร์กช็อปของดรโจครับแอนนาเริ่มนั่งสมาธิเธอเริ่มใช้เวลาไปกับการสร้างสภาวะที่ร่างกายสามารถรักษาตัวเองได้ร่างกายเรามี healing factor ครับในตอนนั้นแหละครับตามหลักวิทยาศาสตร์ร่างกายทุกคนจะมี healing factor อยู่แล้วเพียงแค่ว่าต้องมีสภาวะและสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมเมื่อนั้นร่างกายจะพร้อมรักษาตัวเองตลอดเวลาครับตลอดเวลาเดี๋ยวตรงนี้คุณผู้ฟังก็จะเริ่มสงสัยแล้วไอ้เจ้าสภาวะที่เหมาะสมนั้นมันคืออะไรเดี๋ยวมีบอกแน่นอนครับในทุกวันนี้ครับหลังจากที่คุณแอนนาได้ทำเวิร์กช็อปแล้วก็เข้าร่วมการรักษาของดรโจดิเพนซาเธอได้กลับมามีชีวิตปกติสุขอีกครั้งหนึ่งครับในปี 2012 เธอได้หลุดออกมาจากฝันร้ายที่สุดในชีวิตของเธอแล้วจากการฝึกสภาวะด้วยวิทยาศาสตร์การรักษาผ่านจิตวิญญาณของดรโจทีนี้คำถามคือเพราะอะไรการรักษาในระดับจิตวิญญาณจึงสามารถทำให้คนคนหนึ่งที่ตกอยู่ในสภาวะตกต่ำสุดขีดเป็นเวลาครึ่งทศวรรษหายขาดแล้วกลับมามีชีวิตปกติได้ทั้งที่ก่อนหน้านั้นเธอเข้ารับการรักษาทั้งรับยาปฏิชีวนะเข้ารับการรักษาเชิงกายภาพแต่มันช่วยไม่ได้เลยจนกระทั่งมาเจอสิ่งนี้และสิ่งที่มันน่าสนใจไม่แพ้กันครับแท้จริงแล้วพวกเราเป็นใครพลังอำนาจของเรามันเยอะขนาดไหนแล้วเราเข้าถึงมันแล้วหรือยังสภาวะของการเป็นซูเปอร์เนเชอรัลเราต้องทำอย่างไรอันนี้จะเป็นการเปิดโลกให้คุณผู้ฟังได้มาเรียนรู้สิ่งที่อยู่ภายในของเราครับอันนี้จะเป็นเรื่องราวที่ผมเอานำมาเป็นปฐมบทที่ว่าทำไมการรักษาระดับจิตวิญญาณมันมหัศจรรย์มากทีนี้เรามาที่สไลด์ต่อไปครับเดี๋ยวผมจะบอกกันว่าถ้าคุณผู้ฟังอยากได้ตัวสไลด์เดี๋ยวผมจะแนบภาพไว้ระหว่างการบรรยายด้วยนะครับเดี๋ยวฝากอีดิเตอร์ด้วยนะครับเนื้อหานี้สำคัญมากเรามาเริ่มกันที่ตรงนี้ครับว่าเมื่อคุณนึกถึงสิ่งมีชีวิตเหนือธรรมชาติคุณผู้ฟังจะนึกถึงอะไรเทพเฮอร์คิวลิสสิ่งมีชีวิตที่เต็มไปด้วยความรักและแสงสว่างเฉกเช่นบุตดาหรือพระเยซูพลังที่ยิ่งใหญ่เหล่านั้นเทพเจ้าในตำนานหรือมนุษย์ต่างดาวที่มีพลังวิเศษใช่ผู้คนหรือเทพเหล่านั้นหรือไม่ดรโจดิเพนซาครับได้พยายามวิจัยแล้วก็ค้นหาผ่านประสบการณ์นับ10 ปีที่ชี้ไปในข้อสรุปเดียวกันจริงๆแล้วมนุษย์ธรรมดานะครับมนุษย์เฉกเช่นพวกเรา
เต็มไปด้วยศักยภาพที่จะก้าวข้ามประสาทสัมผัสในชีวิตประจำวันและเข้าถึงพลังงานที่มองไม่เห็นในระดับควอนตัมซึ่งตรงนี้ผมจะขอแทนที่ด้วยพลังของจักรวาลนะครับเพราะถ้าเป็นควอนตัมวิทยาศาสตร์นี่เขาลึกมากแล้วมนุษย์เราอาจจะยังไม่ได้เข้าไปถึงชั้นในสุดของความรู้นั้นหากการเป็นสิ่งมีชีวิตเหนือธรรมชาติหมายถึงความสามารถในการส่งผลกระทบต่อโลกเกินกว่าความสามารถทางกายภาพนั่นหมายความว่าเราถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นสิ่งมีชีวิตเหนือธรรมชาติโดยแท้จริงหรือไม่สิ่งที่ต้องมีก็เพียงแค่ความเข้าใจเจตจำนงและการฝึกฝนเอาละครับคุณผู้ฟังเดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะพาทุกท่านมาแวะวิชาชีววิทยาแล้วก็สสารและควอนตัมกันแป๊บเดียวครับแวะวิทยาศาสตร์แป๊บเดียวแล้วผมจะอธิบายให้ทุกท่านเข้าใจจะไม่ได้ยากเหมือนตอนที่เราเรียนในห้องเรียนสสารและพลังงานสสารคือสิ่งที่จับต้องได้พลังงานคือสิ่งที่จับต้องไม่ได้สสารคืออะไรไมโครโฟนที่ผมใช้อยู่ตัวผมที่ทุกท่านกำลังเห็นอยู่อะไรก็ตามที่คุณสามารถจับต้องหรือสัมผัสได้ผ่านกายภาพสิ่งนั้นเรียกว่าสสารสสารไม่มีวันหายไปจากโลกใช่ไหมครับมันเกิดการหมุนเวียนเปลี่ยนผ่านในโลกอยู่ตลอดเวลาแต่เจ้าพลังงานนี่แหละครับที่คุณมองไม่เห็นเลยแต่คุณสัมผัสได้เดี๋ยวตรงนี้นะครับสสารคุณผู้ฟังเข้าใจแต่ถ้าเป็นพลังงานเดี๋ยวผมจะทำให้ทุกท่านเห็นภาพเลยผมขอให้คุณผู้ฟังที่สามารถดูวิดีโอได้มองมาที่หน้าผมนะครับมองมาที่หน้าผมเลยตอนนี้นะครับเมื่อกี้รู้สึกอะไรไหมครับคุณผู้ฟังจะรู้สึกว่าจากที่ความรู้สึกตอนแรกมันนิ่งๆแต่พอผมกระพริบตาเหมือนกราฟมันจะไม่ได้อยู่จุดเดิมนั่นแหละครับคือสิ่งที่เรียกว่าพลังงานผมสามารถส่งพลังงานบางอย่างให้กับคุณผู้ฟังได้หรือน้ำเสียงกิริยาท่าทางเนื้อหาที่ผมกำลังพูดอยู่มันก็คือพลังงานในรูปแบบหนึ่งครับซึ่งคุณกำลังรับรู้อยู่ในตอนนี้เรามีพลังงานรอบตัวตลอดเวลาคลื่นไมโครเวฟคลื่นวิทยุไฟฟ้ามองไม่เห็นแต่อยู่รอบตัวนั่นเองเจ้าพลังงานนี้ส่วนใหญ่ชีวิตของเราอาจจะเกี่ยวข้องกับสสารเป็นสิ่งที่จับต้องได้แต่ตัวเราก็ยังปล่อยพลังงานออกมาอยู่ตลอดเวลาเพราะเหตุนี้นี่จะเป็นสิ่งที่สะท้อนกฎแห่งแรงดึงดูดในชีวิตครับสมมุติว่าผมสามารถสร้างสภาวะที่พลังงานของผมอยู่ในจุดของพลังงานบริสุทธิ์เจ้าพลังงานบริสุทธิ์นั้นจะดึงดูดสิ่งที่บริสุทธิ์เข้ามาในชีวิตอาจจะเป็นสิ่งที่ดีหรือเป็นความสำเร็จก็ได้เป็นมิตรภาพที่ดีหากผมเป็นคนที่มีพลังงานด้านลบเยอะผมจะดึงดูดสิ่งที่เป็นลบมาเหมือนกันพลังงานที่เหมือนกันจะดึงดูดซึ่งกันและกันเพราะความถี่มันใกล้เคียงกันครับทีนี้คุณผู้ฟังยังจำได้ไหมครับที่ผมบอกว่าถ้าคุณสามารถทำให้พลังงานของคุณอยู่ในจุดที่เป็นสภาวะที่เหมาะสมสสารหรือโลกของกายภาพจะเกิดการเปลี่ยนแปลงด้วยสิ่งที่มองไม่เห็นจะมีอิทธิพลต่อสิ่งที่มองเห็นครับย้ำอีกครั้งนี่คือวิทยาศาสตร์ครับเพียงแค่เรามองไม่เห็นเท่านั้นเองทีนี้มาเริ่มกันต่อสไลด์ต่อไปครับแล้วไอ้เจ้าการสร้างสภาวะที่เหมาะสมเนี่ยต้องทำอย่างไรผมจะเริ่มที่ข้อนี้ the power of present moment ครับข้อนี้เป็นคีย์สำคัญมากและจะอธิบายได้ชัดเจนเลยว่าทำไมศาสดาและก็ผู้นำทางความคิดที่เป็นศาสดาของโลกนะครับมักจะให้ผู้คนอยู่กับปัจจุบันอาจจะนั่งวิปัสสนานั่งสมาธิมันมีเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ครับก็คือการอยู่กับปัจจุบันคือช่วงเวลาที่คุณได้สร้างสภาวะที่พลังงานเข้ามาอยู่ที่คุณเมื่อพลังงานเข้ามาอยู่ที่คุณตัวคุณจะมีพลังงานและเมื่อตัวคุณมีพลังงานที่พอเหมาะหรือเยอะมากพอคุณจะสามารถส่งอิทธิพลด้านบวกต่อโลกภายนอกได้ด้วยการอยู่กับปัจจุบันครับมหัศจรรย์ใช่ไหมครับเดี๋ยวผมจะเอารูปนี้ให้คุณผู้ฟังดูครับว่าในช่วงเวลาที่เราไม่ได้อยู่กับปัจจุบันมันเกิดอะไรขึ้นบ้างสมมุตินะครับคุณผู้ฟังถ้าในแต่ละวันเราอยู่กับความยุ่งเหยิงเรากำลังกังวลถึงอนาคตที่ยังมาไม่ถึงแล้วก็รู้สึกเสียใจกับอดีตที่ผ่านพ้นไปแล้วนั่นคือช่วงเวลาที่พลังงานในตัวเรากำลังปล่อยไปในสิ่งอื่นๆครับกำลังถูกใช้ไปอย่างเปล่าประโยชน์ซึ่งคุณจะรู้สึกเหนื่อยรู้สึกเครียดรู้สึกกังวลทั้งที่เหตุการณ์จริงๆมันอาจจะยังไม่ได้เกิดขึ้นนั่นเองนั่นแหละครับคือพลังงานที่ถูกปล่อยออกไปอย่างไม่มีประสิทธิภาพซึ่งตรงนี้คุณโจดิเพนซาหรือดรโจนะครับก็บอกเลย if where you place your attention is where you place your energy ที่คุณมุ่งความสนใจไปนั่นแหละคือที่ที่พลังงานมันไหลไปทีนี้สิ่งที่มันจะอธิบายได้ดีมากเลยว่าทำไมเวลาคุณกังวลกับอดีตหรือกังวลกับอนาคตคุณมักจะไม่มีความสุขเพราะพลังงานมันไหลออกครับพ
พลังงานมันเกิดการหมุนเวียนได้อย่างไม่มีประสิทธิผลนั่นเองอย่างที่ภาพนี้เลยครับเมื่อใดก็ตามที่คุณโฟกัสที่อดีตกำลังเสียดายกับอดีตพลังงานของคุณที่อยู่ในจิตวิญญาณนะครับมันก็จะพุ่งไปตรงนู้นเมื่อใดที่โฟกัสอนาคตที่ยังมาไม่ถึงความกังวลก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่คุณเอาพลังงานไปใช้แบบไม่เกิดผลมันก็เลยมีแค่ตัวแปรเดียวในโลกนี้มีอดีตมีอนาคตและมีปัจจุบันแต่ถ้าคุณกลับมาสนใจกับปัจจุบันได้เท่านั้นแหละครับคุณกำลังสร้างสภาวะที่พลังงานทั้งหมดไหลกลับมาที่ตัวคุณและเมื่อถึงจุดหนึ่งถ้าพลังงานไหลกลับมาที่ตัวคุณได้ในปริมาณที่เหมาะสมนั่นแหละครับคือสิ่งที่เรียกว่าสภาวะที่ยอดเยี่ยมร่างกายของคุณโลกกายภาพของคุณจะเกิดการเปลี่ยนแปลง Healing Factor จะทำงาน Placebo จะทำงานครับในช่วงเวลานั้นและกฎแห่งแรงดึงดูดที่คุณความปรารถนาทุกอย่างที่คุณต้องการมันจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่คุณอยู่กับปัจจุบันนั่นเองเห็นไหมครับนี่คือสิ่งที่มหัศจรรย์มากดังนั้นคีย์ที่สำคัญซึ่งตรงนี้จะเป็นส่วนที่ผมจะอธิบายเข้าใจง่ายๆการใช้ชีวิตแบบออโต้ไพลอตถ้าใช้บ่อยๆคุณจะไม่มีความสุขเพราะยิ่งออโต้ไพลอตมากเท่าไหร่เหตุการณ์เดิมๆซ้ำๆก็จะเกิดขึ้นบ่อยและการออโต้ไพลอตในการใช้ชีวิตย่อมหมายถึงช่วงเวลาที่คุณไม่ได้อยู่กับปัจจุบันเมื่อคุณอยู่กับปัจจุบันคุณกำลังสร้างสภาวะที่สมองได้จูนกับพลังงานในระดับควอนตัมซึ่งเจ้าพลังงานในระดับควอนตัมหลายท่านก็จะเรียกว่าพลังของจักรวาลพลังของธรรมชาติอะไรก็ตามนะครับผมขอเรียกว่าจักรวาลแล้วกันมันง่ายดีมันเป็นสภาวะที่จิตวิญญาณของคุณได้สร้างพลังงานที่มีประสิทธิภาพมากพอที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงขีดเส้นใต้คำว่าการเปลี่ยนแปลงครับมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงไปสู่เหตุการณ์ที่คุณไม่รู้จักสมมุติว่าในแต่ละวันผมไม่เคยอยู่กับปัจจุบันเลยผมออโต้ไพลอตตื่นเช้ามาล้างหน้าแปรงฟันไปทำงานแต่งตัวไปทำงานแล้วก็ไหลไปตามออโต้ไพลอตผมจะจมอยู่กับเหตุการณ์เดิมๆผมจะวนลูปครับแต่ในเรื่องของความสุขสมมติถ้าตีความสุขเป็นความสำเร็จในชีวิตคือการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นหากผมใช้ชีวิตอยู่แต่ในออโต้ไพลอตก็แสดงว่าผมไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลยแล้วความสำเร็จของผมมันจะเกิดขึ้นไหมครับไม่เกิดครับนั่นแหละครับคือเหตุผลที่ว่าทำไมการออโต้ไพลอตมันคือการเดินถอยหลังโดยไม่รู้ตัวเพราะคุณวนลูปอยู่กับที่เลยนั่นเองดังนั้นจงอยู่กับปัจจุบันครับจงใช้เวลากลับมาจูนพลังของจักรวาลเพื่อที่จะปล่อยให้พลังงานแห่งจักรวาลนำทางคุณไปสู่การเปลี่ยนแปลงจงศรัทธาในการเปลี่ยนแปลงนั้นทีนี้หลายท่านก็จะเริ่มสงสัยแล้วทำไมมันต้องเป็นการอยู่กับปัจจุบันด้วยเป็นการคิดถึงอนาคตที่มันดีเลิศเลยไม่ได้เหรอหรือคิดถึงอดีตที่มันหอมหวานไม่ได้หรืออย่างไรผมจะเอาภาพหนึ่งให้ดู Scale of some emotions with different energies คุณผู้ฟังเชื่อไหมครับในแต่ละอารมณ์ของมนุษย์คลื่นความถี่ไม่เท่ากันและพอพูดถึงเรื่องความถี่จำได้ไหมครับคลื่นความถี่แต่ละแบบก็จะดึงดูดสิ่งที่มันคล้ายๆกันเรามาดูภาพนี้กันผมจะแบ่งออกมาเป็น2โซนนะครับ2โซน power และ force force คืออารมณ์ด้านลบเป็นพลังงานด้านมืดอยู่ในตัวซึ่งมันมีความรุนแรงมากยกตัวอย่างเช่นความโกรธความโลภความปรารถนาทางเพศความละอายความกลัวสิ่งเหล่านี้เป็นอารมณ์ด้านมืดของมนุษย์ซึ่งมันอาจจะรุนแรงมากในบางช่วงเวลาส่วนอีกด้านหนึ่งเป็นอารมณ์บริสุทธิ์เป็นพลังงานบริสุทธิ์เราจะเรียกสิ่งนั้นว่า power ครับ power มีอารมณ์แบบไหนบ้างเช่นความกล้าหาญความเต็มใจความเมตตาการขอบคุณการยินดีความสุขความรักอิสระและ bliss ครับ bliss คือความสุขสูงสุดเป็นความสุขที่บริสุทธิ์ครับอาจจะเรียกได้ว่าเป็นผู้ตื่นรู้เลยก็ได้ซึ่งอารมณ์ที่เป็นส่วนของ power นะครับจะเป็นคลื่นความถี่ที่มันสวยมากมันจะเป็นคลื่นความถี่ที่เขาเรียกว่าสม่ำเสมอเดี๋ยวมันจะมีชื่อเรียกของมันอยู่นะครับและถ้าคุณผู้ฟังดูภาพนี้ครับจะเห็นเลยว่าคลื่นความถี่แต่ละแบบมันแตกต่างกันอารมณ์ที่เป็นด้านบวกอารมณ์ชั้นสูงมันจะเป็นคลื่นความถี่ที่สม่ำเสมอสวยงามแต่ถ้าเป็นอารมณ์ชั้นต่ำจะเป็นอารมณ์เกี่ยวกับการเอาชีวิตรอดนะครับคลื่นความถี่มันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งพอถึงตรงนี้แหละครับคลื่นความถี่ชั้นสูงมันจะมาจากอารมณ์ที่บริสุทธิ์และอารมณ์ที่บริสุทธิ์ส่วนใหญ่ถ้าคุณผู้ฟังดูกราฟนะครับมันจะมีเรื่องของความรักเรื่องของความเมตตาการขอบคุณและความสุขสิ่งเหล่านั้นจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเราได้อยู่กับปัจจุบันแบบเต็มที่ครับเพราะมันคือสิ่งเดียวที่เรามีครับปัจจุบัน
คุณผู้ฟังน่าจะเริ่มเข้าใจแล้วว่าทำไมแทบทุกปรัชญาเลยให้ความสำคัญกับสิ่งนี้เพราะมันคือใบเบิกทางไปสู่ความพึงพอใจในชีวิตผมจะขออ่านตรงนี้ให้ฟังนะครับเมื่อคุณหันเหจิตมาอยู่กับปัจจุบันมันก็เท่ากับการที่คุณกำลังสร้างสภาวะที่จิตวิญญาณได้มีพื้นที่ในการสร้างพลังงานคุณได้เรียกพลังงานกลับคืนมาจากการสนใจอดีตและอนาคตมาที่ปัจจุบันมันจะมีอิทธิพลต่อความสุขในภายหลังยิ่งอยู่กับปัจจุบันคุณยิ่งมีพลังงานมากขึ้นและเมื่อคุณมีพลังงานมากขึ้นคุณก็จะมีโอกาสได้ค้นพบประสบการณ์ใหม่ในชีวิตมากขึ้นทีนี้ผมจะมีกิจกรรมเล็กๆซึ่งเดี๋ยวผมนำทำเองครับว่าการอยู่กับปัจจุบันมันจะมีความสุขจริงหรือเปล่าเริ่มตั้งแต่ตอนนี้นะครับขอให้ทุกท่านตั้งใจฟังสิ่งที่ผมกำลังจะพูดต่อไปนี้ตอนนี้คุณผู้ฟังกำลังฟังเสียงผมอยู่คุณกำลังได้ยินเสียงผมใช่ไหมครับคุณกำลังมีพลังอำนาจในการรับข้อมูลผ่านเสียงซึ่งมันเป็นสิ่งที่มีมูลค่ามากหากในวันนี้คุณไม่สามารถฟังเสียงได้อีกต่อไปช่วงเวลาที่คุณสามารถได้ยินมันจะเป็นช่วงเวลาที่ล้ำค่าอย่างยิ่งและในตอนนี้คุณกำลังได้ยินเสียงผมอยู่คุณผู้ฟังจะเริ่มเห็นคุณค่าของการได้ยินเสียงแล้วครับเพราะมันทำให้คุณได้เข้าถึงความรู้ณเวลานี้นั่นก็เป็นอีกหนึ่งในการอยู่กับปัจจุบันซึ่งความรู้สึกเมื่อกี้เราจะเรียกว่า gratitude ครับการขอบคุณสิ่งที่ตัวเองมีหรือในอีกแง่หนึ่งลองนึกถึงคนที่คุณผู้ฟังรักแบบไม่มีเงื่อนไขเลยถ้าท่านมีลูกอาจจะโฟกัสที่ลูกก็ได้หรือถ้าท่านมีคู่ชีวิตที่รู้สึกว่าอยู่ด้วยแล้วมีความสุขอย่างยิ่งลองนึกถึงเขาดูคุณก็จะรู้สึกมีความสุขใช่ไหมครับนั่นก็เป็นอีกช่วงเวลาหนึ่งที่คุณได้อยู่กับปัจจุบันคุณได้นึกถึงคนที่คุณรักคุณได้กลับมาอยู่โลกภายในและเมื่อกี้แหละครับคลื่นความถี่ของคุณมันเกิดการเปลี่ยนและถ้าคุณผู้ฟังสามารถใช้เวลาส่วนใหญ่ให้อยู่กับสภาวะชั้นสูงได้คุณจะดึงดูดสิ่งที่ดีๆตามมาในวันไหนที่คุณตื่นเช้ามาแล้วอารมณ์ไม่ดีวันนั้นมันก็จะแย่ไปทั้งวันมีคำตอบแหละครับก็เพราะคลื่นความถี่ของคุณมันเกิดการสะดุดตั้งแต่เช้าเลยนั่นเองมันก็เลยดึงดูดสิ่งที่ไม่ดีมาเพิ่มคำถามก็คือถ้าอย่างนั้นแล้วถ้าเราใช้ชีวิตหมกมุ่นอยู่แต่กับความยุ่งเหยิงทั้งการทำงานการใช้ชีวิตนั่นก็หมายความว่าเรากำลังสูญเสียสภาวะและพลังงานในการเชื่อมโยงกับพลังของจักรวาลใช่หรือไม่ถูกต้องครับความยุ่งเหยิงและการสูญเสียสภาวะการอยู่กับปัจจุบันไม่ต่างจากการที่คุณปล่อยให้พลังงานชีวิตที่มีอำนาจมหาศาลถูกใช้ไปอย่างสูญเปล่าจึงเป็นเหตุผลที่สำคัญอย่างยิ่งว่าทำไมคนที่มีชีวิตยุ่งเหยิงก็ยังจะยุ่งเหยิงอยู่วันยันค่ำเพราะพลังงานทางจิตของพวกเขาไม่มีเวลาได้กลับมาฟื้นฟูและเชื่อมต่อกับพลังงานในระดับจักรวาลเลยนั่นเองและผมเชื่อว่าตรงนี้คุณผู้ฟังเข้าใจมากขึ้นหากทุกท่านยังไม่เข้าใจตรงไหนสามารถคอมเมนต์ถามได้นะครับและผมเชื่อว่ายังมีอีกหลายคนที่ได้เรียนรู้ผ่านหนังสือเล่มนี้และเขาจะตอบคำถามคุณผู้ฟังได้เราจบส่วนที่1กันไปการอยู่กับปัจจุบันส่วนที่2ครับ The Quantum and Human Soul พลังงานในระดับควอนตัมและจิตวิญญาณจิตวิญญาณคุณมองเห็นไหมครับไม่เห็นครับควอนตัมเป็นพลังงานมองเห็นไหมครับไม่เห็นครับดังนั้นพลังงานและจิตวิญญาณคือสิ่งที่อยู่ในระดับเดียวกันหากคุณสามารถพัฒนาควอนตัมหรือจิตวิญญาณในตัวเองได้ทุกสิ่งในโลกในชีวิตของคุณจะเปลี่ยนตามซึ่งเดี๋ยวผมจะมีหนังสืออีกเล่มหนึ่งที่อธิบายเรื่องนี้ได้ชัดเจนอย่างยิ่งครับแต่เริ่มจากตรงนี้ก่อนถ้าจิตวิญญาณคุณเปลี่ยนโลกทั้งใบเปลี่ยนมุมมองคุณเปลี่ยนความคิดคุณเปลี่ยนการกระทำคุณเปลี่ยนผลลัพธ์คุณเปลี่ยนโชคชะตาไม่เหมือนเดิมและโลกทั้งใบจะเหมือนเดิมได้อย่างไรจริงไหมครับทีนี้เรามาดูกันที่คำนี้ควอนตัมคืออะไรควอนตัมนะครับคือพลังงานในส่วนที่เล็กที่สุดเล็กมากๆแล้วมนุษย์เพิ่งจะมาค้นพบได้ไม่นานนี้มันคืออาณาจักรแห่งความเป็นไปได้ที่ไม่สิ้นสุดอาณาจักรควอนตัมไม่ใช่แค่เรื่องราวในนิยายทางวิทยาศาสตร์แต่เป็นอาณาจักรที่แท้จริงที่เต็มไปด้วยความเป็นไปได้มหาศาลมันคือจักรวาลที่ทุกอย่างเกิดขึ้นพร้อมกันทุกความเป็นไปได้มีอยู่จริงและเวลาไม่ใช่ระดับเชิงเส้นอีกต่อไปมันเป็นอาณาจักรของพลังงานที่เกินกว่าประสบการณ์ในชีวิตประจำวันของเราจะรับรู้ได้ซึ่งแน่นอนครับพออ่านตรงนี้คุณผู้ฟังก็อาจจะยังไม่ได้เข้าใจผมก็ยังไม่ได้เข้าใจขนาดนั้นครับแต่ถ้าอธิบายแบบเป็นภาษาคนเลยก็คืออาณาจักรควอนตัมมันคืออีกอาณาจักรหนึ่ง
แต่มันเป็นอาณาจักรที่เราทุกคนกำลังใช้ชีวิตอยู่ควอนตัมไม่สามารถวัดหรือสัมผัสได้ด้วยประสาทสัมผัสทั้ง5ของเรามันจะเข้าถึงได้ด้วยฐานะของจิตวิญญาณเท่านั้นมันเป็นอาณาจักรของพลังงานนั่นเองและในฐานะมนุษย์นะครับหลายท่านก็จะรู้อยู่แล้วว่าสัตว์ในบางประเภทมีประสาทสัมผัสแตกต่างกันถ้าเป็นงูก็จะไวต่อแรงสั่นสะเทือนสามารถรับรู้ภัยคุกคามได้ถ้าเป็นนกบางประเภทก็สามารถรับรู้ถึงภัยทางธรรมชาติที่จะเกิดขึ้นในขณะที่ตัวเรากว่าจะรู้มันก็เกิดขึ้นแล้วนั่นแหละครับคือความแตกต่างของประสาทสัมผัสของมนุษย์และมันเชื่อมโยงกับอาณาจักรควอนตัมมันคือการรับรู้ผ่านจิตวิญญาณเอาล่ะครับคุณผู้ฟังจบเรื่องควอนตัมเท่านี้ก่อนมาเรียนรู้คลื่นสมองกันทำไมเรื่องนี้มันถึงสำคัญมากเพราะคลื่นสมองในแต่ละวันมีอิทธิพลอย่างยิ่งครับคลื่นสมองที่มีประสิทธิภาพสูงย่อมทำให้คุณใช้ชีวิตได้มีประสิทธิภาพแต่ถ้าเป็นคลื่นสมองระดับต่ำหรือระดับธรรมดาเลยชีวิตคุณก็จะธรรมดาเรามาดูกราฟนี้กันครับ brain wave states คลื่นสมองในชีวิตประจำวันของเรานะครับจะมีอยู่ประมาณ 4-5 ตัวกำลังกังวลพูดง่ายๆเลยถ้าคุณใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่กับคลื่นแกมมาชีวิตคุณจะเจอปัญหาคลื่นเบต้าครับเป็นคลื่นปกติที่เรามักจะมีชีวิตอยู่กับคลื่นนี้ใช้ชีวิตแบบออโต้ไพลอตใช้ชีวิตแบบไม่ได้คิดอะไรคือคลื่นเบต้าคุณผู้ฟังจะเห็นว่าคลื่นเบต้ามันจะอยู่ในระดับล่างๆมีระดับตั้งแต่13ถึง32เฮิรตซ์แต่คลื่นที่มันน่าสนใจคือคลื่นทั้ง3ต่อไปนี้ครับอัลฟาทีตาและเดลต้าครับคลื่นทั้ง3ตัวนี้คือคลื่นที่มีประสิทธิภาพสูงมากเวลาคุณผู้ฟังกำลังปล่อยให้ตัวเองผ่อนคลายแล้วอยู่ดีๆมันมีความคิดสร้างสรรค์ผุดขึ้นมามันเป็นเพราะคุณกำลังทำให้สมองตัวเองอยู่ในคลื่นของอัลฟาหรือทีตาครับและในช่วงเวลานั้นความคิดสร้างสรรค์มันมักจะผุดขึ้นมามันจึงได้ข้อสรุปอย่างหนึ่งหากคุณต้องการเข้าถึงตัวตนที่ลึกซึ้งต้องการเข้าถึงความคิดสร้างสรรค์สูงสุดการเปลี่ยนคลื่นสมองคือคำตอบเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีว่าต้องเปลี่ยนอย่างไรส่วนอีกคลื่นหนึ่งคือคลื่นเดลต้าคลื่นเดลต้าครับจะเกิดขึ้นเมื่อตอนที่คุณหลับลึกแล้วคุณผู้ฟังเชื่อผมไหมครับจริงๆแล้วมนุษย์ทุกคนเลยนะครับถอดจิตได้และเราก็ทำกันมาบ่อยมากด้วยตอนเราฝันไงครับคุณผู้ฟังลองนึกถึงตอนที่เรากำลังหลับลึกแล้วก็ฝันคุณกำลังรู้สึกว่าตัวเองกำลังไปผจญภัยในที่ใดที่หนึ่งตัวเองกำลังทำบางสิ่งบางอย่างบางท่านอาจจะถึงขั้นควบคุมตัวเองในความฝันได้ในที่อย่างนั้นคุณไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าคุณกำลังหลับอยู่แต่คุณรู้สึกว่าคุณได้ใช้ชีวิตทั้งที่ในโลกกายภาพคุณกำลังเป็นอัมพาตอยู่บนเตียงนั่นแหละครับคือการถอดจิตในรูปแบบหนึ่งในช่วงเวลานั้นคือช่วงเวลาที่สมองของคุณอยู่ในคลื่นเดลต้าซึ่งเจ้าคลื่นตัวนี้มันมหัศจรรย์มากคุณเป็นอัมพาตคุณสูญเสียการควบคุมตัวเองในโลกกายภาพแต่จิตวิญญาณของคุณมันหลุดไปที่ไหนก็ไม่รู้นั่นคือคลื่นเดลต้าแต่ผมจะไม่ได้ให้คุณผู้ฟังไปหาคลื่นนั้นซะทีเดียวครับเพราะเพียงแค่คลื่นอัลฟากับทีตาในช่วงเวลาที่คุณใช้ชีวิตอยู่มันก็ทำให้ชีวิตของคุณมีประสิทธิภาพมากขึ้นแล้วมันจะเพิ่มคุณภาพในชีวิตของคุณคลื่นเบต้านะครับคลื่นตัวนี้ก็คือคลื่นที่เวลาเราทำอะไรทั่วไปเรามักจะใช้ชีวิตอยู่กับคลื่นนี้ไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะครับคลื่นทุกคลื่นมันมีเหตุผลในการมีอยู่ของมันเองเพียงแค่ว่าทุกวันนี้เรามีโอกาสได้มาจดจ่ออยู่กับปัจจุบันน้อยลงเราเลยมักจะไปอยู่กับคลื่นเบต้ามากจนเกินไปแต่ช่วงเวลาใดก็ตามที่คุณผู้ฟังอาจจะเริ่มนั่งสมาธิเริ่มมาจดจ่ออยู่กับปัจจุบันลมหายใจของตัวเองหรือแม้แต่การไปเดินตากอากาศอยู่กับธรรมชาติคุณกำลังเปลี่ยนคลื่นสมองตัวเองไปอยู่อัลฟาหรือทีตามันจะเริ่มมีระดับความลึกของคลื่นสมองและเมื่อคลื่นสมองเปลี่ยนสิ่งต่างๆก็เปลี่ยนเมื่อใดก็ตามที่เราโฟกัสกับอะไรจริงจังเลยเราอาจจะอยู่ในคลื่นทีตาหรืออัลฟาเราจะเรียนรู้สิ่งเหล่านั้นได้ดีมากๆหากเทียบกับการเรียนไปด้วยตอบอีเมลไปด้วยทำนู่นทำนี่ไปด้วยคุณก็จะไม่ค่อยเข้าใจเนื้อหาที่เรียนเหตุผลเป็นเพราะคลื่นสมองไม่ได้อยู่ในสภาวะที่เหมาะสมนั่นเองครับทีนี้คุณผู้ฟังก็เริ่มสงสัยแล้วถ้าอยากจะเปลี่ยนคลื่นสมองต้องทำอย่างไรบ้างล่ะเดี๋ยวผมค่อยบอกอีกทีครับเดี๋ยวจะมีเวิร์กช็อปให้ทำต่อไปเราจะมาดูภาพนี้กันครับความแตกต่างระหว่างคลื่นสมองที่ต่อเนื่องและไม่ต่อเนื่อง coherent หรือคลื่นที่สม่ำเสมอคือคลื่นที่เกิดจากอารมณ์ชั้นสูงเป็นคลื่นที่สมองคุณอยู่ในช่วงอัลฟาหรือทีตาเป็นช่วงที่คุณกำลังผ่อนคลายมีความสุขในช่วงเวลานั้นเมื่อคุณอยู่กับปัจจุบันคลื่นสมองจะเป็นแบบแรกครับคือ coherent แต่เมื่อใดก็ตามที่คุณอยู่ในสภาวะสู้หรือหนี fight or flight นะครับที่เกิดความเครียด
วิตกกังวลกลัวอดีตหรือกังวลอนาคตที่ยังมาไม่ถึงคลื่นสมองคุณจะยุ่งเหยิงครับคลื่นสมองคุณมันจะไม่เป็นเส้นไม่เป็นรูปไม่เป็นร่างเลยมันจะกลายเป็นปัญหาทันทีทีนี้ลองพิจารณาแบบนี้ครับจำเรื่องกฎแห่งแรงดึงดูดได้ไหมครับคลื่นสมองในระดับควอนตัมจะดึงดูดสิ่งที่เป็นโลกทางกายภาพมาด้วยหากคลื่นสมองคุณอยู่ในจุดที่มีประสิทธิภาพเป็นคลื่นชั้นสูงสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นแต่เมื่อใดก็ตามถ้าคุณอยู่ในสภาวะเครียดบ่อยๆหรือโกรธแค้นโลภแล้วก็อยากควบคุมอยากมีอำนาจความโลภอะไรต่างๆนานานะครับคลื่นสมองคุณจะไม่นิ่งเลยและทีนี้มันจะกลายเป็นปัญหาที่น่ากลัวอย่างยิ่งหากคุณอยู่ในสภาวะนั้นนานจนเกินไปเพราะถึงแม้ว่าผมจะพูดว่ากฎแห่งแรงดึงดูดมันเกี่ยวโยงกับการตอบสนองความปรารถนาแต่กฎแห่งแรงดึงดูดก็มีอีกด้านหนึ่งเช่นกันเพราะสิ่งที่เหมือนกันมันดึงดูดซึ่งกันและกันสิ่งที่แย่มันก็จะดึงดูดสิ่งที่แย่นั่นเองครับในโลกปัจจุบันของเราตัวกระตุ้นความเครียดมันมีเยอะมากกว่าเมื่อก่อนเราไม่ได้จำเป็นต้องเครียดเหมือนเมื่อก่อนแล้วเพราะเมื่อก่อนนะครับในยุคบรรพบุรุษของเราการที่จะต้องเอาตัวรอดในธรรมชาติเจอภัยธรรมชาติบ้างเจอสัตว์ร้ายบ้างความเครียดมันมีประโยชน์อย่างยิ่งแต่ในทุกวันนี้สิ่งที่ทำให้เราเครียดมันไม่ใช่สัตว์ป่ามันไม่ใช่ภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นหนักเหมือนเมื่อก่อนมันไม่ใช่การไม่มีที่อยู่อาศัยแต่มันคืออะไรครับอาจจะมาในรูปแบบของการเชื่อมต่อกันตลอดเวลาการไม่มีเวลาได้กลับมาอยู่กับความสงบหรือแม้แต่งานที่มันหนักมากขึ้นเรื่อยๆสิ่งนี้แหละครับเป็นตัวกระตุ้นความเครียดของมนุษย์ในศตวรรษที่21เรามีเรื่องที่ต้องกังวลอยู่เสมอและทีนี้เมื่อร่างกายของคุณอยู่ในโหมด fight or flight หรือสู้หรือหนีอยู่ตลอดเวลามันจะดึงพลังงานออกมาจากตัวคุณครับเพราะคุณไม่ได้อยู่กับปัจจุบันแล้วคุณไปโฟกัสกับอดีตหรืออนาคตสิ่งนี้มีผลต่อระบบภูมิคุ้มกันในตัวคุณครับภูมิคุ้มกันในตัวคุณจะต่ำลงทันทีเมื่อคุณเครียดเป็นเหตุผลครับทำไมเวลามนุษย์เครียดเดี๋ยวป่วยบ้างเดี๋ยวเข้าโรงพยาบาลบ้างเดี๋ยวเครียดลงกระเพาะบ้างจิตวิญญาณและร่างกายเชื่อมต่อกันอยู่คุณจะมีความเสี่ยงสูงอย่างยิ่งที่จะป่วยหากคุณเครียดบ่อยๆความสามารถในการคิดสร้างสรรค์ของคุณจะถูกปิดลงเกิดการถดถอยแบบมหาศาลและสมาธิทั้งหมดของคุณจะถูกมุ่งเน้นไปยังภัยคุกคามที่อาจจะยังไม่เกิดขึ้นเพราะความกังวลเหตุผลหนึ่งที่ทำไมมนุษย์ถึงเครียดบ่อยขึ้นเพราะเรากำลังเครียดในสิ่งที่มันยังไม่เกิดขึ้นครับพอมันยังไม่เกิดขึ้นแล้วกว่ามันจะเกิดขึ้นช่วงเวลาว่างระหว่างนั้นก็คือเราเครียดตลอดเลยแสดงว่าความเครียดนอกจากปริมาณมันจะเยอะขึ้นแล้วระยะเวลามันก็จะยังนานขึ้นด้วยต่างจากมนุษย์ในยุคก่อนก็คือถ้าเจอสัตว์ป่าก็คือเครียดตอนนั้นเลยสัตว์ป่าหายไปก็คือหายเครียดแต่อันนี้ไม่ใช่ครับประมาณว่าสัตว์ป่าเรากลัวสัตว์ป่าจะมาแต่มันไม่มาสักทีเราก็เครียดอยู่อย่างนั้นแหละครับประมาณนั้นเลยและทีนี้จำได้ไหมครับเมื่อกี้ผมพูดว่าอะไรทำไมเวลาเราเครียดแล้วเรามักจะป่วยเรามักต้องเข้าโรงพยาบาลหรือเวลาเครียดทำไมมันต้องปวดท้องมันเกี่ยวอะไรกับกระเพาะมาดูภาพนี้กัน The flow of creative energy in body ครับมนุษย์เราทุกคนมีพลังงานตั้งแต่ส่วนของเพศมาจนถึงส่วนบนสุดของหัวเดี๋ยวตรงนี้ผมจะอธิบายคร่าวๆอารมณ์ด้านลบหรือ force นะครับที่เป็นพลังงานด้านมืดของมนุษย์จะเป็นช่วงที่อยู่ตั้งแต่สะดือไปจนถึงเพศของเรามันจะเป็นอารมณ์ที่เกี่ยวข้องกับการเอาชีวิตรอดหรือความโกรธความหยิ่งทะนงจะอยู่ส่วนนี้หมดเลยส่วนอารมณ์ชั้นสูงจะเริ่มมาตั้งแต่หัวใจไปจนถึงยอดศีรษะครับหัวใจหมายถึงความเมตตาถ้าคุณโฟกัสที่จุดนี้คุณจะรู้สึกเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์แต่ถ้าเป็นส่วนหัวใจขึ้นมานะครับจะเกี่ยวกับอารมณ์ชั้นสูงหมดเลยการขอบคุณความเมตตาการดื่มด่ำกับปัจจุบันการรู้สึกรักในเพื่อนมนุษย์จะเป็นอารมณ์ที่ขึ้นมาตั้งแต่หัวใจไปจนถึงส่วนบนของหัวเลยนะครับนั่นหมายความว่าเมื่อใดก็ตามที่คุณเครียดมากๆความเครียดมันจะถูกกั้นอยู่ตรงนี้ครับและไอ้ส่วนที่ถูกกั้นแหละครับมันก็คือกระเพาะของคุณจะปวดท้องเวลาเครียดนั่นเองและภาพต่อไปผมอยากให้คุณผู้ฟังดูภาพนี้ครับที่ว่าทำไมอารมณ์ด้านลบแต่ละประเภทมันไปถูกกั้นอยู่ในช่วงสะดือไปจนถึงช่วงอวัยวะเพศหมดเลยในส่วนช่วงของเพศของเรานะครับมันก็จะเกี่ยวข้องกับการเอาชีวิตรอดการขยายเผ่าพันธุ์มันเป็นสัญชาตญาณดั้งเดิมของสิ่งมีชีวิตทุกชนิดอยู่แล้วในส่วนของใต้สะดือประมาณ2นิ้วครับจะเป็นอารมณ์ส่วนของการตกเป็นเหยื่อความกลัวความละอายความเจ็บปวดหรือปมทุกอย่างจะเป็นอารมณ์ที่เป็นส่วนนี้ครับจะเป็นพลังงานที่ถูกกั้นอยู่ในส่วนนี้ส่วนสะดือครับ
สะดือจะเป็นอารมณ์ส่วนของความหยิ่งทะนงอีโก้การยึดมั่นในตัวเองการอยากควบคุมผู้อื่นหรือการไม่อดทนจะเป็นพลังงานที่อยู่ส่วนสะดือหมดเลยครับดังนั้นคุณผู้ฟังสรุปได้แบบนี้เลยครับในช่วงเวลาไหนที่คุณมีความต้องการทางเพศสูงมากแล้วควบคุมตัวเองไม่ได้เลยพลังงานของคุณมันถูกอัดอั้นอยู่ตรงนั้นครับแต่ช่วงไหนที่คุณรู้สึกเจ็บปวดเครียดกับปมในวัยเด็กรู้สึกละอายรู้สึกหวาดกลัวทุกสิ่งทุกอย่างพลังงานของคุณกำลังถูกปิดกั้นอยู่ในช่วงใต้สะดือ2 นิ้วในช่วงไหนที่คุณโกรธรู้สึกว่าอีโก้คุณเนี่ยพุ่งพล่านมากเลยอยากจะระเบิดอารมณ์ใส่คนอื่นพลังงานของคุณกำลังถูกปิดกั้นอยู่ในช่วงของสะดือครับทีนี้ในช่วงเวลาไหนก็ตามที่คุณผู้ฟังเริ่มมีความเมตตาต่อผู้อื่นพลังงานของคุณเริ่มขึ้นมาอยู่ที่ส่วนบนเลยครับถ้าคุณสามารถทำให้พลังงานขึ้นมาอยู่ที่ส่วนนี้ได้คุณกำลังเปลี่ยนคลื่นความถี่ไปเป็นคลื่นบริสุทธิ์เป็นพลังงานชั้นสูงนั่นเองแล้วกฎแห่งแรงดึงดูดที่ดีก็จะทำงานครับเห็นไหมครับมันมีความซับซ้อนและมันมีความลึกซึ้งมากแต่ย้ำอีกครั้งนะครับนี่คือวิทยาศาสตร์ครับเพียงแค่ว่าเรามองไม่เห็นผมเลยอยากให้คุณผู้ฟังลองคิดถึงสถานการณ์หนึ่งนะครับคุณจะรู้สึกได้ทันทีว่าเวลาเจอใครสักคนเมื่อเดินเข้ามาเขาจะเป็นคนแบบไหนสมมติว่าคุณเห็นคนนี้เขายังไม่ได้พูดอะไรกับคุณคุณรู้สึกดีกับเขาเพราะเขามีพลังงานบางอย่างที่ดีแผ่ออกมาจากตัวเขาแต่บางคนคุณเห็นแล้วรู้สึกว่าคนนี้ดูไม่มีสง่าราศีเลยไปทะเลาะกับใครมาหรือเปล่าบางทีคุณอาจจะดูได้โดยที่คุณไม่ต้องไปถามด้วยซ้ำเพราะมันคือเรื่องของพลังงานดูภาพนี้ครับทุกท่านคำว่า living in survival เมื่อใดก็ตามที่คุณอยู่กับปัจจุบันอยู่ในโหมดที่มีความสุขคุณกำลังแผ่พลังงานออกมาซึ่งมันเป็นพลังงานที่สม่ำเสมอแต่เมื่อใดก็ตามที่คุณเปลี่ยนตัวเองไปอยู่ในโหมดเอาชีวิตรอดหรือสู้หรือหนีนะครับพลังงานของคุณจะหดหายไปเลยคุณจะรู้สึกว่าคุณไม่มีออร่าคนรอบข้างของคุณก็จะรู้สึกว่าคุณไม่น่าเข้าใกล้เพราะพลังงานในตัวคุณมันเปลี่ยนนั่นเองคุณผู้ฟังก็อาจจะเข้าใจแล้วว่าทำไมในช่วงเวลาที่คุณโกรธอะไรบางเรื่องคนรอบข้างของคุณมักจะทำอะไรให้คุณไม่ได้ดั่งใจเพราะอะไรครับพลังงานในระดับจิตวิญญาณของคุณมันเปลี่ยนนั่นเองเอาล่ะครับผมได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับหนังสือเล่มนี้เป็นส่วนหลักๆนะครับเพราะหลังจากนี้มันจะลึกมากและมันเป็นวิทยาศาสตร์สุดๆเรามาทำเวิร์กช็อปกันแล้วถ้าเราต้องการที่จะยกระดับพลังงานชีวิตทำอย่างไรหลังจากนี้ผมจะนำหนังสืออีกเล่มหนึ่งมาให้คุณผู้ฟังเรียนรู้ด้วยกันนะครับก็คือ Power vs Force อันนี้จะเข้าใจได้ง่ายมากกว่าคุณผู้เขียนท่านนี้ครับดรฮอว์กินส์เดวิดฮอว์กินส์นะครับเขาได้ทำการวิจัยว่าอารมณ์ของมนุษย์มีอยู่2ส่วน Power และ Force เหมือนที่ผมได้บอกไปในตอนแรก Power ผมจะแปลภาษาไทยว่าเป็นพลังเปรียบเสมือนพลังงานชั้นสูงเป็นพลังงานบริสุทธิ์ส่วน Force เป็นพลังงานชั้นล่างครับเป็นพลังงานชั้นมืดมันเป็นพลังงานที่เป็นสัญชาตญาณอันแท้จริงของเรา Force มีชื่อภาษาไทยว่ากำลังครับพลังกับกำลังจำไว้ให้ดีนะครับพลังกับกำลังหากคุณใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่ในส่วนของกำลังหรือ Force คุณกำลังปล่อยให้ตัวเองอยู่กับพลังงานด้านมืดมันเป็นพลังงานที่รุนแรงมากความโกรธความโลภความหลงความรู้สึกผิดความละอายมันเป็นพลังงานที่รุนแรงมากมันอาจจะมีประโยชน์กับคุณแค่ในระยะสั้นๆมันอาจจะทำให้คุณได้บางสิ่งบางอย่างมาแต่คุณจะขาดไปอย่างเดียวคุณจะขาดความสุขแต่ถ้าคุณอยู่ในโซนของ power หรือพลังงานชั้นบริสุทธิ์มันจะเป็นอารมณ์เกี่ยวกับเรื่องของความกล้าหาญความเป็นกลางความเต็มใจอยากช่วยเหลือการมีเหตุผลความรักความสุขความสงบและการตื่นรู้เป็นพลังงานชั้นสูงทั้งสิ้นหากคุณต้องการยกระดับคลื่นความถี่ของตัวเองจงทำให้ตัวเองอยู่กับ power ครับพยายามทำให้ตัวเองมีอารมณ์ของความกล้าหาญหาอะไรสักอย่างที่ทำให้คุณเต็มใจมีแรงบันดาลใจในแต่ละวันทุกวันนี้สื่อที่คุณรับมีอิทธิพลอย่างยิ่งหากคุณวันๆรับแต่สื่อที่เดี๋ยวดราม่าบ้างเดี๋ยวด่าคนนู้นด่าคนนี้บ้างคุณกำลังอยู่ในโซนของ force ครับกำลังแต่ถ้าคุณเปิดโซเชียลมีเดียไปฟังเรื่องราวที่ส่งแรงบันดาลใจฟังเรื่องราวที่มีความรู้ฟังเรื่องราวที่ทำให้คุณอยากพัฒนาความสำเร็จในชีวิตนั่นแหละครับคุณกำลังรับ power เข้ามาในตัวและถ้าคุณรับ power เข้ามาหากค่าเฉลี่ยของคุณอยู่กับ power เยอะๆเข้ายังไงคลื่นความถี่สมองของคุณจิตวิญญาณของคุณจะเปลี่ยนไปครับ
เท่านั้นเลยครับอันนี้คือ level of consciousness พยายามทำให้ตัวเองอยู่ในโซนของ power ต่อไปครับผมพูดถึงสิ่งนี้บ่อยมากเลยเจ้ากฎแห่งแรงดึงดูดเรามาเริ่มลงมือทำกันไหมครับพร้อมไหมครับผมอยากให้คุณผู้ฟังหยิบสมุดกับปากกามานะครับอันนี้อาจจะต้องมีการเขียนระดับหนึ่งถ้าใครไม่สะดวกเขียนเดี๋ยวค่อยกลับมาเขียนด้วยกันก็ได้นะครับ The laws of attraction ว่าด้วยกฎของแรงดึงดูดสิ่งที่มองไม่เห็นจะมีอิทธิพลต่อสิ่งที่มองเห็นเสมอนี่คือพลังลับของจักรวาลและเรามีพลังนี้อยู่ในตัวทุกคนอยู่ที่ว่าจะใช้หรือไม่ใช้เท่านั้นเองผมขอให้คุณผู้ฟังหยิบสมุดกับปากกามานะครับหรือกระดาษก็ได้แล้วผมจะให้แบ่งออกเป็น2ซีกที่1คือเป้าหมายที่ทุกท่านต้องการครับผมขอให้ทุกท่านเขียนมาแค่3ข้อพออะไรก็ได้ครับเป็นภาษาไทยเขียนเลยว่าอยากได้ทำงานที่ไหนอยากมีฐานะอย่างไรอยากมีวิถีชีวิตแบบไหนเขียนไว้ในซีกแรกเลยครับอยากจะมีเงินจำนวนเท่าไหร่ไม่ต้องกำหนดเดดไลน์ก็ได้ครับหากคุณผู้ฟังเขียนซีกที่1เสร็จแล้วเดี๋ยวตรงนี้สามารถสต็อปก่อนได้นะครับหลังจากนั้นผมจะให้ทุกท่านมาเขียนฝั่งที่2ผมอยากให้ทุกท่านลองจินตนาการว่าสมมติท่านได้เป้าหมายนั้นมาแล้วท่านประสบความสำเร็จในสิ่งนั้นแล้วท่านจะรู้สึกอย่างไรมีความสุขรู้สึกอิ่มเอมใจรู้สึกพึงพอใจรู้สึกเมตตาผู้อื่นหรือรู้สึกขอบคุณมีอิสรภาพอะไรก็ได้ครับรู้สึกมีพลังลองเขียนออกมาดูครับผมขอมาแค่3อย่างพอเป็นความรู้สึกลองเขียนออกมาเลยฝั่งขวาสมมุติว่าคุณผู้ฟังได้ออกมาทั้ง2ฝั่งแล้วนะครับตรงนี้จะอธิบายได้ชัดเจนว่าคุณจะเอากฎแรงดึงดูดไปใช้ได้อย่างไรหากคุณต้องการให้เป้าหมายฝั่งซ้ายเป็นจริงคุณจะต้องทำให้ตัวเองรู้สึกแบบเดียวกับที่ฝั่งขวาที่คุณเขียนไว้พยายามทำให้ตัวเองได้เจอกับความรู้สึกนั้นบ่อยๆครับแล้วเมื่อความรู้สึกนั้นมันเกิดขึ้นความรู้สึกในระดับจิตวิญญาณที่เป็นควอนตัมจะไปดึงพลังงานโลกทางกายภาพมาคือความสำเร็จที่คุณจับต้องได้นั่นเองสิ่งนี้จะมีอิทธิพลอย่างยิ่งครับและทำให้กฎแห่งแรงดึงดูดไม่ใช่เพียงแค่เรื่องมโนอีกต่อไปแต่มันคือความจริงที่มีหลักวิทยาศาสตร์มารองรับนั่นเองนี่คือเวิร์กช็อปที่2ครับคุณผู้ฟังต่อไปเวิร์กช็อปสุดท้ายครับจะเป็นเวิร์กช็อปที่ยากที่สุดสิ่งนั้นคืออะไรเวิร์กช็อปสุดท้ายนี้ก็คือนั่งสมาธิครับจะเป็นเวิร์กช็อปที่ผมอยากให้ทุกท่านทำมากที่สุดหากคุณผู้ฟังสามารถนั่งสมาธิได้ระหว่างนี้นะครับขอให้ทำครับเพราะถ้าคุณเรียนคุณจะรู้ถ้าคุณจดคุณจะจำแต่ถ้าคุณได้ลงมือทำคุณจะเข้าใจครับซึ่งในรูปแบบการนั่งสมาธิผมจะให้ตัวเลือกมาอยู่3อย่างอย่างที่1โฟกัสที่ลมหายใจแล้วก็ท้องครับหรือที่หลายท่านจะเรียกว่าเป็นการยุบหนอพองหนอวิธีที่2โฟกัสที่หัวใจของท่านเพราะหัวใจขึ้นมาตั้งแต่หัวใจไปจนถึงหัวมันคืออารมณ์ชั้นสูงเป็นคลื่นความถี่ชั้นยอดโฟกัสที่จังหวะการเต้นของหัวใจตัวเองระหว่างการนั่งสมาธิกับวิธีที่3อันนี้จะเป็นวิธีหนึ่งที่ผมก็เพิ่งมีโอกาสได้ค้นพบกับหนังสือเล่มนี้จำได้ไหมครับว่าพลังงานของเราไหลเวียนมาตั้งแต่ด้านล่างขึ้นด้านบนตั้งแต่ระดับเพศระดับความรู้สึกกลัวระดับความรู้สึกโกรธระดับความรู้สึกเมตตาแล้วก็ระดับความรู้สึกพึงพอใจสูงสุดทุกๆครั้งที่หายใจเข้าขอให้โฟกัสการขึ้นมาของพลังงานขึ้นมาจากช่วงสะดือช่วงหัวใจช่วงลำคอแล้วก็ช่วงเขาเรียกว่าช่วงยอดของศีรษะทุกๆครั้งที่คุณหายใจเข้าก็เหมือนลมหายใจหรือจักระนะครับกำลังขึ้นไปที่ข้างบนเมื่อหายใจออกก็เหมือนพลังงานของคุณที่โฟกัสอยู่ค่อยๆถูกถ่ายเทลงมานั่นเองสิ่งนี้มันคือการจดจ่อครับยกตัวอย่างนะครับคุณผู้ฟังลองเอามือมาตรงหน้าผมถ้าคุณพุ่งความสนใจไปที่นิ้วก้อยคุณจะรับรู้ได้ว่านิ้วก้อยมีอยู่ถ้าเป็นนิ้วโป้งคุณก็จะรับรู้ว่านิ้วโป้งของคุณมีอยู่ยิ่งคุณพุ่งความสนใจไปที่ไหนที่แห่งนั้นจะยิ่งมีพลังงานเดินทางไปหามากขึ้นนี่คือรูปแบบการนั่งสมาธิที่3ครับเข้าออกเลือกมาอย่างใดอย่างหนึ่งครับถามว่าผมเลือกวิธีไหนผมเลือกวิธีที่2ผสมกับวิธีที่3ครับแต่จริงๆแล้วดรโจ ดิสเพนซาเขาแนะนำแบบนี้นะครับในวิธีการนั่งสมาธิแบบที่3คุณผู้ฟังสามารถโฟกัสพลังงานขึ้นไปได้และเมื่อพลังงานขึ้นไปแล้วลองกลั้นหายใจดูครับไม่ต้องกลั้นแบบหน้าม่วงหน้าเขียวนะครับแค่กลั้นหายใจเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆสามารถเลือกทำตามได้เลย
และเดี๋ยวหลังจากนี้10นาทีผมจะทำเป็นตัวเลขไว้นะครับแล้วเมื่อตัวเลขถึง0เมื่อไหร่เราจะมาออกจากภวังค์กันพร้อมไหมครับเพราะถ้าทุกท่านได้ทำทุกท่านจะเข้าใจและถ้าเราไม่ทำตอนนี้เดี๋ยวเราอาจจะผัดผ่อนอีกก็ได้เรามาเริ่มทำไปด้วยกันครับเดี๋ยวผมจะนั่งเป็นเพื่อนด้วยมา
เอาละครับคุณผู้ฟังนี่ก็เป็นเวลาครบ10นาทีแล้วในระหว่างเมื่อกี้ที่นั่งอยู่มีความคิดอะไรผุดขึ้นมาในหัวบ้างครับรู้สึกสบายใจขึ้นบ้างไหมครับเมื่อกี้ผมนั่งอยู่กับคุณผู้ฟังเลยเป็นระยะเวลา10นาทีผมเองก็มีความคิดหลายอย่างผุดมาในหัวแต่สุดท้ายก็พยายามครับดึงเขาเรียกว่าดึงพลังงานกลับมาอยู่กับปัจจุบันถ้าคุณผู้ฟังได้เรียนรู้หนังสือ Supernatural ไปแล้วชีวิตท่านจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเลยหลังจากนี้ผมจะไม่ได้เปิดกล้องคุยกับคุณผู้ฟังแล้วนะครับเพราะอยากให้ได้อยู่กับตัวเองจริงๆและผมก็บอกเลยว่านี่เป็นอีกเอพิโซดหนึ่งที่ผมรู้สึกเป็นเกียรติมากได้นำความรู้ทางวิทยาศาสตร์ของดรโจดิเปนซ่ามาให้คุณผู้ฟังรวมไปถึงได้ทำเวิร์กช็อปรวมไปกับทุกท่านด้วยครับและเช่นเคยครับหากทุกท่านเรียนรู้ด้วยกันมาจนถึงตรงนี้และอยากใช้เวลาเรียนรู้ให้ลึกซึ้งกว่านี้คุณผู้ฟังสามารถเรียนรู้ได้ผ่านพรีเมียมคอนเทนต์ของ The Library Learn นะครับความรู้ให้ที่อย่างนั้นผมอาจจะไม่ได้เอามาถ่ายทอดในที่สาธารณะเป็นทั้งความรู้ตำราความสำเร็จการพัฒนาตัวเองหรือแม้แต่ความรู้สายดาร์กบางส่วนที่ผมไม่สามารถนำมาพูดออกสื่อได้และทางทุกท่านต้องการเรียนรู้นะครับสามารถเข้าไปดูได้ที่ www.thelibrarylearn.com ครับและสุดท้ายนี่ครับพวกเราเชื่อในความรู้และการศึกษาเราเชื่อในศักยภาพการเรียนรู้ของมนุษย์สิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่ The Library ผลักดันทำให้ทุกท่านประสบความสำเร็จด้วยการเรียนรู้นั่นคือสิ่งที่เราปรารถนาเสมอมาและเป็นเหตุผลที่เราได้มาเรียนรู้ด้วยกันครับในวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วทีมงาน The Library Learn และตัวผมไลออนยุวศิลป์ขอลาไปก่อนครับขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกท่านสวัสดีครับไม่ว่าท่านจะอยากประสบความสำเร็จในด้านใดก็ตามนะครับอยากรวยอยากจะมีศักยภาพสูงสุดในการทำงานอยากจะเป็นนักพูดที่สร้างแรงบันดาลใจคนอยากจะเป็นผู้นำหรืออะไรก็ตามแต่ที่ท่านคิดออกแค่ทุกท่านไขความลับเจ้าสิ่งนี้ได้ความสำเร็จจะเกิดขึ้นเลยสมองครับสิ่งที่ผมพูดจะเกินจริงหรือเปล่าเรามาพูดถึงหนังสือเล่มนี้กันครับ Evolve Your Brain ของดรโจดิเปนซ่าก่อนที่เราจะเริ่มเนื้อหาหนังสือเล่มนี้ขอสารภาพก่อนครับในช่วงปีนี้เป็นปีที่ผมมีโอกาสได้ทำหนังสือของท่านดรโจยากทุกเล่มครับยังจำหนังสือ Becoming Supernatural ได้ไหมครับที่ผมบอกว่ามันยากมากผมขออนุญาตถอนคำพูดครับเล่มนี้ยากกว่าทุกท่านยังจำวิชาชีววิทยาที่เราเรียนตอนอยู่ในห้องเรียนได้ไหมครับในเรื่องของสมองมันจะมีคำศัพท์อะไรหลายอย่างเยอะมากเลยแล้วเราก็ไม่เข้าใจแล้วเราก็หลับในห้องเรียนหนึ่งในนั้นคือผมเองครับแต่ก่อนอื่นเลยจุดประสงค์ในการทำความเข้าใจเรื่องราวจากหนังสือเล่มนี้คือการที่ท่านไปถึง Mastery ครับ Mastery ก็คือผู้ควบคุมทุกอย่างในชีวิตหรือคนที่เข้าถึงศักยภาพสูงสุดของตัวเองเพียงแค่รู้สิ่งนี้ทุกอย่างจบเลยครับก่อนอื่นนี่คือบทเรียนที่ผมนำไปถ่ายทอดในคอร์ส The Mastermind of Millionaire นะครับที่กำลังทำในเดือนตุลาอันนี้จะเป็นส่วนเพียงพื้นฐานหลายท่านอาจจะอยากเข้าใจเรื่องนี้ลึกซึ้งกว่านี้ไว้ฟังคลิปนี้จบค่อยตัดสินใจก็ได้ครับแต่เรามาเริ่มแบบนี้กันก่อนถอดรหัสลับจิตใต้สำนึกสมองและจิตวิญญาณความลับที่จะทำให้ท่านเข้าใจทุกมิติของชีวิตผมจะพาคุณผู้ฟังมาตั้งคำถามกันก่อนนะครับคำถามที่ดีนำมาซึ่งคำตอบที่สร้างสรรค์การจะเข้าใจจิตวิญญาณความสำเร็จการจะเข้าใจการดึงดูดผลลัพธ์ที่ปรารถนาทำไมเราจะต้องเข้าใจสมองสมองก่อกำเนิดสารสื่อประสาทสารสื่อประสาทก่อให้เกิดสภาวะกับอารมณ์เชื่อมโยงซึ่งกันและกันหากเราเข้าใจต้นเหตุของสภาวะการกระทำเปลี่ยนคำพูดเปลี่ยนทัศนคติเปลี่ยนผลลัพธ์ในชีวิตก็ย่อมเปลี่ยนพลังงานที่เกิดขึ้นภายในที่ส่งไปยังจิตวิญญาณก็จะเปลี่ยนอันนี้คือภาพรวมนะครับและมาดูกันว่าลำดับขั้นตอนที่มันก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงมหาศาลในชีวิตนั้นมันทำงานกันอย่างไรก่อนที่จะเริ่มครับผมขออนุญาตให้คุณผู้ฟังหายใจเข้าลึกๆครับเพราะหนังสือเล่มนี้ขนาดคนสรุปยังรู้สึกว่ายากคนที่กำลังฟังอยู่น่าจะต้องทำความเข้าใจแต่ผมสัญญาครับผมจะทำให้เข้าใจง่ายที่สุดคำไหนที่มีศัพท์วิทยาศาสตร์แทรกมาผมจะอธิบายเพิ่มให้ไม่ต้องห่วงครับพร้อมไหมครับเรามาเริ่มกันในหนังสือเล่มนี้ครับ
ดรโจดิเพนซาได้สำรวจศักยภาพที่น่าทึ่งที่เรามีในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราเองครับ โดยใช้ความเข้าใจเรื่องพลังของสมอง เราจะต้องเดินทางผ่านวิทยาศาสตร์ของการปรับตัวของสมองหรือ neuroplasticity ผมอยากให้คุณผู้ฟังจำคำนี้ไว้ครับ neuroplasticity คือความสามารถในการปรับตัวของสมอง ในก่อนศตวรรษที่ 19 เรามีความเชื่อกันว่าสมองเมื่อมันถึงอายุ 25 แล้วมันจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้โครงสร้างของสมองกำหนดความคิดกำหนดคำพูดและการกระทำนั่นหมายความว่าเมื่อมนุษย์ 25 ปีขึ้นไปเขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองไม่ได้เลยเราเคยเชื่อกันแบบนั้นแต่วินาทีนี้ครับพอเราเจอคำว่า neuroplasticity นี่แหละครับสมองส่วนใดก็ตามที่ถูกใช้บ่อยๆมันจะปรับตัวอายุน้อยอาจจะปรับตัวง่ายอายุเยอะก็อาจจะปรับตัวช้านิดนึงแต่มันจะปรับตัวแน่ๆมันจะไม่คงสภาพตายตัวไปทั้งชีวิตเท่านี้ก่อนครับนี่คือ neuroplasticity สุดท้ายแล้วคุณผู้ฟังทุกท่านที่กำลังฟังผมอยู่ไม่ว่าท่านจะมีอายุเท่าไหร่มีวาสนาดีหรือไม่ดีในมุมมองของท่านเปลี่ยนแปลงได้ทั้งหมดครับนี่คือส่วนแรกนะครับเปลี่ยนแปลงได้ทั้งหมดครับนั่นหมายความว่าเรามี growth mindset ตั้งแต่วินาทีนี้แหละครับและเรามาเริ่มความจริงกันเดี๋ยวระหว่างคลิปนะครับผมจะมี tie in Course The Mastermind of Millionaire เพื่อที่ว่าจะทำให้คุณผู้ฟังได้เข้าใจถึงกฎแห่งพลังงานมากขึ้นข้อแรกครับ The Power of Thoughts พลังของความคิดก่อนที่เราจะไปเข้าใจสมองซึ่งมันอยู่ลึกมากส่วนใหญ่เราน่าจะยังไม่เคยเห็นสมองของตัวเองนะครับถ้าเราโชคดีพอเราสัมผัสได้อย่างน้อยก็คือความคิดที่เป็นผลลัพธ์จากสมองถ้าไม่เชื่อทุกท่านหลับตาครับผมขออนุญาตให้คุณผู้ฟังดูความคิดของตัวเองตอนนี้ครับว่ามันมีอะไรผุดขึ้นมาภาพที่มันผุดขึ้นมาชัดขึ้นยิ่งขึ้นไปอีกครับในระดับ1ไปจนถึงระดับ10ภาพที่มันอยู่ในความคิดของท่านเสียงในภาพนั้นเป็นอย่างไรครับเสียงมันจะค่อยๆปะทุขึ้นมามันชัดขึ้นในระดับ1 2 3 4 5ไปจนถึงระดับ10ความรู้สึกที่คุณผู้ฟังเห็นหรือรู้สึกในช่วงแห่งความคิดนั้นเป็นอย่างไรครับตื่นเต้นเบิกบานหดหู่ขนลุกความรู้สึกนั้นมันจะชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับในระดับที่1 2 3 4ไปจนถึงระดับที่10ความรู้สึกนั้นชัดเจนขึ้น 200% ทีนี้ลืมตาได้ครับเมื่อกี้คุณผู้ฟังไม่ได้ลุกไปไหนเลยครับหรือคุณผู้ฟังอยู่ดีๆก็สัมผัสได้ถึงความคิดตัวเองถามว่าความเป็นจริงมีอะไรเปลี่ยนไปไหมครับไม่มีครับคำถามที่สำคัญก็คือความคิดมีพลังใช่หรือไม่ทุกท่านรู้แล้วครับจากที่ทำเมื่อกี้และตรงนี้แหละครับดรโจก็เลยได้เริ่มตรงนี้ความคิดส่วนใหญ่ของมนุษย์เป็นความคิดซ้ำๆเดิมๆและเกิดขึ้นโดยไม่รู้ตัวความคิดเหล่านี้นำไปสู่รูปแบบพฤติกรรมที่ฝังลึกซึ่งอาจทำให้เราติดอยู่ในสภาวะอารมณ์และจิตใจเดิมๆก่อนอื่นครับจำคำว่า neuroplasticity ได้ไหมครับหากเราต้องการเปลี่ยนแปลงตัวเองเราก็จะต้องทำให้สมองเปลี่ยนแปลงการจะเปลี่ยนแปลงสมองความคิดก็จะต้องเปลี่ยนด้วยแต่ส่วนใหญ่แล้วเหตุผลที่การเปลี่ยนแปลงของมนุษย์ไม่ประสบผลสำเร็จสำหรับคนส่วนใหญ่คำตอบเดียวเลยครับเป็นเพราะว่าเขาใช้ชีวิตอยู่แต่ในช่วงความคิดเดิมๆเมื่อมีความคิดเดิมๆพลังงานที่เกิดขึ้นก็จะเป็นพลังงานเดิมๆการกระทำก็เป็นการกระทำเดิมๆวนลูปไม่จบไม่สิ้นการเปลี่ยนแปลงมันก็ไม่เกิดความเป็นไปได้ใหม่ก็ไม่ถือกำเนิดขึ้นนั่นเองเราจะเป็นไปตามสิ่งที่เราคิดครับความคิดกำหนดผลลัพธ์ที่อุบัติขึ้นในชีวิตด้วยความคิดเราเปลี่ยนแปลงโลกได้ทั้งใบเรามาต่อจากตรงนี้ครับการตระหนักรู้ถึงความคิดนี่แหละครับเป็นจุดแรกเริ่มที่จะทำให้คุณผู้ฟังเอาชนะพลังของสมองหรือยกระดับศักยภาพพลังของสมองดังนั้นครับมีแค่คุณผู้ฟังที่จะรู้ว่าใน1 วันความคิดอะไรมันเกิดขึ้นบ่อยหรือนานที่สุดผมอยากให้ทุกท่านลองจดความคิดที่เกิดขึ้นก็ได้ครับ
อย่างในตอนนี้ทุกท่านฟังคลิปนี้อยู่ดีๆความคิดมันก็ไปผุดเรื่องงานอยู่ดีๆมันก็ไปผุดเรื่องความสัมพันธ์ที่ไม่ลงรอยหรืออยู่ดีๆมันก็ผุดว่าอยากจะไปทำอย่างนั้นอยากไปทำอย่างนี้ดูมันไว้ครับเพราะอะไรเพราะเมื่อเรารู้ว่าเรากำลังคิดอะไรเมื่อความคิดที่ไม่ดีเกิดขึ้นเราจะรู้ได้โดยสามัญสำนึกและเราจะไปเปลี่ยนแปลงมันโดยอัตโนมัติแต่ถ้าเราไม่รู้ว่าเราคิดลบความคิดลบนั้นก็จะอยู่ไปเรื่อยๆเพราะเราไม่รู้ครับเปรียบเสมือนการเดินเข้าป่าครับแล้วเผอิญคุณผู้ฟังไปเหยียบกับดักหมีสิ่งแรกที่ต้องทำก่อนที่จะปลดตัวเองออกจากกับดักก็คือเราจะต้องรู้ตัวก่อนว่าเราเหยียบกับดักไปแล้วเห็นไหมครับนี่คือการเปรียบเปรยที่ผมให้คุณผู้ฟังเห็นภาพง่ายๆคำถามที่เราจะมาดูกันต่อถ้าความคิดมันมีพลังแล้วความคิดมันมีอิทธิพลกับโลกกายภาพของเราขนาดไหนมันเปลี่ยนแปลงเราได้ขนาดไหนดร.โจช่วยตอบพวกเราทีผมจะสวมหมวกเป็นดร.โจนะครับดร.โจท่านก็เขียนเอาไว้ว่าพลังของความคิดมีอิทธิพลต่อเราอยู่4ประการประการแรก an innate higher intelligence that gives us life and healing factor ความคิดกำหนดระดับพลังชีวิตและความสามารถในการฟื้นฟูคือการที่จะสรุปหนังสือเล่มนี้ผมจะต้องแนบมากับเล่มนี้ด้วยครับ You are placebo ความจริงเป็นแบบนี้ครับความคิดกับอารมณ์อยู่ด้วยกันครับอยู่ด้วยกันไม่แยกออกจากกันความคิดก่อให้เกิดอารมณ์และอารมณ์ก็ไปสนับสนุนความคิดอีกทีโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเราไม่รู้ตัวยกตัวอย่างเช่นผมเป็นคนคิดลบเวลาทำงานหรืออะไรก็ตามมักจะคิดถึงวิกฤตและหายนะคิดถึงความเป็นไปไม่ได้ต่างๆนานาอารมณ์ที่มันควรจะเกิดขึ้นก็จะเป็นความกลัวความวิตกกังวลหรืออาจจะมีความโกรธเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยและเจ้าอารมณ์ที่มันเป็นพลังงานเนี่ยแหละครับมันจะไปสนับสนุนความคิดอีกทีและทีนี้ครับจากที่คิดลบอยู่แล้วก็จะคิดลบยิ่งกว่าเดิมความคิดกับอารมณ์จึงเป็นขั้วเดียวกันอารมณ์คือพลังงานจำประโยคคลาสสิกที่ผมบอกให้คุณผู้ฟังจำไว้ในหนังสือ You are placebo ได้ไหมครับทุกอย่างคือพลังงานพลังงานที่เหมือนกันจะดึงดูดกันเองอารมณ์ลบพลังงานลบจะดึงดูดสิ่งลบๆเข้ามาในชีวิตของท่านอันนี้คือกายภาพภายนอกกายภาพภายในคุณผู้ฟังเคยเครียดและปวดท้องไหมครับคุณผู้ฟังเคยเครียดและปวดหัวไหมครับคุณผู้ฟังเคยทำงานเครียดๆมากลับบ้านแล้วก็รู้สึกเหนื่อยไหมครับทั้งที่วันหนึ่งมันก็ไม่ได้ขยับอะไรคุณผู้ฟังเคยเครียดมากๆแล้วเผอิญครับเผลอไปพูดจาทำร้ายผู้อื่นโดยไม่รู้ตัวไหมครับมาจากสิ่งนี้ครับพลังงานลบส่งต่ออิทธิพลภายในร่างกายของท่านเช่นเดียวกันความเครียดหรือสภาวะของการเอาชีวิตรอด fight or flight หรือสู้หรือหนีนะครับมันก็จะไปทำให้ยีนที่ไม่ดีเกิดการทำงานเดี๋ยวตรงนี้ได้เรียนรู้ต่อแน่นอนครับแต่พูดง่ายๆก็คือพลังงานลบๆที่มันเกิดจากความคิดและอารมณ์ก็จะส่งผลลบต่อร่างกายของท่านเช่นเดียวกัน healing factor ก็จะไม่ทำงานทีนี้เปลี่ยนไปบริบทหนึ่งครับคุณผู้ฟังทำความคิดของตัวเองให้จดจ่ออยู่กับเรื่องที่ดีและความคิดที่ดีส่งต่ออารมณ์ที่ดีอาจจะเป็นความคิดของการขอบคุณสิ่งรอบตัวนึกถึงข้อดีของผู้อื่นเจ้าอารมณ์ที่ดีก็จะเกิดขึ้นพลังงานที่ดีนั่นเองครับก็จะส่งสัญญาณดีๆไปให้ร่างกายและก็สรรพสิ่งรวมไปถึงจิตวิญญาณด้วยนี่แค่ข้อแรกครับนี่คือภูมิปัญญาอันลึกลับที่ความคิดส่งอิทธิพลกับชีวิตของเราข้อที่ 2 Thoughts are real directly affect the body ความคิดมีตัวตนครับเพราะความคิดส่งสัญญาณไปที่ร่างกายหรือกายภาพเสมอและเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ฟังไปเรียน Epigenetic และจะไขคำตอบข้อนี้แบบชัดเจนเลยข้อที่ 3 We can reinvent ourselves เราสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ขึ้นอยู่กับว่าเราเชื่อหรือไม่พูดง่ายๆนะครับคุณผู้ฟังเองตัวผมเองมนุษย์ทุกคนบนโลกล้วนมีศักยภาพในการเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองอยู่ที่ว่าความเชื่อของเขาคืออะไรถ้าเขาเชื่อว่าชีวิตนี้เปลี่ยนแปลงไม่ได้เขาก็จะส่งพลังงานนั้นไปให้ตัวเองจิตวิญญาณเรื่อยๆสุดท้ายการเปลี่ยนแปลงก็ไม่เกิดต้นเหตุไม่ได้มาจากไหนเลยครับ
ความคิดเราจะเป็นไปตามสิ่งที่เราคิดด้วยความคิดจะเปลี่ยนแปลงโลกได้ทั้งใบและข้อที่4ครับ with this intelligence we are capable of paying attention มนุษย์มีความสามารถในการจดจ่อหรือโฟกัสและความสามารถนั้นนี่เองแหละครับทำให้มนุษย์สามารถเอาชนะร่างกายสภาพแวดล้อมและเวลาผมจะสรุปง่ายๆนะครับมนุษย์คือสิ่งมีชีวิตที่สามารถจดจ่อได้ถึงแม้บางครั้งเรามักจะโดนดึงดูดความสนใจง่ายก็ตามนะครับแต่สิ่งใดที่เราจดจ่อสิ่งนั้นจะขยายใหญ่ขึ้นคุณผู้ฟังครับชีวิตในแต่ละวันของท่านกำลังจดจ่ออยู่กับเรื่องอะไรหลับตาครับแล้วรอดูว่าความคิดที่มันป๊อปอัพขึ้นมาคืออะไรครับท่านจดจ่อกับความวิตกกังวลท่านจดจ่อกับเรื่องที่ทำให้ท่านรู้สึกดีท่านจดจ่อกับสุขภาพอันดีงามของท่านหรือท่านจดจ่อกับความเป็นไปไม่ได้ที่จะเกิดขึ้นจนเกิดความหวาดกลัวลืมตาได้ครับคุณผู้ฟังจดจ่อกับอะไรอยู่ครับทุกวันนี้สิ่งใดที่จดจ่อสิ่งนั้นจะขยายใหญ่ขึ้นครับดังนั้นพยายามจดจ่อเรื่องที่ดีไว้ก่อนครับและเรามาดูส่วนต่อไปกันทีนี้ครับต่อไปนี้จะเป็นแง่มุมวิทยาศาสตร์ของสมองแบบจริงๆหายใจเข้าลึกๆครับผมเองก็ด้วยส่วนแรกที่เราต้องเข้าใจครับองค์ประกอบพื้นฐานของสมองที่มันส่งต่อความคิดเราจะต้องเข้าใจสมองก่อนเพื่อที่เราจะได้ยอมรับความเป็นมนุษย์ว่าเราใช้อารมณ์ในการดำเนินชีวิต 100% ส่วนเหตุผลคือสมมุติฐานหรือผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นโดยมีอารมณ์คอยเหนี่ยวนำหากผมจะพูดถึงโครงสร้างสมองให้ยากที่สุดนะครับมันอาจจะทำให้ท่านนึกถึงตอนมัธยมเลยสมองครับจะมีส่วนประกอบของ pineal gland ครับแล้วก็จะมี cerebellum มี brain stem ที่เปรียบเป็นดั่งก้านสมองยังมี amygdala มี hippocampus มี pituitary ครับ thalamus hypothalamus มี midbrain ที่อยู่ตรงกลางเปรียบเสมือนโซนที่ควบคุมอารมณ์มี corpus callosum กับ neocortex ที่แยกย่อยออกมาครับ neocortex เป็นสมองส่วนที่กำหนดความคิดเชิงเหตุผลโดยจะมี frontal lobe motor cortex sensory cortex temporal lobe ยังไม่หมดครับแต่เอาเท่านี้ก่อนครับจริงๆแล้วคุณผู้ฟังไม่ต้องรู้ลึกขนาดนั้นครับมันลึกเกินไปหากสรุปโครงสร้างสมองมาง่ายๆรู้แค่3ส่วนพอครับทีนี้น่าจะหายใจคล่องกันขึ้นโครงสร้างของสมองมี3ส่วนแรกคือ reptilian สมองส่วน reptilian มีหน้าที่ทำให้มนุษย์ปรารถนาที่จะเอาชีวิตรอดทำให้เรารู้สึกว่าเราจะต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อที่จะไม่ตายนั่นเองสมอง reptilian ครับจึงเป็นสมองส่วนที่ดึกดำบรรพ์ที่สุดซึ่งจะเชื่อมโยงอยู่กับสมองที่2ก็คือสมองส่วน limbic หรือ midbrain ขอตั้งชื่อว่า limbic นะครับสมองส่วน limbic ครับมีหน้าที่บริหารจัดการเกี่ยวกับเรื่องของสภาวะหรืออารมณ์ reptilian ครับทำให้เรารู้สึกมีพฤติกรรมที่จะต้องเอาชีวิตรอดส่วนลิมบิกก็จะเป็นสมองส่วนอารมณ์ทั้ง2ตัวนี้ทำงานควบคู่กันไปกับส่วนที่3 neocortex ครับสมองส่วน neocortex คือสมองส่วนการคิดเชิงเหตุและผลสิ่งมีชีวิตทุกอย่างบนโลกครับมี reptilian และ limbic แต่มีแค่มนุษย์ครับที่ neocortex เกิดพัฒนาการอย่างสูงสุดถ้าเราไม่มี neocortex นะครับอย่างแรกเลยผมจะไม่สามารถสื่อสารภาษานี้กับคุณผู้ฟังได้ผมจะไม่เข้าใจกระบวนการคิด1ไป2ไป3ผมจะไม่เข้าใจตัวอักษรแต่ด้วยความที่มนุษย์มี neocortex ทำให้เราเกิดการตั้งคำถามเกิดการคิดเชิงวิเคราะห์ critical thinking นั่นเองรวมไปถึงการต่อยอดความรู้ที่มีอยู่และการอยากพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้นเพราะเรามี neocortex ส่วน reptilian และ limbic ครับอารมณ์อยากได้นู่นอยากได้นี่รู้สึกกลัวรู้สึกเกลียดรู้สึกดีใจตื่นเต้นอะไรที่เกี่ยวกับอารมณ์ reptilian กับ limbic จัดการหมดเลยครับแต่ประเด็นสำคัญอยู่ตรงนี้ reptilian กับ limbic เปรียบเสมือนพี่ใหญ่ครับอยู่มานานเก๋าส่วน neocortex เพิ่งเกิดครับเป็นน้องใหม่ก็เลยยังไม่สามารถที่จะต่อกรกับพี่ใหญ่เช่นส่วนของ limbic และ reptilian ได้มันก็เลยเป็นเหตุผลครับตราบใดที่เราเป็นมนุษย์เราจะยังใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผลเสมอครับเท่านี้เลยครับ
ถึงแม้เราจะมีเหตุผลครับแต่สุดท้ายแล้วเราก็ยังตัดสินใจเหตุและผลโดยมีอารมณ์คอยเหนี่ยวนำที่คุณผู้ฟังต้องเข้าใจสิ่งนี้เพื่อที่จะได้เข้าใจธรรมชาติของมนุษย์เราเป็นสิ่งมีชีวิตที่ถูกขับเคลื่อนด้วยอารมณ์ครับนี่คือส่วนแรกครับคุณผู้ฟังเข้าใจโครงสร้างของสมองอันเป็นที่เรียบร้อยแล้วพอถึงตรงนี้คุณผู้ฟังก็ไม่ต้องสงสัยเลยครับว่าทำไมเวลาช่วงที่เหนื่อยช่วงที่เครียดช่วงที่หิวหรือช่วงที่กลัวการคิดอะไรที่มันเป็นเหตุเป็นผลมันเป็นเรื่องที่ยากมากเลยเพราะช่วงเวลานั้นสมองส่วนอารมณ์ครับได้เข้ามาควบคุมสมองส่วนเหตุผลอันเป็นเรียบร้อยแล้วนั่นเองและในโลกนี้ส่วนใหญ่ไม่รู้สิ่งนี้ครับเขาอาจจะเผลอคิดไปเองว่าตัวเขานั้นมีเหตุผลแต่จริงๆแล้วใครก็ตามที่คิดว่าตัวเองมีเหตุผล 100% ส่วนใหญ่ใช้อารมณ์ 100% ครับมันคือความจริงเพราะสุดท้ายแล้วสมองกำหนดชีวิตของเราอยู่ทีนี้ส่วนต่อไปครับเรารู้โครงสร้างของสมองแล้วถ้าเราต้องการพัฒนาสมองล่ะครับดรโจเราต้องรู้อะไรเราจะเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของสมองที่จะกำหนดความคิดและผลลัพธ์ในชีวิตได้อย่างไรข้อที่2 neuroplasticity ครับข้อนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องการปรับตัวของสมองกันความสามารถของสมองในการเปลี่ยนแปลงตัวเองหรือ neuroplasticity เป็นหัวใจสำคัญของหนังสือเล่มนี้ดรโจอธิบายว่าทุกความคิดความรู้สึกและประสบการณ์จะสร้างการเชื่อมต่อของเซลล์ประสาทครับซึ่งเซลล์ประสาทจะมีการไซแนปจะมีตัวไซแนปคอยเชื่อมโยงซึ่งกันและกันยิ่งเรามีความคิดหรือพฤติกรรมแบบใดมากเท่าไหร่การเชื่อมต่อของเส้นประสาทก็จะยิ่งแข็งแรงมากขึ้นเท่านั้นการเลือกความคิดและการกระทำใหม่ที่ท่านตั้งใจเนี่ยแหละครับคือการปรับตัวของสมองที่จะเกิดขึ้นผมจะสรุปง่ายๆนะครับคุณผู้ฟังเคยได้ยินประโยคที่ว่า use it or lose it ไหมครับอะไรที่ใช้บ่อยๆมันจะยิ่งแข็งแกร่งเซลล์ประสาทส่วนใดก็ตามที่ถูกใช้งานบ่อยๆมันจะเชื่อมโยงและมันจะเกิดการแข็งแกร่งเกิดความแข็งแรงของเส้นประสาทดันมากขึ้นทีนี้แหละครับพลังนี้จะเป็นปัญหาหรือจะเป็นโอกาสขึ้นอยู่กับท่านเลยสมมุติในชีวิตแต่ละวันส่วนใหญ่มนุษย์คนหนึ่งใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับความคิดลบๆทำสิ่งที่ไม่ได้ก่อให้เกิดการพัฒนาใช้เวลาไปกับเรื่องไม่สำคัญเจ้าเซลล์ประสาทของการคิดเรื่องลบๆและพฤติกรรมทำเรื่องไม่สำคัญมันก็จะแข็งแรงขึ้นการจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนใหม่ก็จะมีแรงต้านมากขึ้นสมมติครับมีคนคนหนึ่งอยากจะลดน้ำหนักแต่เผอิญครับโอ้โหช่วงก่อนหน้านี้กินขนมไม่ดูแลสุขภาพปล่อยให้ตัวเองน้ำหนักเกินไม่เคยออกกำลังกายนอนก็น้อยเซลล์ประสาทที่ไม่ดีในการดูแลสุขภาพมันก็จะแข็งแรงมากขึ้นและทีนี้แหละครับพอคนคนนั้นอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเขาจะเจอแรงต้านเยอะมากเขาอาจจะต้องใช้เวลานานกว่าคนอื่นในการที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่แต่ถึงอย่างไรก็ตามเขาสามารถเปลี่ยนแปลงได้ครับแล้วการเปลี่ยนแปลงคนคนนี้ต้องการเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อที่จะมีสุขภาพดีเขาจะต้องทำอย่างไรอย่างแรกเลยครับไม่ต้องคิดอะไรเลยลงมือทำก่อนลงมือทำบวกวินัยครับการมีวินัยกับสิ่งที่ทำมันคือการเชื่อมโยงเส้นประสาทแห่งวินัยมากขึ้นออกกำลังกาย10วันเส้นประสาทอาจจะเริ่มเชื่อมต่อกันแต่ถ้า10ปีเส้นประสาทแห่งวินัยการออกกำลังกายครับจะเชื่อมกันอย่างเหนียวแน่นวันไหนที่ไม่ได้ออกกำลังกายเหมือนขาดอะไรไปบางอย่างนั่นแหละครับคือการที่เส้นประสาทแห่งวินัยได้เชื่อมต่อกันแล้วมันคือความหวังครับคุณผู้ฟังการจะเริ่มต้นสร้างกิจวัตรที่ดีหรือสร้างความคิดที่ดีช่วงแรกมันอาจจะยากเพราะสมองยังไม่ชินเซลล์ประสาทยังไม่เคยเชื่อมต่อกันแต่พอทุกท่านทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเซลล์ประสาทที่ดีจะเริ่มเชื่อมกันเรื่อยๆแล้วการเชื่อมกันของเซลล์ประสาทที่ดีมันต่อยอดไปสู่ความสำเร็จแน่ๆครับ use it or lose it ดังนั้นการปรับตัวของสมองจะมีโครงสร้างอยู่2แบบจะมีอยู่2รูปแบบครับแบบแรกคือการปรับตัวของโครงสร้างการปรับตัวนี้เกิดขึ้นเมื่อสมองสร้างหรือทำลายการเชื่อมต่อทางประสาทหรือ synapses เพื่อตอบสนองต่อการเรียนรู้และประสบการณ์ใหม่ๆยกตัวอย่างเช่นเมื่อคุณผู้ฟังฝึกทักษะใหม่ๆคลาสสิกครับขับรถ
เวลาคุณผู้ฟังขับรถยังจำวันแรกที่ต้องมองกระจกปรับกระจกดูเกียร์เหยียบเบรกบางทีหันไปมองเหยียบคันเร่งด้วยยังจำวันนั้นได้ไหมครับวันแรกที่ท่านขับรถแต่ทำไมกันครับพอขับมานานเรื่อยๆท่านสามารถทำทุกขั้นตอนทุกกระบวนการได้โดยไม่ต้องคิดด้วยซ้ำเพราะเซลล์ประสาทเกิดการเชื่อมโยงซึ่งกันและกันเรียบร้อยแล้วครับเซลล์ประสาทที่เป็นส่วนประกอบกับทักษะการขับรถของท่านอาจจะเป็นการมองการสังเกตการคาดการณ์การใช้เท้าเหยียบคันเร่งเหยียบเบรกการหมุนพวงมาลัยการเปลี่ยนเกียร์เปลี่ยนกระจกเซลล์ประสาทเปลี่ยนเป็นที่เรียบร้อยเกิดการเชื่อมโยงกันส่วนเซลล์ประสาทไหนที่มันไม่ค่อยได้ถูกใช้มันก็จะหายไปเรื่อยๆมันก็จะฝ่อลงเรื่อยๆครับแต่จะฝ่อจนหายไปเลยไหมอาจจะไม่ครับอาจจะฝ่อไปแล้วสามารถกลับมาเคาะสนิมให้มันฟื้นได้นั่นเองขณะเดียวกันครับเส้นทางประสาทที่ไม่ได้ใช้ที่ผมบอกไปเมื่อกี้อาจจะถูกกำจัดออกไปบางส่วนที่เรียกว่า synaptic pruning ซึ่งการกำจัดส่วนที่ไม่ใช้ก็เพื่อที่จะเพิ่มที่ว่างให้กับส่วนที่จำเป็นนั่นเองเพราะพื้นที่ในนี้มีจำกัดครับกับรูปแบบการปรับตัวที่ 2 functional plasticity การปรับตัวของการทำงานครับเมื่อสมองบางส่วนได้รับความเสียหายครับอันนี้จะเกิดผลลัพธ์หรือการปรับตัวแบบนี้ขึ้นทันทีคุณผู้ฟังเคยเห็นไหมครับที่ว่าคนตาบอดเขาจะมีความสามารถในการใช้หูดีกว่าคนที่ตาปกตินั่นแหละครับสมองปรับตัวแบบนั้นครับอะไรที่ไม่ได้ใช้สมองจะเปลี่ยนพลังงานจากจุดนั้นไปไว้ในส่วนที่มันยังใช้ได้อยู่ซึ่งมหัศจรรย์มากนะครับหากเราสูญเสียการได้ยินแสดงว่าสมองไม่จำเป็นจะต้องเอาพลังงานไปใช้กับการได้ยินงั้นเอาพลังงานที่เหลือไปใช้กับการมองเห็นไปใช้กับการได้กลิ่นลิ้มรสหรือสัมผัสมหัศจรรย์มากครับนี่คือการปรับตัวในเชิงของการทำงานและต่อไปนี้จะเป็นรูปแบบการเอา neuroplasticity มาใช้กับสมองของท่านครับหากท่านทำแบบนี้บ่อยๆสมองท่านจะเปลี่ยนโครงสร้างและมันจะนำพาชีวิตที่ท่านปรารถนามาเรื่อยๆข้อแรกเรียนรู้สิ่งใหม่ครับใช่ครับตอนนี้คุณผู้ฟังก็กำลังทำอยู่ครับเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอย่าปล่อยให้ตัวเองเรียนรู้แต่สิ่งเดิมๆเพราะเมื่อเราอยู่กับความคิดเดิมๆความเป็นไปได้ใหม่มันก็จะไม่เกิดทุกครั้งเวลาเราเรียนรู้สิ่งใหม่ครับอาจจะเป็นภาษาใหม่กิจกรรมใหม่ๆทำอาหารออกกำลังกายสมองจะปรับตัวแล้วสร้างการเชื่อมต่อใหม่ๆซึ่งมันจะส่งเสริมความสามารถในการคิดเชิงลึกด้วยครับมันจะทำให้เกิด neuroplasticity สมองจะเกิดความแข็งแรงในบางส่วนของเซลล์ประสาทมากขึ้นดังนั้นครับอย่าหยุดเรียนรู้ครับ lifelong learning ข้อที่ 2 การทำสมาธิและการฝึกจิตครับทำไมการทำสมาธิและการฝึกจิตมันมีผลต่อการปรับตัวของสมองกันดร.โจท่านบอกว่าการฝึกจิตหรือการทำสมาธิคือการช่วยกระตุ้นการเปลี่ยนแปลงของคลื่นสมองครับคลื่นสมองครับที่เราพูดกันบ่อยๆครับอัลฟาทีตาเบต้าแกมมาอะไรก็ตามแต่คลื่นสมองเปรียบเสมือนสภาวะที่จะทำให้สมองปรับตัวได้ง่ายมากขึ้นยกตัวอย่างครับยังจำเด็กทารกได้ไหมครับผมไม่น่าถามว่าคุณผู้ฟังยังจำตอนตัวเองเป็นทารกได้ไหมเพราะไม่น่าจะจำได้เราน่าจะเคยเห็นเด็กทารกเหตุผลอะไรกันที่เด็กทารกใช้เวลา 90% ไปกับการนอนผมจะอธิบายเชิงวิทยาศาสตร์เล็กน้อยนะครับการนอนทำให้เราได้กลับเข้าไปเชื่อมอยู่กับสมองขึ้นเดลต้าซึ่งเป็นคลื่นสมองที่นิ่งที่สุดโดยเฉพาะเด็กทารกครับคลื่นสมองของพวกเขาจะมีเป็นแค่เดลต้าทีตาเพราะคลื่นเหล่านี้คือสภาวะที่เหมาะสมในการทำให้สมองเกิดวิวัฒนาการเด็กทารกเขาเพิ่งเกิดครับสิ่งที่เขาต้องการมากที่สุดคือการมีชีวิตรอดเขาจะต้องวิวัฒนาการให้เร็วที่สุดมารดาธรรมชาติจึงสั่งให้เขานอนเพื่อที่คลื่นสมองจะเป็นเดลต้าการทำสมาธิก็คือการเปลี่ยนคลื่นสมองของเราให้ไปอยู่ในคลื่นที่นิ่งเช่นอัลฟาเทตาหรือเดลต้านะครับยิ่งเราเป็นผู้ใหญ่คลื่นสมองของเราจะเริ่มไปอยู่กับคลื่นที่มันไม่นิ่งเช่นเบต้า
เบต้าสูงเบต้ากลางเบต้าต่ำแยกได้เป็นแบบนี้อีกนะครับแต่การทำสมาธิมันคือการสร้างสภาวะให้สมองเกิดการวิวัฒนาการครับผมเฉลยเลยก็ได้ครับคุณผู้ฟังสงสัยไหมครับทำไมผมถึงพูดชัดถ้อยชัดคำผมถึงสามารถอธิบายเรื่องยากๆให้ทุกท่านเข้าใจง่ายผมฝึกครับผมฝึกให้สมองได้อยู่กับสภาวะที่นิ่งและให้เขาปรับตัวเองและผมไม่ได้ไปทำอะไรกับเขาโดยตรงผมแค่ฝึกครับทุกท่านและทุกท่านก็ทำได้ครับเพียงแค่ต้องมีวินัยเท่านั้นเองทีนี้ตัวที่3ครับคุ้นเคยครับตัวนี้คลาสสิกออกจากคอมฟอร์ตโซนบ่อยๆมันคือการปรับตัวในสภาวะที่ไม่คุ้นเคยเมื่อเราต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ไม่คุ้นเคยครับสมองจะปรับตัวด้วยการสร้างวงจรใหม่เพื่อตอบสนองต่อความท้าทายยกตัวอย่างเช่นสำหรับบางท่านนะครับที่เคยต้องใช้ชีวิตที่ต่างประเทศจะรู้เลยว่าในช่วงแรกของการปรับตัวมันคือหนังชีวิตเรื่องหนึ่งเลยวัฒนธรรมเปลี่ยนภาษาเปลี่ยนอาหารการกินเปลี่ยนการวางตัวเปลี่ยนแต่มันจะยากแค่ช่วงแรกพออยู่ไปเรื่อยๆสมองเริ่มปรับตัวท่านก็จะเริ่มใช้ชีวิตอยู่ในต่างแดนได้ง่ายมากขึ้นต้นเหตุที่ทำให้ท่านใช้ชีวิตได้ง่ายมากขึ้นก็เป็นเพียงเพราะสมองปรับตัวครับแล้วการกระทำความคิดก็เปลี่ยนตามดังนั้นครับหากท่านต้องการก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในสมองออกไปเจอคนใหม่ๆไปสถานที่ใหม่ๆไปทำสิ่งใหม่ๆอ่านหนังสือเล่มใหม่ๆทำสิ่งที่ตัวเองรู้สึกว่ามันท้าทายเรื่อยๆออกจากกรอบเดิมๆแล้วท่านจะเจอความเป็นไปได้ใหม่ครับเอาละครับจบเรื่อง neuroplasticity ไว้เพียงเท่านี้เรามาผ่อนคลายกันผมให้คุณผู้ฟังคลายไหล่ตัวเองครับเพราะมันน่าจะเป็นความรู้ที่ตึงพอสมควรหายใจเข้าลึกๆครับแล้วก็จะหักนิ้วจะบิดขี้เกียจอะไรเชิญเลยครับเพราะต่อจากนี้ลึกกว่าเดิมเดี๋ยวจะมีลึกกว่าเดิมครับค่อยๆทำนะครับโอเคเรามาดูส่วนที่3กันการเชื่อมโยงระหว่างจิตใจและร่างกายทีนี้ครับเราจะมาพูดเรื่องของจิตวิญญาณกับร่างกายกันแล้วคุณผู้ฟังยังจำหนังสือ You Are Placebo ได้ไหมครับสำหรับข้อนี้ผมจำเป็นจะต้องพึ่งพาองค์ความรู้จากหนังสือเล่มนี้ดร.โจ ดิสเพนซาได้เริ่มต้นแบบนี้ครับความคิดก่อให้เกิดอารมณ์อารมณ์เป็นพลังงานพลังงานจากอารมณ์ส่งไปที่จิตวิญญาณพลังงานดีจิตวิญญาณก็ดีจิตวิญญาณที่ดีจะดึงดูดสิ่งที่ดีๆพลังงานลบก็ตรงกันข้ามครับกับอีกส่วนหนึ่งอารมณ์พลังงานก็มีอิทธิพลกับร่างกายมหาศาลเช่นกันเหมือนที่ผมได้กล่าวไว้ในตอนแรกแต่มันจะมีอยู่องค์ประกอบหนึ่งเป็นส่วนที่สำคัญมากและคุณผู้ฟังจะเข้าใจเลยว่าเราสามารถเอาชนะกรรมพันธุ์หรือพันธุกรรมของเราได้ความจริงก็คือมนุษย์ครับเคยเชื่อว่าเราจะเป็นแบบที่พ่อแม่ของเราเป็นหน้าตาสีผิวสีผมถ้าเป็นเรื่องกายภาพภายนอกอาจจะมีบางส่วนที่เราจะต้องเหมือนท่านเราจะต้องเหมือนคุณพ่อคุณแม่แต่เรื่องภายในครับนิสัยความคิดการกระทำทัศนคติเราสามารถเปลี่ยนตัวเองให้แตกต่างจากคุณพ่อคุณแม่ของเราได้โดยสิ้นเชิงครับสิ้นเชิงเลยซึ่งถ้าผมเอาสิ่งนี้ไปบอกผู้คนในศตวรรษที่18ผมจะโดนมองว่าตัวเองเป็นพ่อมดเลยนะครับเพราะทุกคนต่างเชื่อว่าเราจะมีความคิดนิสัยใจคอเหมือนพ่อแม่ของเราเท่านั้นแต่ด้วยการวิวัฒนาการของวิทยาศาสตร์ต้องขอบคุณนักวิทยาศาสตร์ครับที่ค้นหาสิ่งนี้เจอดร.โจ ดิสเพนซาครับจึงได้บอกเอาเลยว่าเราเปลี่ยนแปลงได้มากกว่าที่เราคิดมหัศจรรย์ไหมครับดร.โจครับท่านได้บอกไว้ถึงสิ่งนี้ครับความเชื่อมโยงลึกซึ้งระหว่างจิตใจและร่างกายผ่านการทำงานของ neurotransmitter หรือสารสื่อประสาทพูดง่ายๆก็คือสมองส่งพลังงานไปที่ร่างกายนั่นแหละครับสารสื่อประสาทมันจะถูกปล่อยออกมาตามความคิดและอารมณ์ของเราเมื่อเราคิดในเชิงลบร่างกายจะตอบสนองโดยการผลิตสารเคมีเช่นคอร์ติซอลสารสื่อประสาทก็คือฮอร์โมนนั่นเองครับมันเป็นฮอร์โมนความเครียดที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพโดยรวมของเราในทางตรงกันข้ามการจดจ่อในเรื่องเชิงบวกหรือการคิดในเชิงบวกจะสร้างสภาวะของโฮมิโอสเตซิสครับเขาจะช่วยให้ร่างกายผลิตสารเคมีที่ดีต่อสุขภาพเช่น
โดพามีนและออกซิโทซินตัวนี้ผมจะเพิ่มเติมนิดนึงนะครับฮอร์โมนสมองคิดแล้วความคิดส่งพลังงานไปยังนิวโรทรานสมิเตอร์บอกกับต่อมฮอร์โมนว่าผลิตตัวนี้แสดงว่านิวโรทรานสมิเตอร์เป็นสารสื่อประสาทระหว่างสมองกับฮอร์โมนนั่นเองยังตามทันนะครับเรามาต่อกันแล้วการเชื่อมโยงระหว่างร่างกายและจิตใจจึงเป็นเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องเกินจริงเลย mind body connection ร่างกายส่งผลต่อจิตใจจิตใจก็ส่งผลต่อร่างกายเช่นเดียวกันดังนั้นครับความคิดอารมณ์ความเป็นอยู่ทางจิตส่งผลต่อสุขภาพกายการเชื่อมโยงนี้แสดงให้เห็นว่าร่างกายที่เรามีอยู่ในตอนนี้เป็นผลพวงมาจากความคิดของเราด้วยรูปร่างหน้าตาสีผิววันไหนเครียดมากๆหน้าเหี่ยววันไหนอารมณ์ดีหน้าสดชื่นดังนั้นครับไขคำตอบครับการทำสมาธิการทำให้ตัวเองอารมณ์ดีหน้าเราจะเด็กขึ้นนั่นเองและไม่ต้องเสียเงินสักบาทครับร่างกายจะเปลี่ยนไปตามความคิดของเราและก่อนหน้านี้ผมได้อธิบายไปแล้วว่าถ้าจิตใจมันจะส่งผลต่อร่างกายแสดงว่าเราก็ควรที่จะจดจ่อกับความคิดเชิงบวกพยายามอย่าจดจ่อกับเรื่องเชิงลบทุกท่านรู้แล้วครับทีนี้ลองเปลี่ยนบริบทถ้าหากร่างกายส่งผลต่อจิตใจแล้วเราจะดูแลร่างกายได้อย่างไรเพราะอย่างน้อยเรายังจับแขนจับขาจับหน้าตัวเองได้แต่จิตใจเราจับไม่ได้เราทำได้แค่รู้สึกทำตามนี่ครับแล้วร่างกายจะสนับสนุนจิตใจข้อแรกออกกำลังกายครับแน่นอนว่าสิ่งนี้การพัฒนาตัวเองเขาน่าจะพูดกันไว้เยอะและคุณผู้ฟังเองก็ได้ทำไว้บ้างแล้วการออกกำลังกายส่งผลกระทบอย่างลึกซึ้งต่อสุขภาพจิตเพราะมันจะทำให้เกิดการสื่อประสาทไปยังฮอร์โมนที่ดีครับฮอร์โมนแห่งความสุขเอนโดรฟินเซโรโทนินและโดพามีนซึ่งมันจะทำให้ท่านควบคุมอารมณ์ได้ดีขึ้นและถ้าเราควบคุมอารมณ์ได้เราก็ควบคุมชีวิตของเราได้ง่ายมากขึ้นนั่นเองครับวิธีที่2อาหารครับโภชนาการอาหารที่เรารับประทานมีบทบาทสำคัญในการทำงานของสมองอาหารที่ไม่ดีโดยเฉพาะอาหารที่มีน้ำตาลและไขมันไม่ดีในปริมาณที่สูงมันก็ส่งผลต่อสมองลองสังเกตดูครับมื้อไหนอาหารดีต่อสุขภาพท่านกินเสร็จท่านรู้สึกดีท่านรู้สึกเฟรชหรือสดชื่นแต่มื้อไหนที่กินไขมันไม่ดีอาหารที่มันอุดมไปด้วยน้ำตาลมากๆเข้าอยู่ดีๆท่านก็รู้สึกหมดแรงท่านรู้สึกหงุดหงิดง่ายอาหารครับมันคือเชื้อเพลิงครับดังนั้นอาหารที่อุดมไปด้วยกรดไขมันโอเมก้า3สารต้านอนุมูลอิสระและวิตามินที่พบได้ในผักผลไม้จะช่วยบำรุงสมองความจริงก็คือถ้ามีอาหารมาวางตรงหน้าคุณผู้ฟังตอบได้ครับว่าอาหารนั้นมีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์มีมากหรือมีน้อยท่านตอบได้ครับจะเลือกอาหารที่มาจากออร์แกนิกธรรมชาติหรือไม่ปรุงแต่งหรือถ้าปรุงแต่งก็ปรุงแต่งน้อยๆท่านดูออกครับแล้วเรามาดูข้อที่3กันการเชื่อมโยงระหว่างลำไส้และสมองครับ gut brain axis สำหรับข้อนี้ครับคุณโรสน่าจะถูกใจสิ่งนี้ครับก็คือเจ้าของผลิตภัณฑ์ที่เราถ่ายอินในช่วงแรกนะครับซึ่งแน่นอนว่าคุณภาพของลำไส้ส่งผลต่อสุขภาพสมองและร่างกายต้องขอบคุณโรสด้วยนะครับที่ให้การสนับสนุนสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้แต่เรามาดูตรงนี้กันก่อนหนึ่งในด้านที่น่าสนใจในการเชื่อมโยงระหว่างจิตใจกับร่างกายก็คือลำไส้กับสมองครับหรือ gut brain axis มันหมายถึงการสื่อสารระหว่างระบบย่อยอาหารกับสมองทำไมเวลาเราเครียดแล้วอาหารไม่ย่อยเพราะเขาเชื่อมต่อกันครับเขาจะต้องเชื่อมต่อซึ่งกันและกันเหตุผลเป็นแบบนี้ครับสมองใช้พลังงานเยอะและอาหารก็เป็นพลังงานอาหารส่วนใหญ่ที่เรากินเข้าไปจะไปอยู่ไหนครับลำไส้ดังนั้นหากสมองต้องการพลังงานให้ด่วนที่สุดถ้าผมเป็นสมองผมก็จะบอกลำไส้ว่าขอพลังหน่อยครับผมคงไม่ไปขอพลังกับหัวใจไม่ไปขอพลังกับตับไม่ไปขอพลังกับกล้ามเนื้อไหมครับผมไปขอพลังกับกระเพาะอาหารเลยง่ายสุดหรือลำไส้ดังนั้นครับลำไส้จึงมีเส้นประสาทหลายล้านเส้นจนเรากล้าเรียกมันว่ามันคือสมองที่2มีจุลินทรีย์จำนวนมากที่สามารถส่งผลต่อสุขภาพจิตการวิจัยแสดงให้เห็นว่าการไม่สมดุลของจุลินทรีย์ในลำไส้จะทำให้เกิดปัญหาสุขภาพจิตครับ
วิตกกังวลซึมเศร้าเครียดดังนั้นครับการรักษาสุขภาพลำไส้ด้วยการทานโปรไบโอติกหรือจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ผมทายอินไปช่วงแรกก็ได้นะครับส่งผลต่อสุขภาพจิตครับและย้ำอีกครั้งนี่ไม่ใช่การโฆษณาครับนี่คือแฟกต์ครับนี่คือวิทยาศาสตร์และสุดท้ายครับตัวที่4ข้อนี้คิดว่าง่ายที่สุดและผมจะให้คุณผู้ฟังทำด้วยเลยบุคลิกภาพครับผมขออนุญาตให้คุณผู้ฟังครับยกแขนขึ้นมาครับแล้วก็ทำท่าเหมือนว่ากำลังชนะหรือได้รางวัลอะไรบางอย่างแล้วนั่งหลังให้ตรงครับตามองไปข้างหน้าทีนี้เอามือลงได้ครับยื่นหน้าอกครับรู้สึกอย่างไรบ้างครับรู้สึกอยู่ดีๆก็มีความสุขหรือรู้สึกมีความฮึกเหิมขึ้นมาโดยที่เราไม่ได้ไปทำอะไรมากมายเลยเพียงแค่เราเปลี่ยนบริบทท่าทางมีผลต่ออารมณ์ครับดังนั้นปรับบุคลิกภาพของท่านให้ดีอยู่เสมอผมขออนุญาตนำกฎจากดร.จอร์แดน ปีเตอร์สันครับจงยืนให้ตัวตรงอกผายไหล่พึงจงใช้ชีวิตด้วยการมีท่าทีแบบผู้ชนะและท่านจะเป็นผู้ชนะนี่คือข้อที่4ครับท่าทางกายจะมีอิทธิพลต่อสภาวะอารมณ์การยืนหรือนั่งหลังตรงจะเสริมสร้างความมั่นใจและปรับปรุงอารมณ์และอารมณ์อันเป็นพลังงานนั้นก็จะส่งไปที่สมองนั่นเองทีนี้ครับทุกท่านผมพูดถึงการเชื่อมระหว่างจิตใจและร่างกายไปแล้วหลังจากนี้จะลึกกว่าเดิมแล้วนะครับขอให้คุณผู้ฟังหายใจเข้าลึกๆครับผ่อนคลายไหล่ของตัวเองต่อจากนี้เราจะพูดถึงวิทยาศาสตร์ที่เล็กที่สุดขออนุญาตย้อนกลับไปในคลิปจักรวาลและจิตวิญญาณหรือควอนตัมและจิตวิญญาณควอนตัมคือกฎฟิสิกส์ในโลกระดับของอะตอมซึ่งมันเล็กที่สุดถูกต้องไหมครับมนุษย์เราเองก็มีโลกควอนตัมของเราเช่นกันเป็นโลกที่เล็กที่สุดถ้าเราไขความลับความเล็กจิ๋วนี้ได้ท่านจะกลายเป็นผู้อยู่เหนือมนุษย์ทันทีเรามาดูกันว่าผมพูดเกินจริงหรือเปล่าต่อจากนี้เราจะพูดในแง่มุมที่ลึกซึ้งที่สุดเข้าใจได้อาจจะยากหรือซับซ้อนในบางจุดแต่ถึงอย่างไรก็ตามท่านต้องรู้บทเรียนนี้แพงมากขอให้ทุกท่านรับสิ่งนี้ไว้เพราะชีวิตท่านจะไม่เหมือนเดิมจากวินาทีนี้ Epigenetics ครับ Epigenetics คือแนวคิดซึ่งเป็นการศึกษาเกี่ยวกับวิธีที่ร่างกายเกิดการเปลี่ยนแปลงในระดับของยีนส์พูดง่ายๆก็คือสิ่งแวดล้อมพฤติกรรมหรือความคิดของเรามีอิทธิพลต่อการแสดงออกของยีนโดยไม่ต้องเปลี่ยนแปลงลำดับพันธุกรรมหรือ DNA ดั้งเดิมของเราเลยดร.โจดิสเพนซ่าเน้นว่าแม้รหัสพันธุกรรมจะเป็นแผนผังสำหรับโครงสร้างชีวภาพของเราแต่มันก็ไม่ได้ตายตัวคุณผู้ฟังยังจำคำว่า DNA ได้ไหมครับเราได้ DNA มาจากใครครับคุณพ่อคุณแม่และเราก็เคยเชื่อกันว่าหากเรามี DNA แบบคุณพ่อคุณแม่เราก็เปลี่ยนแปลงมันไม่ได้แล้วเราจะเป็นไปตามคุณพ่อคุณแม่แต่ความจริงแล้วก็คือใน DNA มียีนส์ครับยีนส์คืออนุภาคที่เล็กที่สุดเปรียบได้ดังกับอะตอมในโลกกายภาพและยีนส์ครับมีทุกรูปแบบเลยมียีนส์ดีมียีนไม่ดีมียีนส์แห่งความสำเร็จมียีนส์แห่งความล้มเหลวมียีนส์แห่งความเป็นผู้นำมียีนส์แห่งความเป็นผู้หมดอะไรตายอยากยีนทุกตัวที่ดีและแย่อยู่ในตัวเราซึ่งมันคืออนุภาคที่เล็กที่สุดและประเด็นสำคัญคือเราเลือกได้ว่าเราจะเปิดใช้ยีนส์ตัวไหนครับโอ้มันเริ่มดูลึกลับแล้วใช่ไหมครับนี่แหละครับพอๆกับโลกควอนตัมเลยตรงนี้เรามาเริ่มกันแบบนี้กันครับขออนุญาตย้อนกลับไปในวิทยาศาสตร์แบบควอนตัมและนิวโทเนียนครับโลกกายภาพของเราถูกประกอบขึ้นจากอะตอมซึ่งเป็นอนุภาคที่เล็กที่สุดถูกต้องไหมครับร่างกายของเราก็ถูกประกอบขึ้นมาจากยีนส์ครับซึ่งมันจะส่งสัญญาณและพลังงานให้กับระบบภายในร่างกายของเราแต่จริงๆแล้วยีนส์อาจจะไม่ใช่อนุภาคแรกเริ่มของเราอนุภาคแรกเริ่มของเราก็คือเซลล์ครับซึ่งเซลล์ใหญ่กว่ายีนเซลล์ของมนุษย์ในช่วงแรกเกิดมันมีขนาดเท่าไหร่นึกภาพตามผมครับคุณผู้ฟังหยิบต้นหญ้าขึ้นมาต้นหนึ่งแล้วก็เด็ดใบมันมา1 ใบ
เอาไปจุ่มน้ำสะบัด7 ครั้งนั่นแหละครับขนาดเซลล์ของมนุษย์ช่วงแรกเริ่มเล็กมากใช่ไหมครับแต่เผอิญครับในเซลล์นั้นก็ยังมีโครโมโซมมีนิวเคลียสมี DNA แล้วก็มียีนอยู่ข้างในลองคิดดูสิครับว่ามันจะเล็กขนาดไหนแต่ส่วนที่คุณผู้ฟังจำเป็นต้องรู้ก็คือการเปิดใช้ยีนครับหากเราเข้าใจการทำงานของยีนและเราเปลี่ยนการทำงานของมันได้ร่างกายนิสัยความคิดทุกอย่างในชีวิตจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเฉกเช่นเดียวกันท่านจะกลายเป็นผู้อยู่เหนือความเป็นมนุษย์ในทันทีซึ่งคำว่า epigenetics ก็แปลได้ว่าเหนือพันธุกรรมครับเหนือมนุษย์ยีนทำงานอย่างไรล่ะถ้าหากยีนมันมหัศจรรย์ขนาดนั้นไหนเล่าให้ฟังหน่อยสิครับดรโจว่ายีนมันมีที่มาที่ไปอย่างไรเรามาเริ่มกันครับร่างกายของเรามีอวัยวะลึกลงไปส่องเข้าไปภายในมีสมองมีปอดมีตับหัวใจม้ามเส้นเลือดน้ำเหลืองและอีกนับไม่ถ้วนที่คอยทำงานกันอย่างสมัครสมานสามัคคีลึกลงไปในอวัยวะเหล่านั้นล้วนเกิดการประกอบขึ้นมาจากเซลล์ในเซลล์เหล่านั้นมีนิวเคลียสซึ่งเป็นบ้านของแหล่งกำเนิดพันธุกรรมในนิวเคลียสมีโครโมโซมซึ่งเปรียบเสมือนกลุ่มก้อนของ DNA ที่กำลังอาศัยอยู่รวมกันนึกภาพทรายครับคุณผู้ฟังไปหยิบทรายมา1 กำมือมันก็คือก้อนทรายแต่ในก้อนทรายเหล่านั้นมันก็คือทรายจำนวนอนันต์ครับจำนวนมหาศาลอยู่รวมกันถ้าคุณผู้ฟังหยิบทรายมาสักเม็ดหนึ่งมันจะเล็กมากๆหากเทียบกับก้อนทรายถูกต้องไหมครับเจ้าเม็ดทรายเม็ดเล็กๆนั้นก็คือ DNA และใน DNA ครับมียีนส์อยู่ข้างในผมคงไม่ต้องอธิบายนะครับมันเล็กขนาดไหนผมก็คงจินตนาการได้ไม่ถึงระดับนั้นเหมือนกันดังนั้นใน DNA จึงมียีนส์นี่คือส่วนที่เล็กที่สุดซึ่งมีหน้าที่อะไรยีนส์มีหน้าที่รอคอยสัญญาณหรือพลังงานจากเซลล์และยังจำได้ไหมครับหากเราเปลี่ยนแปลงในอะตอมในโลกกายภาพได้ทุกอย่างที่มองเห็นก็จะเปลี่ยนตัวเราก็เชกเช่นเดียวกันในร่างกายของเรามีมัลติเวิร์สของเราทุกเวอร์ชันซ่อนอยู่ครับความเป็นไปได้มีไม่สิ้นสุดเชกเช่นเดียวกับโลกควอนตัมเราเพียงแค่ต้องรู้ว่าเราจะเปิดใช้ยีนส์ตัวไหนยีนส์ดียีนส์แย่ยีนแห่งความขี้เกียจยีนแห่งความขยันคำถามก็คือสมมติอยากประสบความสำเร็จอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทางที่ดีขึ้นแล้วต้องใช้ยีนส์ที่ดีแล้วเปิดใช้ยังไงตรงนี้คือจุดที่แพงมากทุกท่านฟังให้ดีนะครับยีนส์ในทางร่างกายเราจะเป็นคนดีหรือเลวขึ้นอยู่กับว่าเราส่งสัญญาณไปที่ยีนส์ตัวไหนยีนส์ตัวไหนถูกใช้บ่อยมากกว่ากันยีนส์บางตัวถูกปิดชั่วคราวไปจนถึงปิดถาวรบางตัวก็ถูกใช้ชั่วคราวไปจนถึงไม่เคยถูกใช้งานเลยและตัวไหนที่ถูกใช้บ่อยๆก็จะแข็งแกร่งตัวไหนที่ไม่ถูกใช้ก็จะถดถอย use it or lose it และย้อนกลับไปในคลิป placebo ครับประโยคที่ผมให้คุณผู้ฟังจำยังจำได้ไหมครับทุกสรรพสิ่งคือพลังงานและพลังงานที่มันเหมือนกันจะเข้าหากันยีนก็เชกเช่นเดียวกันครับมันจะรับพลังงานที่คล้ายกับมันเสมอการเปิดใช้งานยีนก็คือความคิดของเราส่งผลต่ออารมณ์มีพลังงานนั้นเปรียบเสมือนสัญญาณบางอย่างที่จะส่งทะลุเข้าไปยังเซลล์และเซลล์พอเห็นสัญญาณนี้ก็จะส่งสัญญาณนี้แหละไปที่ยีนที่สามารถรับสัญญาณนั้นได้หากคุณผู้ฟังใช้เวลาส่วนใหญ่คิดแต่เรื่องที่ดีใช้ชีวิตด้วยการสร้างพฤติกรรมความสำเร็จหรืออะไรก็ตามที่ทำให้คุณมีพลังงานชีวิตมากขึ้นเซลล์ครับก็จะรับสัญญาณนั้นแล้วมันก็จะส่งสัญญาณนั้นไปยัง DNA และยีนส์ส่วนยีนตัวไหนที่มันอาจจะเป็นยีนส์ที่ไม่ดีแล้วกันครับมันก็จะไม่สามารถรับสัญญาณนั้นได้เพราะพลังงานที่ไม่เหมือนกันก็จะไม่ดึงดูดกันมหัศจรรย์ไหมครับคุณผู้ฟังผมก็จึงจะถามอีกครั้งครับ
เวลาส่วนใหญ่ในชีวิตของเราจดจ่ออยู่กับเรื่องอะไรอารมณ์ของเราอยู่ในสภาวะแดนบวกหรือแดนลบและไม่ว่าจะเป็นบวกหรือลบมันจะมีผลตามมาเสมอครับทีนี้ครับ หากท่านต้องการเปิดใช้ยีนที่ดีหรือยีนอะไรก็ตามที่มันทำให้ท่านประสบความสำเร็จท่านก็จะต้องส่งพลังงานที่ดีไปเพราะพลังงานจะดึงดูดกันเพื่อที่จะเข้าใจสิ่งนี้ผมจะให้คุณผู้ฟังได้ดูคำถามนะครับเผื่อว่าบางท่านอาจจะมีข้อสงสัยอยู่หรือจะคอมเมนต์ถามก็ได้นะครับตอบไม่ตอบอีกเรื่องหนึ่งนะครับบางครั้งอ่านไม่ทันจริงๆใครเป็นคนสั่งการกันเล่าว่ายีนตัวไหนจะต้องถูกเปิดหรือปิดตัวไหนจะต้องทำงานตัวไหนจะต้องหยุดทำงานใครเป็นคนสั่งการคำตอบคือเซลล์ครับเซลล์เปรียบเสมือนคนที่คอยรับสัญญาณหรือรับพลังงานจากสมองหรือความคิดของเราอ้าวแล้วเซลล์รับพลังงานจากใครหรือมันรับพลังงานมาจากสิ่งใดกันเล่าเซลล์รับพลังงานมาจากเจ้านายของมันแล้วใครคือเจ้านายของมันมนุษย์ครับตัวเราคือเจ้านายเราจึงมีอำนาจในการเปลี่ยนแปลงมันแบบ 100% ครับและพอคุณผู้ฟังเข้าใจสิ่งนี้ท่านได้รู้วิถีของการเป็น epigenetics เป็นที่เรียบร้อยท่านได้รู้ถึงการแปรเปลี่ยนอนุภาคที่เล็กที่สุดในโลกแห่งชีววิทยามันคือควอนตัมในเชิงของชีววิทยานี่เองครับสุดท้ายแล้วเจ้านายที่เป็นมนุษย์ส่งสัญญาณหรือพลังงานอย่างไรความคิดของเขาเองครับความคิดก่อให้เกิดสภาวะก่อให้เกิดพลังงานและพลังงานที่ส่งไปยังเซลล์จะถูกรับเข้าไปเชื่อมต่อกับยีนส่วนจะไปเชื่อมกับยีนตัวไหนก็ขึ้นอยู่กับว่าท่านส่งพลังงานอะไรไปผมจึงขอพูดประโยคนี้อีกครั้งครับเราจะเป็นไปตามสิ่งที่เราคิดความคิดก่อให้เกิดผลลัพธ์แก่เราด้วยความคิดเราเปลี่ยนแปลงโลกได้ทั้งใบทีนี้ครับคุณผู้ฟังผ่อนคลายครับจบครับเนื้อหา epigenetics หายใจเข้าลึกๆครับแล้วก็บิดขี้เกียจเล็กน้อยครับหรือจะไปพักห้องน้ำก็ได้ระหว่างนี้ครับคุณผู้ฟังเข้าใจแล้วว่าเรื่องราวเหล่านี้มันลึกซึ้งขนาดไหนและผมได้ยังเจาะลึกไปอีกในคลาสออนไลน์เดือนตุลาคมนี้ The Mastermind of Millionaire เรามาดูกันครับว่าในนั้นมีอะไรบ้างนี่คือวิชาที่ทรงพลังที่สุดที่พวกเราจะมอบให้แก่ท่านมันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของท่านไปสู่ความเป็นไปได้ใหม่ตั้งแต่ระดับกายภาพไปจนถึงจิตวิญญาณหากทุกท่านสามารถทำให้3องค์ประกอบนี้มีพลังงานที่สูงได้ความเป็นไปได้ใหม่จะเกิดครับและทั้งหมดนั้นอยู่ในตัวท่านมาตั้งแต่แรกแล้วการเรียนรู้และการศึกษาคือสิ่งที่กำหนดอิสรภาพในชีวิตด้วยสิ่งนี้จะทำให้คนกล้าคิดกล้าทำกล้าฝันและกล้าจินตนาการด้วยการศึกษาเราจะสร้างโลกใหม่ได้ทั้งใบนี่คือเหตุผลที่เราจะมาเรียนรู้ด้วยกันในคลาสออนไลน์นะครับ The Mastermind of Millionaire จิตวิทยาความสำเร็จสู่10,000 ล้านสำหรับคอร์สนี้ครับวันเสาร์ที่19ตุลาคมและวันที่26ตุลาคมเริ่มคอร์ส 19:09 นาทีครับและเรามาเรียนรู้กับ The Mastermind of Millionaire กันนะครับเพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระต่อไปจะเป็นส่วนสุดท้ายแล้วกันครับส่วนที่4คลิปนี้น่าจะยาวเป็นชั่วโมงแต่เชื่อว่าคุ้มครับผมเองก็เริ่มเจ็บคอแล้วเหมือนกันสำหรับข้อที่4ครับเราจะมาพูดถึงการฝึกสมองกันจริงๆแล้วรู้แล้วว่าความคิดมีพลังงานสมองเปลี่ยนแปลงได้ด้วย neuroplasticity เราสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เหนือพันธุกรรมได้ด้วย epigenetics ร่างกายส่งผลต่อจิตใจจิตใจก็จะส่งผลต่อร่างกายเราจะมาฝึกสมองของเรากันครับ meditation and visualization การทำสมาธิและการจินตนาการภาพความเป็นไปได้ใหม่ที่ท่านต้องการผมเฉลยแล้วนะครับว่านี่แหละครับคือการฝึกสมองเครื่องมือสำคัญในการปรับสมองใหม่คือการทำสมาธิด้วยการทำสมาธิเราจะสามารถทำให้จิตใจสงบและเปลี่ยนคลื่นความถี่ให้
เป็นสภาวะที่เหมาะสมเพื่อให้สมองเกิดการวิวัฒนาการการตระหนักรู้การสร้างนิสัยทางจิตใจใหม่ๆจะทำให้เราเห็นพลังของการมองเห็นภาพที่เราต้องการกับส่วนที่สองจงจินตนาการถึงความเป็นไปได้ใหม่ๆซึ่งมันจะปรับสมองให้สะท้อนต่อความเป็นจริงนั้นถ้าทุกท่านยังจำโมเดลควอนตัมได้อะตอมในโลกควอนตัมครับมันจะเป็นกลุ่มหมอกเราไปโฟกัสตรงไหนอิเล็กตรอนก็จะไปปรากฏตรงนั้นชีวิตจริงก็เป็นแบบเดียวกันครับความเป็นไปได้มีเป็นอนันต์มีไม่สิ้นสุดเราไปจดจ่อตรงไหนเราก็จะได้ผลลัพธ์นั้นมาผมจึงจะพาคุณผู้ฟังมาเริ่มทำสมาธิสั้นๆครับใช้เวลาไม่ถึง1 นาทีด้วยซ้ำผมขอให้คุณผู้ฟังครับผ่อนคลายหัวไหล่ของตัวเองผ่อนคลายนิ้วมือของตัวเองนั่งให้เต็มเท้าสังเกตแผ่นหลังของท่านที่แห่งนั้นมีกระดูกสันหลังอยู่และมันมีเซลล์ประสาทนับล้านท่านรู้สึกได้ถึงมันหรือไม่ทีนี้ขอให้คุณผู้ฟังปรับการจดจ่อทั้งหมดไปที่จมูกของท่านได้หรือไม่จมูกนั้นมีรูอยู่2 ข้างลมที่เข้าหรือออกมีอุณหภูมิอย่างไรทีนี้ผมขอให้คุณผู้ฟังหายใจเข้าให้ลึกยิ่งกว่าเดิมแล้วก็คลายออกมาให้มากที่สุดตอนที่คลายใกล้จะสุดขอให้ทุกท่านเขม่าท้องเพื่อที่จะให้ลมออกมามากที่สุดและทุกๆครั้งที่หายใจเข้าหรือออกขอให้หน้าท้องของท่านเกิดการป่องออกมาทีนี้พอคุณผู้ฟังได้จดจ่อกับการหายใจผมขอให้ทุกท่านเปลี่ยนการจดจ่อไปไว้ที่หูของท่านณเวลานี้วินาทีนี้การเวลานี้มีเสียงอะไรเกิดขึ้นรอบตัวของท่านบ้างมีใครกำลังพูดอะไรอยู่กับท่านหรือไม่น้ำเสียงของเขาเป็นอย่างไรพลังงานที่เขาส่งให้ท่านเป็นไปในทิศทางไหนด้วยพลังแห่งการได้ยินนี้ท่านสัมผัสได้ถึงสิ่งใดนี่แหละครับคือการเมดิเทตแบบสั้นๆเวลาคุณผู้ฟังไปอยู่นอกสถานที่เวลาทำงานแล้วเบื่อแทนที่จะจับโทรศัพท์แล้วก็ปล่อยให้ความคิดล่องลอยไปอย่างไร้จุดหมายทำในสิ่งที่ผมให้ทำเมื่อกี้ดูครับดูภาพสังเกตดูลมหายใจฟังเสียงได้หมดเลยนั่นคือการเมดิเทตครับแต่ถ้าอยากฝึกจริงๆก็คงต้องนั่งสมาธิเหมือนที่ผมเคยเล่าให้ฟังบ่อยๆครับสุดท้ายแล้วการนั่งสมาธิมันคือการเปลี่ยนคลื่นความถี่สมองคลื่นความถี่สมองในส่วนของเดลต้าทีต้าคือคลื่นที่ทำให้สมองปรับตัวได้ง่ายหรือเปลี่ยนแปลงได้ง่ายเด็กเขาต้องนอนเพราะเขาต้องการคลื่นเดลต้าให้สมองได้พัฒนาการและถ้าคุณผู้ฟังพาตัวเองไปอยู่ในคลื่นที่ดีสมองก็จะโตไวหรือปรับตัวไวเข้าใจอะไรไวเพราะสมองครับทีนี้ข้อที่2ครับข้อแรกเราพูดถึงการทำสมาธิก็เปรียบเสมือนการอยู่กับปัจจุบันทีนี้การตระหนักถึง new possibility ยังจำได้ไหมครับเราจะเป็นไปตามสิ่งที่เราคิดหรือสิ่งที่เราจดจ่อขอให้คุณผู้ฟังหลับตาครับแล้วจินตนาการภาพที่ว่าหากในอีก10 ปีต่อจากนี้ท่านกำลังเห็นตัวเองซึ่งเป็นตัวตนที่ดีที่สุดเท่าที่ท่านจะจินตนาการได้คนคนนั้นเป็นอย่างไรครับทำงานอะไรแต่งกายแบบไหนพูดจาอย่างไรเขาเดินมาเช็คแฮนด์กับท่านนะตอนนี้ครับเขาจับมือเช็คแฮนด์ได้อย่างสง่างามขนาดไหนภาพนั้นมันชัดเจนมากขึ้นครับบรรยากาศรอบๆตัวทำให้ท่านรู้สึกได้ถึงสิ่งนั้นและมันมากขึ้นอีก200-300%เขากำลังพูดให้กำลังใจอะไรกับท่านทีนี้ลืมตาครับนั่นคือ new possibility รูปแบบหนึ่งที่ผมให้คุณผู้ฟังจินตนาการครับตัวตนที่ท่านปรารถนาที่จะเป็นซึ่งจริงๆแล้วท่านกำลังเป็นคนคนนั้นอยู่ใช้เวลาส่วนใหญ่จินตนาการถึงความเป็นไปได้ที่ท่านต้องการครับอย่าใช้เวลาส่วนใหญ่จินตนาการถึงอุปสรรคที่ท่านไม่ต้องการเพราะสุดท้ายแล้วอะไรที่เราจดจ่อมันจะเข้ามาหาเราเป้าหมายชีวิตสูงสุดของคุณผู้ฟังคืออะไรครับคุณผู้ฟังอยากมีผลลัพธ์ในชีวิตแบบไหนครับเต็ม100%
คุณผู้ฟังคิดว่าให้ตัวเองกี่เปอร์เซ็นต์ครับในการประสบความสำเร็จกับสิ่งนั้นค่อยๆตอบในความคิดตัวเองนะครับและคุณผู้ฟังคิดว่าต้องทำอย่างไรครับเพื่อที่จะให้ตัวเลขความสำเร็จนั้นกลายเป็น 100% คุณจะต้องเริ่มต้นทำอะไรตั้งแต่ตอนนี้คุณต้องรู้อะไรคุณต้องสานสัมพันธ์กับใครและคุณจะต้องมีวิถีชีวิตกิจวัตรอย่างไรเพื่อเข้าใกล้ผลลัพธ์นั้นเห็นอะไรไหมครับเมื่อกี้ผมไม่ได้ตอบคำถามอะไรคุณผู้ฟังเลยผมแค่ส่งคำถามไปให้การเปลี่ยนคำถามคือการเปลี่ยนมุมมองคุณผู้ฟังสามารถเอาวิชาเมื่อกี้ไปใช้กับตัวเองได้ครับตั้งคำถามกับตัวเองบ่อยๆว่าตอนนี้เรากำลังต้องการผลลัพธ์อะไรมีอะไรที่เราต้องรู้มีอะไรที่เราต้องเปลี่ยนแปลงมีอะไรที่เราต้องทำบ้างเพื่อที่จะไปถึงสิ่งนั้นตั้งคำถามบ่อยๆครับแล้วจุดโฟกัสมันจะเปลี่ยนทีนี้เรามาดูส่วนสุดท้ายแล้วกันครับ higher state พยายามใช้ชีวิตส่วนใหญ่ไปกับการสร้างสภาวะที่ดียังจำ The Seven Deadly Sin ที่ผมมักจะเอามาเปรียบเปรยได้ไหมครับพยายามอย่าตอบสนองตัวเองด้วยสภาวะมืดทั้ง7ก็คืออิจฉาตัณหาความหยิ่งความตะกละความโลภความขี้เกียจและความโกรธอย่าตอบสนองตนเองด้วย7สภาวะมืดนี้มิฉะนั้นครับพลังงานมันจะค่อยๆตกต่ำลงและเมื่อพลังงานเกิดขึ้นมันก็จะส่งต่อไปยังยีนพลังงานที่ไม่ดีมันจะไปโดนยีนที่ไม่ดีเช่นกันและยีนที่ไม่ดีเมื่อมันถูกทำงานบ่อยๆมันจะแข็งแกร่งขึ้นขยายใหญ่ขึ้นและชีวิตท่านก็จะแย่ลงต้นเหตุมาจากไหนครับพลังงานความคิดของเราเอาละครับจบครับโอ้ปรบมือให้ตัวเองนะครับฟังมาจนถึงจุดนี้ได้ไม่ธรรมดานะครับทุกท่านได้รู้วิชาไปลึกมากก่อนที่เราจะจบเรื่องราวหนังสือ Evolve Your Brain กันผมมีคำถามชวนคิดครับสมมุติว่าสมองของเราถูกทำลายไปจิตวิญญาณและจิตใจจะหายไปด้วยหรือไม่หรือจิตวิญญาณหรือจิตใจจะหายไปด้วยหรือไม่ผมอยากให้คุณผู้ฟังลองคอมเมนต์ตอบผมทีครับสมมุติสมองหรือร่างกายของเราถูกทำลายไปเลยจิตใจจิตวิญญาณความคิดมันจะหายไปด้วยหรือไม่คำตอบจริงๆก็คือผมเองก็ยังตอบไม่ได้ครับแต่ผมจะมีทฤษฎีหนึ่งมาเล่าให้ฟังคำถามนี้เป็นหนึ่งในคำถามที่ซับซ้อนที่สุดในปรัชญาและวิทยาศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับจิตวิญญาณและสมองซึ่งมีแนวทางแตกต่างกันมากๆจากมุมมองทางวิทยาศาสตร์โดยเฉพาะ neuroscience ครับสมองคือศูนย์กลางของกระบวนการทางจิตใจการคิดการรับรู้ความจำอารมณ์และการตัดสินใจสมองเป็นอวัยวะที่สร้างและควบคุมการทำงานเหล่านี้ผ่านกระบวนการเคมีและไฟฟ้าหากสมองถูกทำลายจิตวิญญาณหรือจิตใจก็อาจจะหยุดชะงักหรือหายไปเลยนี่คือทฤษฎีที่1แต่ครับคำถามนี้ยังเกี่ยวข้องในเชิงปรัชญาหากเราไม่อธิบายในเชิงวิทยาศาสตร์แล้วมาอธิบายเชิงปรัชญามันจะได้แบบนี้ครับ 1. ทฤษฎีแบบกายภาพนิยมจิตใจเป็นผลผลิตของสมองและการทำงานของระบบประสาทเมื่อสมองถูกทำลายจิตใจก็จะหายไปกับ 2. ทฤษฎีแบบคู่เอกนิยมหรือ dualism โดยนักปรัชญาอย่างเรเน่ เดสการ์ดเป็นผู้เชื่อในสิ่งนี้นะครับจิตใจและร่างกายเป็นสิ่งที่แยกจากกันจิตใจไม่สามารถถูกทำลายได้ง่ายเหมือนสมองแม้ว่าสมองจะเสียหายแต่จิตใจหรือจิตวิญญาณอาจดำรงอยู่ต่อไปในลักษณะอื่นดังนั้นในมุมมองนี้จิตใจอาจไม่ได้หายไปอย่างสมบูรณ์แบบแม้สมองจะถูกทำลายกับทฤษฎีแบบที่ 3ทฤษฎีแบบเอกนิยมเชิงปฏิบัติครับ emergentism เชื่อว่าจิตใจเกิดจากการทำงานรวมกันของสมองและระบบประสาทแต่เป็นสิ่งที่ซับซ้อนและอาจไม่สลายไปอย่างสมบูรณ์ทันทีบางครั้งสิ่งที่เรียกว่าจิตใจอาจปรับตัวไปเป็นลักษณะอื่นแม้สมองจะเสียหายดังนั้นครับตอนนี้พวกเราก็ยังไม่รู้ครับว่าสมองกับจิตวิญญาณสรุปแล้วเป็นสิ่งเดียวกันหรือไม่ยังตอบไม่ได้ครับและเราไม่รู้จะวิจัยอย่างไรสำหรับวินาทีนี้นะครับแต่เชื่อว่าอนาคตมนุษย์จะต้องค้นพบสิ่งที่ลึกซึ้งกว่านี้อย่างแน่นอนส่วนคุณผู้ฟังจะเชื่ออะไรความเชื่อนั่นแหละครับ
จะกลายเป็นความจริงสุดท้ายนะครับนี่ก็คือบทเรียนจากหนังสือ Evolve Your Brain ของดรโจที่เป็นซ่านะครับก่อนอื่นเลยต้องขอสดุดีผู้เขียนท่านนี้นะครับที่อุตส่าห์ทุ่มแรงกายแรงใจวิจัยสิ่งเหล่านี้มาแล้วก็ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับที่มาเรียนรู้หนังสือเล่มนี้ด้วยกันผมเองก็ไม่รู้ว่าปีนี้จะมีหนังสือยากกว่านี้อีกไหมครับเพราะเล่มนี้ก็ท้าทายพอสมควรและเช่นเคยครับหากคุณผู้ฟังอยากจะเข้าใจเรื่องการยกระดับจิตวิญญาณตัวเองให้ลึกซึ้งกว่านี้พวกเราครับได้จัดเตรียมคอร์ส The Mastermind of Millionaire ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่คือคอร์สที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตทุกท่านจะเข้าใจระบบจิตวิญญาณระบบความคิดไปจนถึงการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมรวมไปถึงผลลัพธ์ทุกอย่างในชีวิตคอร์สนี้จัดมาเพื่อท่านครับกฎ3ข้อที่ผมได้พูดไว้ได้อธิบายไว้ในไทอินเป็นที่เรียบร้อยแล้วและเหตุผลที่คอร์สนี้มีราคาที่สูงเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะมันจะทำให้ความคิดรวมไปถึงจิตวิญญาณของท่านเกิดคอมมิตเมนต์ว่าเมื่อท่านเรียนท่านจะต้องสร้างการเปลี่ยนแปลงท่านได้ทำพันธสัญญากับตัวเองเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับและพันธสัญญาใดก็ตามที่เกิดขึ้นจากการทำด้วยความเต็มใจจากภายในของเรามันล้วนแข็งแกร่งกว่าพันธสัญญาใดๆในโลกนี้ครับนั่นคือเหตุผลที่คอร์สนี้ถูกสร้างขึ้นมาและเช่นเคยครับในวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วครับทางผู้ร่วมงาน The Library Learn และตัวผมไลออนยุวศิลป์รู้สึกเป็นเกียรติมากที่วันนี้เราได้มาเรียนรู้ด้วยกันในวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วครับในวันนี้ขอลาไปก่อนสุดท้ายการเรียนรู้จะทำให้เราค้นพบอิสรภาพในชีวิตอิสรภาพจากความรู้จะทำให้เรากล้าคิดกล้าทำกล้าฝันและกล้าจินตนาการและทุกท่านค้นพบอิสรภาพนั้นแหละครับและสุดท้ายนี่ครับขอให้จักรวาลคุ้มครองทุกท่านครับสวัสดีครับทลายตัวตนเก่าสร้างชีวิตใหม่ด้วยความลับแห่งอาณาจักรควอนตัมครับสิ่งที่ผมจะพูดถึงต่อไปนี้มาจากหนังสือเล่มนี้ครับ Breaking the Habit of Being Yourself คุณผู้ฟังยังจำหนังสือ Atomic Habit ได้ไหมครับหนังสือเล่มนี้ที่เราจะมาพูดถึงกันจะมีความคล้ายคำว่า Atomic ครับแต่เป็นอะตอมจริงๆหนังสือเล่มนี้ครับถูกเขียนขึ้นโดยดรโจดิสเพนซาหากคุณผู้ฟังยังจำหนังสือ Becoming Supernatural You Are Placebo ได้เราแทบจะไม่ต้องคำถามกับงานที่ดรโจดิสเพนซาได้รังสรรค์ขึ้นมาเลยผมจะอธิบายคอนเซปต์ของหนังสือเล่มนี้คร่าวๆนะครับคุณผู้ฟังอยากประสบความสำเร็จไหมครับคุณผู้ฟังอยากจะเป็นคนที่เก่งขึ้นฉลาดขึ้นและมีศักยภาพในชีวิตมากขึ้นไหมครับช่วยตอบผมทีและทั้งหมดนั้นล้วนแล้วจะต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงจากตัวตนเดิมไปสู่ตัวตนใหม่ถูกต้องไหมครับและการที่เราจะเปลี่ยนตัวเองไปสู่ตัวตนใหม่เราก็จะต้องทำสิ่งใหม่นั่นเองนี่คือคอนเซปต์ครับ breaking the habit ก็คือทลายตัวตนเก่าผมอยากให้คุณผู้ฟังลองลิสต์ออกมานะครับอาจจะลิสต์ในหัวหรือจะลิสต์ในกระดาษก็ได้ยิ่งถ้าท่านเขียนมันจะยิ่งออกมาชัดเจนมีพฤติกรรมอะไรหรือนิสัยอะไรบ้างที่ท่านรู้สึกว่านิสัยนี้มันฉุดรั้งท่านจากความสำเร็จอยู่อันนี้คือโซนที่1ขอให้ลองเขียนดูนะครับมันจะมีผลต่อชีวิตท่านมากๆโซนที่2ครับนิสัยที่ท่านเชื่อมั่นว่าถ้ามีนิสัยนี้ติดตัวความสำเร็จจะเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้นท่านจะมีศักยภาพในการใช้ชีวิตมากขึ้นนิสัยเหล่านั้นมีอะไรบ้างลิสต์ออกมาแค่2โซนครับสมมุติว่าผมคิดนิสัยไม่ดีออกเช่นกินอาหารที่ไม่ดีต่อสุขภาพผัดวันประกันพรุ่งใจร้อนชอบรีบตัดสินใจในช่วงเวลาที่โกรธนั่นก็เป็นนิสัยที่ไม่ดีที่ทำให้ผมห่างไกลจากตัวตนที่อยากจะเป็นส่วนนิสัยโซนที่2นิสัยที่จะทำให้คุณผู้ฟังประสบความสำเร็จมากขึ้นออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอดูแลร่างกายให้สมดุลอ่านหนังสือหรือแม้แต่การพูดในที่ชุมนุมบางท่านกลัวสิ่งนี้มากนะครับแต่รู้ว่านี่แหละนี่คือนิสัยที่สำคัญลิสต์ออกมาก่อนครับเท่านี้ก่อนและเดี๋ยวหลังจากนี้ถ้าคุณผู้ฟังฟังคลิปนี้จบท่านจะค่อยๆสลายตัวตนเก่าที่ไม่อยากเป็นก้าวข้ามไปสู่ตัวตนใหม่เปรียบได้ดั่งการตายแล้วเกิดใหม่ครับ
คุณผู้ฟังพร้อมไหมครับคือเนื้อหาหนังสือเล่มนี้เนื้อหาดร.โจสรุปยากทุกเล่มครับเพราะมีความเป็นวิทยาศาสตร์และเป็นวิทยาศาสตร์ควอนตัมที่มันจับต้องไม่ได้เดี๋ยวคุณผู้ฟังเจอบทแรกแล้วจะรู้เลยว่าคุณจะต้องหายใจเข้าลึกๆเพื่อที่จะเรียนรู้สิ่งนี้เรามาเริ่มบทแรกกันครับเฟสหนึ่งครับ The Self ข้อแรกที่เราจะพูดถึงก็คือควอนตัมเรียมครับอาณาจักรควอนตัมอาณาจักรควอนตัมเกี่ยวอะไรกับการพัฒนาตัวเองทุกสรรพสิ่งในโลกล้วนมี energy หรือมีพลังงานตัวตนที่ท่านเป็นอยู่ยิ่งมี energy ที่สูงก็ยิ่งดึงดูดสิ่งดีๆหรือดึงดูดความสำเร็จที่เปรียบดังพลังงานที่สูงแต่ถ้า energy ในตัวท่านไม่ได้สูงท่านก็จะไปดึงดูดสิ่งที่ไม่ดีดึงดูดโชคร้ายดึงดูดอุปสรรคเข้ามาในชีวิตทุกสรรพสิ่งคือพลังงานและพลังงานมีการดึงดูดซึ่งกันและกันวิทยาศาสตร์ที่อธิบายสิ่งนี้ได้ชัดเจนที่สุดคือวิทยาศาสตร์ควอนตัมครับวิทยาศาสตร์ควอนตัมก็คือกฎฟิสิกส์ที่ว่าด้วยพฤติกรรมในโลกระดับของอะตอมอะตอมคืออนุภาคที่เล็กที่สุดเท่าที่เราจะค้นพบแล้วในตอนนี้ใช่ไหมครับอะตอมประกอบไปด้วยอนุภาคย่อยก็คือนิวตรอนโปรตอนและอิเล็กตรอนซึ่งสิ่งที่มันแตกต่างจากวิทยาศาสตร์ดั้งเดิมหรือนิวโทเนียนฟิสิกส์คือฟิสิกส์ที่เราเรียนกันในห้องเรียนนะครับฟิสิกส์แบบนิวโทเนียนจะเชื่อว่าทุกอย่างวัดผลได้จะต้องมีความเป็นไปที่แน่ชัดจนกระทั่งศตวรรษที่20มนุษย์มาค้นพบการมีอยู่ในโลกควอนตัมเราเลยได้ข้อสรุปใหม่ทุกอย่างไม่แน่นอนทุกอย่างมีความเป็นไปได้อันไร้ที่สิ้นสุดขึ้นอยู่กับว่าเราจดจ่อไปที่สิ่งใดตรงนี้มหัศจรรย์มากครับคุณผู้ฟังและคอนเซปต์หรือเฟรมเวิร์กที่จะอธิบายความแตกต่างสู่ความเป็นไปได้ใหม่คือเรื่องของอะตอมครับในส่วนนี้ผมจะอธิบายเพียงแค่เรื่องของอะตอมนะครับหากคุณผู้ฟังต้องการเข้าใจควอนตัมให้ลึกกว่านี้ผมเชื่อว่ามีนักวิทยาศาสตร์หลายท่านอธิบายได้ดีกว่าผมหรือคุณผู้ฟังอาจจะสามารถย้อนกลับไปดูคลิปก่อนได้ครับหลังจากจบคลิปนี้จักรวาลและจิตวิญญาณที่ผมได้ทำไว้ก่อนหน้าเมื่อก่อนครับวิทยาศาสตร์มนุษย์เราได้สรุปเอาไว้ว่าพลังงานและสสารเป็นสิ่งที่แบ่งแยกออกจากกันของแข็งก็คือของแข็งพลังงานก็คือพลังงานมันไม่ได้อยู่ด้วยกันจนกระทั่งครับศตวรรษที่20ได้กำเนิดโลกควอนตัมอย่างที่ผมบอกครับผลสรุปใหม่ก็คือสสารและพลังงานคือสิ่งเดียวกันมันคือเหตุผลที่ผมเน้นคำนี้ครับทุกสรรพสิ่งคือพลังงานและกฎของพลังงานก็คือมันจะดึงดูดพลังงานที่คล้ายคลึงกันเสมอและผมมีกฎใหม่พลังงานที่มีคลื่นความถี่คล้ายๆกันหรือใกล้เคียงกันมันจะเป็นพลังงานที่เขาเรียกว่ามี energy ในตัวมันสูงครับยกตัวอย่างเช่นคุณผู้ฟังยังจำช่วงเวลาที่ท่านจูนคลื่นวิทยุได้ไหมครับเมื่อเราสามารถจูนคลื่นตัววิทยุให้สอดคล้องกับคลื่นที่สถานีส่งมาเราจะได้ยินเสียงชัดยิ่งคลื่นคล้ายคลึงกันหรือคลื่นมันสอดคล้องกันเสียงก็จะยิ่งชัดสัญญาณก็จะยิ่งดีแต่ถ้าคลื่นที่เราจูนกับคลื่นที่สถานีส่งมามันไม่สอดคล้องกันมันก็จะมีเสียงซ่าๆฟังไม่รู้เรื่องยังจำโมเมนต์นั้นได้ไหมครับนี่คือคอนเซปต์ที่อธิบายความเขาเรียกว่าประสิทธิภาพของพลังงานได้ดีมากสิ่งแรกที่ผมจะมีรูปให้คุณผู้ฟังดูผมอยากให้ทุกท่านดูคลิปนี้ไปด้วยนะครับหากต้องการเปลี่ยนชีวิตคุณผู้ฟังต้องการเปลี่ยนชีวิตไปในทางที่ดีขึ้นถูกต้องไหมครับท่านจะต้องเปลี่ยนความเชื่อเกี่ยวกับความเป็นจริงในชีวิตก่อนครับผมจะมีลำดับชั้นแบบนี้นะครับทุกอย่างในชีวิตของท่านเริ่มต้นมาจากระดับจิตวิญญาณที่เชื่อมโยงอยู่กับความเชื่อนี่คือส่วนที่1ระดับจิตวิญญาณเชื่อมโยงกับส่วนของความคิดความคิดเชื่อมโยงกับสเตทหรือสภาวะอารมณ์ความคิดและสภาวะอารมณ์เชื่อมโยงกับผลลัพธ์ในชีวิตทุกอย่างที่เป็นในโลกกายภาพนะครับการกระทำนิสัยของท่านทุกอย่างล้วนเริ่มต้นมาจากระบบความเชื่อหากท่านต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิตท่านจะต้องมุดเข้าไปเปลี่ยนตั้งแต่ระดับความเชื่อเลยแล้วทุกอย่างในโลกกายภาพจะเปลี่ยนตามและสิ่งที่สำคัญก็คือความเชื่อหรือความคิดมันจับต้องไม่ได้ครับนั่นแหละครับจึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมคนส่วนใหญ่เปลี่ยนแปลงตัวเองไม่สำเร็จเพราะเขามุ่งที่จะเปลี่ยนแปลงแค่ผลลัพธ์หรือเปลี่ยนแปลงสิ่งที่อยู่ในโลกกายภาพเท่านั้นนี่คือความลับข้อที่1ซึ่งแพงมากๆครับเรามาเริ่มตัวนี้กันครับ
คุณผู้ฟังคิดว่าทุกวันนี้เราอยู่บนโลกกายภาพที่มันแข็งเป็นของแข็งจริงๆหรือเปล่าครับหากทุกท่านเข้าใจโมเดลอะตอมนี้ความคิดบางอย่างจะเริ่มเปลี่ยนไปอนุภาคคืออะไรก็ตามที่จับต้องได้ล้วนประกอบมาจากอะตอมจำนวนอนันต์หรือมหาศาลดังนั้นในสามัญสำนึกของเราหากเราไขความลับของเจ้าอะตอมได้เราก็น่าจะไขความลับของทุกสิ่งที่มันอยู่ในโลกกายภาพที่เป็นอนุภาคได้ถูกต้องไหมครับจนกระทั่งเรารู้ถึงการมีอยู่ของควอนตัมและเจ้าอะตอมเนี่ยแหละครับทุกอย่างที่เราเชื่อด้วยสามัญสำนึกก็เปลี่ยนไปโดยปริยายผมจะมีรูปหนึ่งให้คุณผู้ฟังดูครับนี่คือรูปอะตอมที่เราเรียนกันตอนอยู่ในห้องเรียนที่วิชาวิทยาศาสตร์สอนเรายังจำได้ไหมครับมีนิวเคลียสที่เป็นส่วนผสมระหว่างโปรตอนและนิวตรอนอยู่ตรงกลางแล้วก็มีอิเล็กตรอนวิ่งอยู่รอบๆมันก็ดูไม่ได้แปลกอะไรแต่ทุกท่านครับจะเป็นอย่างไรถ้าผมบอกว่าจริงๆแล้วอะตอมไม่ได้มีหน้าตาแบบนั้นครับจริงๆแล้วอะตอมคือสิ่งที่จะถูกอธิบายได้ด้วยกฎของควอนตัมจนกระทั่งเราได้มาค้นพบจริงๆว่าอะตอมแท้จริงแล้วหน้าตามันเปรียบเสมือนก้อนอยู่ตรงกลางและรอบๆมันก็มีกลุ่มหมอกเฉกเช่นรูปนี้ครับสิ่งที่น่าสนใจคือกลุ่มหมอกผมอยากให้คุณผู้ฟังดูตรงกลุ่มหมอกครับกลุ่มหมอกนี้เรียกว่ากลุ่มหมอกความน่าจะเป็นยิ่งกลุ่มหมอกตรงไหนมันมีความหนามากก็เท่ากับว่าโอกาสที่อิเล็กตรอนจะปรากฏตัวมีสูงครับนั่นหมายความว่ากลุ่มหมอกที่เราเห็นคือจุดที่อิเล็กตรอนสามารถโผล่ออกมาได้ดังนั้นตัวอะตอมจริงๆครับไม่ใช่สิ่งที่มีอิเล็กตรอนวิ่งอยู่รอบๆแต่เป็นอิเล็กตรอนที่มีความน่าจะเป็นล้อมรอบอยู่ส่วนมันจะไปปรากฏตรงไหนขึ้นอยู่กับอะไรรู้ไหมครับขึ้นอยู่กับผู้สังเกตการณ์ครับพูดง่ายๆก็คือหากผมเป็นคนสังเกตการณ์เจ้าอะตอมและผมจดจ่อไปที่จุดใดจุดหนึ่งของกลุ่มหมอกตรงนั้นแหละครับคือจุดที่มีความน่าจะเป็นสูงที่อิเล็กตรอนจะปรากฏเมื่ออิเล็กตรอนปรากฏอะตอมจะกลายเป็นอนุภาคทันทีแต่ถ้าอิเล็กตรอนยังเป็นกลุ่มหมอกอยู่ก็เท่ากับว่าอะตอมไม่ใช่อนุภาคแต่เป็นพลังงานแปลกไหมครับซึ่งดรโจดิสเพนซาครับก็เลยพูดชัดเจนครับอะตอมเป็นได้ทั้งพลังงานและอนุภาคในเวลาเดียวกันขึ้นอยู่กับว่ามีใครไปสังเกตมันหรือไม่ยิ่งเราสังเกตการตรงนั้นมากเท่าไหร่อิเล็กตรอนก็จะปรากฏขึ้นจนเขาได้ข้อสรุปอย่างหนึ่งนี่คือสิ่งที่เรียกว่า collapse the wave function ครับหากทุกท่านเข้าใจเรื่องของควอนตัมมาระดับหนึ่งจะได้ยินคำนี้บ่อยมาก wave function collapse หรือ quantum duality และคุณผู้ฟังยังจำที่ผมบอกในตอนแรกได้ไหมครับหากเราไขความลับของอะตอมได้เราก็จะรู้ความจริงในโลกกายภาพด้วยอะตอมมีก้อนอยู่ตรงกลางที่เป็นได้ทั้งพลังงานและก็เป็นอนุภาคแล้วก็มีกลุ่มหมอกล้อมรอบยิ่งเราจดจ่อไปที่ตรงไหนมากเท่าไหร่อิเล็กตรอนก็จะปรากฏตรงนั้นทีนี้ถ้าผมจะอธิบายภาพที่มันใหญ่ขึ้นมันจะได้แบบนี้ครับและนี่คือความจริงมันคือสิ่งที่เป็นวิทยาศาสตร์ในชีวิตของคุณผู้ฟังยิ่งท่านจดจ่อกับเรื่องอะไรสิ่งนั้นจะเป็นจริงครับและมันเป็นเหตุผลตั้งแต่ตอนแรกเลยที่ว่าผมอยากให้ทุกท่านลิสต์นิสัยที่ไม่ต้องการและลิสต์นิสัยที่ต้องการออกมาด้วยการลิสต์นิสัยที่ต้องการและไม่ต้องการมันจะทำให้ท่านรู้ว่าจะจินตนาการภาพอนาคตที่ท่านปรารถนาอย่างไรมันจะมาเชื่อมกับสิ่งที่เรียกว่า the laws of attraction ครับกฎแห่งแรงดึงดูดสิ่งใดที่เป็นจริงในใจเรามันจะเป็นจริงในชีวิตของเราสิ่งนี้เป็นความจริงเสมอชีวิตที่คุณผู้ฟังใช้อยู่ในวินาทีนี้เกิดขึ้นจากสิ่งที่ตัวของท่านในอดีตจดจ่อครับหากในชีวิตของท่านจดจ่อแต่เรื่องไม่ดีจดจ่อแต่โชคร้ายจดจ่อแต่หายนะจดจ่อแต่ความเป็นไปไม่ได้อนาคตที่มันจะเกิดขึ้นก็ล้วนจะเต็มไปด้วยความเป็นไปไม่ได้เต็มไปด้วยอุปสรรคเต็มไปด้วยความทุกข์ตรงกันข้ามหากชีวิตของเราจดจ่อสิ่งที่เราอยากจะเป็นหรืออนาคตที่เราต้องการสร้างขึ้นอนาคตที่จะเกิดขึ้นจริงๆต่อจากนั้นก็จะเป็นแบบเดียวกับสิ่งที่เราคิดครับโอ้มหัศจรรย์ไหมครับทุกท่านย้อนกลับมาเรื่องอะตอมอีกนิดหนึ่งนะครับถึงแม้ว่าผมจะบอกว่าอะตอมมันเปลี่ยนตัวเองเป็นทั้งอนุภาคหรือก็เป็นพลังงานได้ในเวลาเดียวกันในแบบของควอนตัมนะครับ
แต่สุดท้ายแล้วไม่ว่าอะตอมจะเป็นพลังงานหรืออนุภาคแต่ครับ 99.99999% ของอะตอมคือความว่างเปล่าในขณะที่ 0.00001% ของอะตอมคือวัตถุหรือสิ่งที่จะเปลี่ยนเป็นพลังงานดังนั้นครับหน้าตาของอะตอมจริงๆเป็นแบบนี้ครับไม่มีอะไรเลยว่างเปล่าและยังจำได้ไหมครับหากท่านเป็นนักวิทยาศาสตร์ในโลกมนุษย์ท่านก็จะบอกว่าความว่างเปล่ามันก็คือความว่างเปล่ามันไม่ได้มีอะไรแต่ถ้าท่านศึกษาวิชาควอนตัมหรือเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่อยู่กับโลกควอนตัมท่านจะตอบได้เต็มปากเลยว่าความว่างเปล่าแท้จริงแล้วมันไม่ได้ว่างมันมีพลังงานจำนวนอนันต์ที่เกิดขึ้นวิ่งชนกันแล้วก็ดับไปตลอดเวลาเปรียบเสมือนเส้นเชือกที่คอยสั่นไม่มีที่สิ้นสุดและเจ้าพลังงานเล็กๆเหล่านี้แหละครับก็กลายเป็นจุดเริ่มต้นของบิ๊กแบงที่เป็นจุดเริ่มต้นของจักรวาลจุดเริ่มต้นของระบบสุริยะและพลังชีวิตในทุกวันนี้ครับนี่คือหนังสือที่ดรโจเขียนครับคุณผู้ฟังครับกว่าผมจะสรุปได้มาถึงจุดนี้ไม่ง่ายนะครับเพราะว่าอ่านหลายรอบเหมือนกันแต่ผมเชื่อว่านี่คือส่วนที่ผมสรุปแล้วคุณผู้ฟังจะเข้าใจมากที่สุดแล้วเพราะจริงๆมันยังมีลึกกว่านี้อีกครับแต่เอาเท่านี้ก่อนครับสรุปสั้นๆนะครับผมอยากให้คุณผู้ฟังพูดตามผมเราจะมองเห็นในสิ่งที่เรามองหาเราจะเป็นไปตามสิ่งที่เราคิดและตัวตนของเราจะเป็นไปตามสิ่งที่เรากระทำซ้ำๆครับและนี่คือพื้นฐานในการเปลี่ยนแปลงตัวเองผมพาคุณผู้ฟังเริ่มต้นเข้าใจถึงภายในของตัวเองเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ระดับรากดังนั้นครับทุกอย่างเป็นไปได้หมดเลยไม่ว่าคุณผู้ฟังจะมีนิยามความสำเร็จอะไรต้องการเปลี่ยนแปลงอนาคตตัวเองไปในทิศทางไหนทุกอย่างเป็นไปได้หมดเลยโลกแห่งควอนตัมคือโลกที่ทุกอย่างล้วนเป็นไปได้และนั่นคือความจริงครับชีวิตเราจะเป็นอย่างไรไม่ว่าเราจะเชื่อว่าเราจะสำเร็จหรือล้มเหลวเจ้าสิ่งที่เราเชื่อเนี่ยแหละครับที่เป็นองค์ประกอบสำคัญที่จะกำหนดผลลัพธ์ของเรายิ่งเราใส่ใจเรื่องใดๆความเป็นไปได้ในเรื่องนั้นก็จะเกิดขึ้นเช่นการยุบตัวของอิเล็กตรอนทีนี้ผมจะพูดถึงข้อที่2นะครับบริบทต่อไปนี้จะอิงอยู่กับวิทยาศาสตร์ที่น้อยลงแล้วก็จะอิงอยู่กับเรื่องของจิตใจของท่านมากขึ้นต่อไปนี้ครับคุณผู้ฟังยังจำได้ไหมครับยิ่งเราจดจ่อกับอะไรสิ่งนั้นจะยิ่งอุบัติขึ้นดังนั้นนี่คือวิธีที่จะทำให้ท่านใช้ความลับนี้สำเร็จและมันคือจุดเริ่มต้นของกฎแรงดึงดูดด้วย Grateful before take ครับจงขอบคุณก่อนที่ท่านจะได้รับทุกสรรพสิ่งมีพลังงานและพลังงานที่สอดคล้องกันล้วนทำให้เกิดพลังงานที่สูงดังนั้นครับคุณผู้ฟังไม่ว่าท่านจะต้องการอะไรผมอยากให้ทุกท่านหลับตาแล้วลองจินตนาการว่าสมมุติถ้าคุณผู้ฟังประสบความสำเร็จในสิ่งนั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วภาพนั้นมันจะเป็นอย่างไรเสียงรอบๆตัวในตอนนั้นเป็นแบบไหนและสภาวะอารมณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อท่านประสบความสำเร็จในเรื่องนั้นแล้วเป็นอย่างไรอิ่มเอมใจเบิกบานตื่นเต้นหลงไหลหรือรักและเมตตาอะไรก็ได้ครับความรู้สึกเหล่านั้นคืออะไรค่อยๆใช้เวลาจินตนาการนะครับผมกำลังทำให้คุณผู้ฟังเปลี่ยนพลังงานตัวเองให้สอดคล้องกับสิ่งที่ท่านจะต้องการหรือสิ่งที่ท่านปรารถนาต่อไปนี้ครับคือความลับแห่งการสร้างสรรค์พลังงานที่จะดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างจงกล่าวขอบคุณก่อนที่จะได้รับจริงยกตัวอย่างเช่นผมอยากจะสร้างองค์กรพันล้านผมจินตนาการเลยว่าองค์กรของผมจะไปตั้งอยู่ที่ไหนองค์กรของผมจะสร้างคุณค่าอะไรให้กับโลกใบนี้องค์กรของผมจะถูกพูดถึงอย่างไรในแวดวงสังคมและผมก็จินตนาการแล้วมันจะมีแวบหนึ่งที่อยู่ดีๆผมก็รู้สึกอาจจะเป็นความรู้สึกขนลุกจะเป็นความรู้สึกตื่นเต้นนั่นแหละครับกฎแห่งแรงดึงดูดได้เกิดขึ้นแล้วและคุณผู้ฟังก็ทำได้ทุกท่านครับท่านสามารถทำได้ตั้งแต่ตอนนี้เลย
ทุกอย่างคือพลังงานกายและจิตของเราล้วนมีพลังงานหากท่านมีพลังงานที่คล้ายคลึงกับสิ่งที่ท่านต้องการนั่นแหละครับหัวใจของกฎแห่งแรงดึงดูดขอให้จำตรงนี้ไว้นะครับเพราะมันสำคัญมากจิตวิญญาณของท่านคือพลังที่ดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาในชีวิตและต่อไปนี้ครับคือโมเดลที่อธิบายว่าตัวท่านคือพลังงานและเป็นพลังงานที่บริสุทธิ์และมีเขาเรียกว่ามีพลังานุภาพที่สูงด้วยคุณผู้ฟังคิดว่าภูมิปัญญาอันลึกลับที่ทำให้หัวใจและระบบร่างกายของเราทำงานตลอดเวลาเราหายใจโดยที่บางครั้งเราก็ไม่ได้ต้องบังคับมันมาจากไหนกันใครหรืออะไรเป็นสิ่งควบคุมระบบเหล่านี้อยู่ผมก็อาจจะตอบง่ายๆก็คือมันก็คือระบบอัตโนมัติที่ธรรมชาติสร้างมาแล้วระบบอัตโนมัติที่ว่านั่นมันอยู่ในไหนอยู่ในสมองแล้วสมองเนี่ยมันมีอะไรบ้างภายในสมองมีเนื้อเยื่อที่กระตุ้นให้หัวใจเราเต้นอยู่ตลอดเวลาแล้วในเนื้อเยื่อนั้นประกอบไปด้วยอะไรประกอบไปด้วยเซลล์ประกอบไปด้วยอะไรบ้างประกอบไปด้วยโมเลกุลจำนวนอนันต์และโมเลกุลเล็กไปกว่านั้นประกอบไปด้วยอะไรอะตอมและอะตอมประกอบไปด้วยความว่างเปล่าถึง 99% และความว่างเปล่านี้เองคือ energy ครับพลังงานตัวท่านคือพลังงานเอาล่ะครับเราจะได้รับในสิ่งที่เราส่งออกไปนั่นเองยิ่งส่งพลังงานที่ดีสิ่งดีๆก็จะเข้ามายิ่งส่งพลังงานที่แย่แน่นอนครับสิ่งแย่ๆก็จะเข้ามาเดี๋ยวผมจะบอกวิธีจัดการพลังงานในตัวท่านนะครับแต่เรามาเรียนรู้เชิงทฤษฎีกันก่อนเมื่อความคิดและจิตวิญญาณของท่านเปลี่ยนโชคชะตาย่อมไม่มีทางเหมือนเดิมซึ่งคำตอบที่เหลือหรือวิธีการที่เหลืออยู่ต่อจากนี้ครับพร้อมไหมครับเรามาเริ่มเฟสที่ 2 กัน confront your environment หากท่านต้องการเปลี่ยนแปลงตัวตนเก่าไปสู่ตัวตนใหม่จะมีอยู่ 3 องค์ประกอบที่ท่านจะต้องเอาชนะให้ได้เพราะคนส่วนใหญ่พ่ายแพ้กับ 3 องค์ประกอบนี้จนตัวเองจะต้องกลับไปวนลูปใช้ชีวิตเดิมๆองค์ประกอบแรกครับ environment สภาพแวดล้อมครับหากต้องการเปลี่ยนแปลงเราจะต้องเอาชนะสภาพแวดล้อมให้ได้เหตุผลอะไรคนที่ไม่มีความสุขในชีวิตมักจะแอบบ่นออกมาว่าน่าเบื่อชีวิตย่ำอยู่กับที่ไม่ได้มีอะไรใหม่ๆเลยทำไมท่านเราเคยสงสัยไหมครับทำไมคนมักจะชอบบ่นว่าชีวิตตัวเองน่าเบื่อแล้วก็ย้อนกลับไปพูดถึงแต่ความสำเร็จในอดีตแต่ลึกๆแล้วเขาไม่ได้เปลี่ยนแปลงตัวเองในปัจจุบันเขาเลยจะต้องย่ำอยู่กับที่และเป็นแบบนี้กันเยอะมากนะครับเพราะเขากำลังพ่ายให้กับสภาพแวดล้อมนั่นเองเรามาดูองค์ประกอบตัวแรกหากคุณผู้ฟังต้องการชีวิตใหม่ซึ่งเป็นชีวิตที่ท่านเชื่อว่านี่แหละคือชีวิตที่ประสบความสำเร็จคือชีวิตที่ตัวตนของท่านคือตัวตนที่ดีที่สุดชีวิตใหม่ล้วนเป็นชีวิตที่แตกต่างจากเดิมการสร้างความแตกต่างจากเดิมจึงจะต้องเกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงท่านไม่สามารถเปลี่ยนแปลงไปสู่ตัวตนใหม่ได้หากท่านยังรายล้อมตัวเองไปด้วยสภาพแวดล้อมเดิมๆครับอีกรอบหนึ่งนะครับพูดตามผมได้ยิ่งดีเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองไปสู่ตัวตนใหม่ได้หากเรายังอยู่แต่ในสภาพแวดล้อมเดิมๆครับหากคุณผู้ฟังพึงพอใจในชีวิตของตัวเองสภาพแวดล้อมที่เป็นอยู่ก็อาจจะไม่ใช่ปัญหาอะไรแต่คนส่วนใหญ่เกินครึ่งหนึ่งบนโลกนี้อยากเก่งขึ้นอยากพัฒนาตัวเองอยากสำเร็จมากขึ้นล้วนแล้วจะต้องพึ่งพาสภาพแวดล้อมใหม่ผู้คนต้องการชีวิตใหม่แต่เขาติดกับดักนี้ครับสมมุติถ้าผมจะต้องการเปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทางที่ดีขึ้นสภาพแวดล้อมที่ผมอยู่ก็ควรที่จะเอื้ออำนวยให้ผมเปลี่ยนแปลงตัวเองผมอยากอ่านหนังสือแต่ถ้าในบ้านของผมไม่มีหนังสือเลยนิสัยการอ่านก็จะไม่เกิดขึ้นหากผมอยากพัฒนาตัวเองแต่เพื่อนๆรอบตัวของผมไม่ได้สนับสนุนในเรื่องนี้สักเท่าไหร่มันก็ยากที่ผมจะเปลี่ยนแปลงตัวเองไปสู่ตัวตนใหม่สภาพแวดล้อมคือทุกสิ่งที่อยู่รอบตัวท่านครับในโลกกายภาพรวมไปถึงโลกภายในของท่านด้วยมุมมองความคิดความเชื่อก็เป็นหนึ่งในสภาพแวดล้อมครับทุกท่านดร.โจ ดิสเพนซาได้ลองเริ่มต้นด้วยคำถามนี้ครับทำไมเราถึงคาดหวังว่าจะได้สิ่งใหม่
ในขณะที่เรายังคิดเหมือนเดิมทำเหมือนเดิมและประสบอารมณ์เดิมๆในทุกวันทุกคนต่างเป็นเหยื่อในสิ่งนี้ถ้าคุณผู้ฟังเคยฟังหนังสือ Becoming Supernatural จะเข้าใจตรงนี้ครับส่วนใหญ่เรามักจะติดกับดักด้วยการออโต้ไพลอตตื่นเช้าขึ้นมาแปรงฟันข้างเดิมเปลี่ยนชุดด้วยอารมณ์เดิมๆแล้วก็ออกไปทำงานเส้นทางเดิมทำงานเดิมๆเหมือนประมาณว่าใช้ชีวิตไปวันๆแล้วอยู่ในโหมดออโต้ไพลอตมีท่านผู้ฟังถามว่าแล้วถ้าเราทำกิจวัตรซ้ำๆทุกวันแบบนั้นไม่เรียกว่าออโต้ไพลอตหรอจริงๆแล้วเป็นแบบนี้ครับการออโต้ไพลอตคือการกระทำสิ่งเดิมๆด้วยสภาวะของการไม่อยู่กับปัจจุบันแต่ครับสมมุติถ้าผมทำอะไรก็ตามแล้วผมจดจ่ออยู่กับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเต็มร้อยหรืออยู่กับปัจจุบันแบบนั้นจะไม่ใช่ออโต้ไพลอตครับและต้องยอมรับครับว่าสมองเราเป็นสิ่งที่มีชีวิตที่ชอบพาเราไปอยู่ในโหมดออโต้ไพลอตได้ง่ายมากขับรถแต่ก็คิดเรื่องงานกินข้าวแต่ก็ดูโซเชียลทำงานแต่ก็คิดเรื่องอื่นหรืองานที่ยังทำไม่เสร็จทั้งที่งานตรงหน้าก็มีอยู่นั่นแหละครับออโต้ไพลอตดังนั้นผมขอให้คุณผู้ฟังลองเปลี่ยนสภาพแวดล้อมแรกเลยครับตัวเราเองทุกๆเช้าที่ตื่นมาอยู่กับความสงบอยู่กับปัจจุบันเวลากินจงกินเวลาออกกำลังกายจงออกกำลังกายหรือจะฟังพอดแคสต์ด้วยก็ได้นะครับเพราะอย่างน้อยก็ได้อยู่กับตัวเองเวลาอ่านจงอ่านเวลาทำงานจงทำงานเวลาปฏิสัมพันธ์กับผู้คนจงปฏิสัมพันธ์กับเขาอย่าได้เล่นอะไรเด็ดขาดโดยเฉพาะอย่างยิ่งโทรศัพท์เท่านี้ครับพอเราอยู่กับปัจจุบันเราจะเริ่มอยากทำสิ่งใหม่ๆโดยอัตโนมัติครับเพราะเราจะไม่ได้ไหลไปตามแรงขับเคลื่อนทางสัญชาตญาณอีกแล้วมหัศจรรย์มากครับการอยู่กับปัจจุบันมันจะทำให้ท่านเอาชนะสภาพแวดล้อมได้หลายส่วนมากหากท่านต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิตวิธีคิดการกระทำความรู้สึกก็จะต้องเปลี่ยนเมื่อกี้ผมได้พูดถึงเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนิสัยทีนี้การเปลี่ยนแปลงความคิดสมมุติตอนนี้คุณผู้ฟังกำลังฟังพอดแคสต์ไม่สมมุติครับคุณผู้ฟังกำลังฟังจริงๆตอนนี้ท่านกำลังฟังพอดแคสต์อยู่มันคือช่วงเวลาที่ท่านกำลังโปรแกรมความคิดตัวเองใหม่ขีดเส้นใต้คำว่าใหม่ครับท่านกำลังเปลี่ยนแปลงตัวเองไปสู่ตัวตนใหม่อยู่ณตอนนี้ครับทีนี้ลองเปลี่ยนบริบทสมมุติตอนนี้ท่านปิดโทรศัพท์ปิดทุกอย่างแล้วก็ทำอะไรที่มันไม่ได้สำคัญหรือทำให้ท่านไม่ก้าวหน้าวิธีคิดความเชื่อการกระทำก็จะวนลูปกลับไปอยู่ในจุดเดิมท่านก็จะไม่ได้เปลี่ยนแปลงตัวเองดังนั้นวิธีแรกในการเปลี่ยนแปลงความคิดที่ผมแนะนำได้ก็คือเข้าหาความรู้ใหม่ๆครับเพราะการเข้าหาความรู้ใหม่ๆก็เปรียบเสมือนการโปรแกรมตัวเองไปสู่ตัวตนใหม่นั่นเองใช่ครับตอนนี้ทุกท่านกำลังทำอยู่ทีนี้การเอาชนะสภาพแวดล้อมภายนอกออกจากคอมฟอร์ทโซนบ่อยๆครับนี่คือการเอาชนะสภาพแวดล้อมภายนอกเช่นท้าทายร่างกายตัวเองด้วยการออกกำลังกายให้หนักขึ้นดูแลอาหารให้เข้มงวดมากขึ้นหรือการพาตัวเองไปพบปะกับคนใหม่ๆมากขึ้นหรือไปทำอะไรที่ท่านอยากทำแล้วรู้สึกว่าผัดวันประกันพรุ่งมานานแล้วแต่ไม่ได้ทำสักทีการไปเที่ยวในที่ใหม่ๆก็รวมอยู่ในนั้นด้วยนี่คือการเอาชนะสภาพแวดล้อมครับลองสังเกตดูครับเวลาท่านเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆเช่นไปเดินทางในที่ใหม่ๆอ่านหนังสือใหม่ๆพบปะผู้คนใหม่ๆท่านจะพบโอกาสใหม่ๆด้วยท่านจะค้นพบแรงบันดาลใจในการเปลี่ยนแปลงชีวิตเดิมๆไปสู่ชีวิตใหม่โดยไม่รู้ตัวเท่านี้ครับนี่คือการเอาชนะสภาพแวดล้อมและครับนี่คือส่วนที่ง่ายที่สุดครับส่วนต่อไปครับ physical ครับร่างกายต่อไปนี้เราจะเอาชนะร่างกายของเรากันเวลาเราเกิดสภาวะ fight or flight สิ่งแรกสัญญาแรกที่มันจะส่งผ่านก็คือร่างกายของเรา fight or flight ก็คือเวลาใดก็ตามที่เราเครียดเรากลัวเราวิตกกังวลและทุกวันนี้มนุษย์กำลังเครียดในสิ่งที่จะเกิดขึ้นแต่ยังไม่เกิดขึ้นมันกลับกลายเป็นว่าปริมาณความเครียดของเรามันนานขึ้นแล้วร่างกายของเราไม่ได้รองรับสภาวะแบบนี้ครับในขณะที่สิ่งมีชีวิตอื่นๆเขาจะไม่ได้เครียดนานแบบเราสมมุติว่าสุนัขของเรากลัวงู
ถ้างูมันไปปุ๊บสุนัขก็จะหายกลัวเลย แต่มนุษย์ไม่ครับ เรากลัวในสิ่งที่เรายังไม่เห็นด้วยซ้ำเพราะจินตนาการของเรา มันกลายเป็นดาบสองคมนั่นเอง การที่เราจินตนาการวางแผนได้มันย่อมทำให้เราสร้างนวัตกรรมใหม่ได้ แต่เราก็ต้องแลกมาด้วย peace of mind หรือความสุขสงบทางภายในของเรานั่นเอง ฉะนั้นเอาชนะร่างกายของท่านให้ได้ครับนี่คือเฟสที่ 3 confront your physical ข้อแรกครับหากจะควบคุมร่างกายท่านจะต้องควบคุมสเตทของท่านให้ได้ครับสเตทคือสภาวะก็คืออารมณ์นั่นแหละครับอารมณ์แต่ละประเภทมีพลังงานแตกต่างกันคุณผู้ฟังเคยเครียดมากๆแล้วร่างกายป่วยหรือร่างกายไม่มีเรี่ยวแรงไหมครับอารมณ์ที่เป็นพลังงานเชื่อมโยงกับร่างกายของท่านอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ดังนั้น control your thought ครับนี่คือกฎข้อแรกความเชื่อความคิดส่งต่อไปสู่การกระทำการกระทำส่งผลไปสู่ผลลัพธ์ผมจะมีรูปแบบการบริหารอารมณ์แบบสั้นๆนะครับแล้วมันจะเปลี่ยนแปลงพลังงานของท่านในโซนแรกก็คือ7สภาวะอารมณ์นี้ท่านจะต้องเอาชนะให้ได้เมื่อใดก็ตามที่เกิดสภาวะทั้ง7นี้ขึ้นอย่าฟังอย่าตอบสนองด้วยอารมณ์เหล่านี้ครับอารมณ์ตัวแรกที่ผมจะพูดถึงเลยครับความโกรธหรือโทสะวิธีเอาชนะความโกรธผมจะให้ทุกท่านนึกภาพแบบนี้ครับสมมุติท่านกำลังเดินกลับบ้านแล้วเห็นมีคนคนหนึ่งกำลังเอาไฟมาจุดบ้านท่านแล้วไฟก็ติดทีนี้ท่านรู้เลยว่าถ้าปล่อยไว้นี่ไฟมันลามแน่ๆแล้วขโมยคนนั้นก็เตรียมที่จะวิ่งหนีไปท่านจะทำอะไรระหว่าง 1. รีบหาคนมาช่วยดับไฟในบ้านก่อนเดี๋ยวมันจะลามกับ 2. วิ่งไล่ขโมยแล้วปล่อยให้บ้านไฟไหม้คุณผู้ฟังจะเลือกทางไหนครับผมเชื่อว่าถ้าผมนะครับเลือกไล่จับขโมยแล้วก็ปล่อยบ้านตัวเองไหม้ท่านจะต้องด่าผมแน่ๆว่าไอ้คนไร้หัวคิดนั่นแหละครับคือสิ่งที่ท่านจะต้องทำกับความโกรธของตัวเองเวลาไฟมันไหม้บ้านของท่านจงดับไฟในบ้านของท่านก่อนไม่ต้องไปไล่จับขโมยไม่ต้องไปไล่จับคนจุดไฟนั่นคือสิ่งที่ต้องทำกับความโกรธอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นจากความโกรธล้วนส่งผลเสียเสมอครับนี่คือเคล็ดลับการจัดการความโกรธนะครับอย่าปล่อยให้ตัวเองตอบสนองด้วยความโกรธอารมณ์ที่2คือความหยิ่งก็คือการคิดว่าตัวเองเหนือกว่าผู้อื่นอย่าตอบสนองด้วยสิ่งนี้อารมณ์ตัวที่3คือความโลภครับอย่าโลภนั่นเองจงพอใจในสิ่งที่มีในขณะเดียวกันก็พัฒนาตัวเองโดยไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับใครตัวที่4คือความอิจฉาครับมันคือสภาวะที่เรารู้สึกอยากได้หรืออยากมีสิ่งที่คนอื่นมีแต่แท้จริงแล้วอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นจากความอิจฉามันจะเป็นไฟที่ทำลายระหว่างตัวท่านและผู้อื่นโดยไม่รู้ตัวอย่าตอบสนองด้วยความอิจฉาตัวที่5ครับความตะกละเรื่องของการกินดื่มที่ไม่บรรยะบรรยังจะก่อให้เกิดสภาวะที่มันถดถอยลงแล้วพลังงานในตัวท่านจะถดถอยลงความตะกละครับเป็นตัวการแรกๆเลยที่มันทำลายร่างกายของเราระวังสิ่งนี้ตัวที่6คือความขี้เกียจเราปล่อยร่างกายให้ขี้เกียจสภาวะจิตใจเราก็จะถดถอยเราก็จะรู้สึกเบื่อหน่ายไม่มีแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตตัวที่6ครับและตัวที่7ครับตัณหาเรื่องของเพศและกามารมณ์นั่นเองหลายครั้งเรื่องของความรักเรื่องของความสัมพันธ์มันก็ทำลายของเราได้เหมือนกันโดยเฉพาะเมื่อมีตัณหาเข้ามาเกี่ยวข้องคุ้นไหมครับนี่คือ The Seven Deadly Sins ของชาวคริสต์ครับแล้วมันเป็นสิ่งที่อธิบายสภาวะมืดของมนุษย์ได้ดีมากย้ำอีกครั้งครับในแต่ละวันที่ใช้ชีวิตต่อไปนี้ผมจะท้าให้ท่านไม่ตอบสนองผ่านสภาวะมืดเหล่านี้ผมขอให้ท่านเอาชนะสภาวะมืดเหล่านี้ให้ได้ครับเมื่อใดที่โกรธดับไฟในบ้านของท่านก่อนหรือเมื่อใดที่รู้สึกถึงสภาวะอารมณ์มืดในตัวเองลองสังเกตดูครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นภายในร่างกายของท่านอย่าเพิ่งรีบตอบสนองเพราะท่านยิ่งตอบสนองอารมณ์มืดเหล่านั้นมันจะยิ่งพุ่งพล่านขึ้นเรื่อยๆแล้วพลังงานอันสูงส่งของท่านจะค่อยๆลดลงแล้วก็ลดลงพลังงานในระดับเดียวกันจะดึงดูดพลังงานที่อยู่ในระดับเดียวกับมันเท่านี้เลยครับต่อไปนี้คือการจัดการสเตทนะครับกับข้อที่2 epigenetic ข้อนี้จะเกี่ยวโยงกับชีววิทยานะครับผมสัญญาว่าผมจะอธิบายง่ายๆเหนือกว่าพันธุกรรมนี่คือความหมายของ epigenetic ครับ
หากท่านเคยมีโอกาสอ่านหนังสือ You Are Placebo จะเข้าใจสิ่งนี้ เราเคยเชื่อว่า DNA คือสิ่งที่ควบคุมชีวิตและทุกการแสดงออกของยีน ซึ่งระบุสั้นๆก็คือชะตากรรมของเราจะเป็นไปตามต้นกำเนิดโดยแก้ไขไม่ได้หรือถูกกำหนดไว้แล้ว นี่คือสิ่งที่เราเคยเชื่อครับจนกระทั่งการมาถึงของ epigenetic ครับหน้าตาของท่านรูปร่างของท่านเสียของท่านดั้งของท่านหรือนิสัยบุคลิกภาพของท่านล้วนเกี่ยวเนื่องกับคุณพ่อคุณแม่และส่วนที่เกี่ยวเนื่องที่เราได้มาจากคุณพ่อคุณแม่ก็คือเจ้ายีนส์นี่แหละครับหากเราใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่ในโหมดออโต้ไพลอตหรือไม่ได้เปลี่ยนแปลงตัวเองเราจะเป็นไปตามคุณพ่อคุณแม่ของเราครับตรงนี้มหัศจรรย์มากนะครับพูดง่ายๆก็คือเราทุกคนล้วนสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้และเปลี่ยนได้ไปถึงระดับยีนด้วยแต่ถ้าเราไม่ตัดสินใจเปลี่ยนแปลงตัวเองเราก็จะเป็นไปตามพันธุกรรมของเราเราก็จะมียีนเดิมๆทีนี้การเปลี่ยนแปลงตัวเองมันเริ่มต้นจากอะไรอย่างที่ผมเล่าไปก่อนเลยครับเปลี่ยนแปลงอารมณ์เติมความรู้บ่อยๆทำสิ่งใหม่ๆออกจากคอมฟอร์ตโซนเอาชนะสภาพแวดล้อมแล้วยีนในตัวเราจะค่อยๆเปลี่ยนครับและเราจะเอาชนะข้อจำกัดทางพันธุกรรมได้ทีนี้คำถามที่น่าสนใจมากแล้วส่วนสูงหน้าตาลักษณะบุคลิกภาพเราสามารถเปลี่ยนให้แตกต่างจากคุณพ่อคุณแม่เราได้หรือเปล่าได้ครับและอาจจะไม่ทั้งหมดแต่เปลี่ยนได้อยู่ที่ว่าท่านเชื่ออะไรท่านเชื่อว่าท่านเปลี่ยนได้หรือไม่หรือเชื่อว่าเปลี่ยนไม่ได้สิ่งที่ท่านเชื่อถูกต้องแล้วครับเพราะเจ้าความเชื่อครับมันเชื่อมกับจิตวิญญาณจิตวิญญาณก็คือพลังงานแล้วพลังงานมันสามารถส่งสัญญาณไปยังเจ้ายีนส์ได้นี่คือรูปแบบการอธิบาย epigenetic ที่เรียบง่ายที่สุดนะครับแต่ถ้าให้อธิบายยากก็คือความคิดของเรามีพลังงานของเราส่งตัวสัญญาณบางอย่างไปสู่เซลล์เปิดตัวรับสัญญาณผ่านเข้าไปใน DNA เกลียว DNA ที่มียีนส์อยู่ก็เอาพลังงานนั่นแหละส่งต่อไปให้ยีนส์แล้วยีนส์เมื่อได้รับพลังงานบ่อยๆมันก็จะค่อยๆเปลี่ยนตัวเอง DNA ก็จะค่อยๆเปลี่ยนเมื่อ DNA เปลี่ยนเซลล์เริ่มเปลี่ยนทั้งโมเลกุลทั้งเซลล์เริ่มเปลี่ยนเมื่อเซลล์เปลี่ยนอวัยวะเริ่มเปลี่ยนอวัยวะเปลี่ยนทุกอย่างเปลี่ยนความคิดก็เปลี่ยนจิตใจก็เปลี่ยนตัวตนเดิมตายไปแล้วนั่นเองนี่คือการอธิบายแบบซับซ้อนนะครับแต่นี่แหละครับคือความมหัศจรรย์เราจะเป็นไปตามสิ่งที่เราจินตนาการครับคำถามก็คือการใช้ชีวิตของคุณผู้ฟังในแต่ละวันคิดว่าท่านส่งสัญญาณที่ดีหรือแย่ไปให้ตัวเองครับสัญญาณที่แย่ครับอะไรก็ตามที่เป็นความเครียดความกลัวความลังเลในชีวิตมันเป็นสัญญาณที่ไม่ดีครับแต่สัญญาณที่ดีก็คือความรักความเมตตาความสงบการเข้าอกเข้าใจการเป็นผู้ให้สิ่งเหล่านี้คือสัญญาณที่ดีครับเมื่อท่านใช้ชีวิตอยู่กับสภาวะดีๆเหล่านี้สัญญาณที่สมองของท่านส่งไปในระดับยีนส์หรือเซลล์ก็จะเป็นสิ่งที่ดีและเมื่อยีนส์เปลี่ยนทุกอย่างก็เปลี่ยนนั่นเองนี่คือการเอาชนะร่างกายครับเปลี่ยนตัวตนเดิมไปสู่ตัวตนใหม่ร่างกายของท่านก็จะไม่เหมือนเดิมด้วยเช่นเดียวกันและมันเป็นเหตุผลสำคัญมากๆครับในเชิงวิทยาศาสตร์ที่ว่าทำไมเราไม่ควรใช้ชีวิตวนลูปหรืออยู่ในโหมดออโต้ไพลอตซ้ำๆเดิมๆเพราะยีนของเราจะไม่เปลี่ยนตัวตนของเรามันก็จะไม่เปลี่ยนเราก็จะไปติดกับดักเหมือนที่คนส่วนใหญ่เจอใช้ชีวิตเดิมๆคิดเดิมๆทำแบบเดิมๆการเปลี่ยนแปลงมันก็ไม่เกิดและอันนี้คือคีย์ที่สำคัญนะครับหากคุณผู้ฟังคิดอะไรไม่ออกผมจะขอส่งประโยคนี้เตือนท่านเสมอ beware fight or flight ครับระวังโหมด fight or flight หรือสู้หรือหนีเมื่อใดที่ท่านเครียดพลังงานชีวิตมันจะถดถอยและท่านจะดึงดูดปัญหาเข้ามาเพราะสุดท้ายแล้วตัวท่านคือพลังงานจงรักษาระดับพลังงานให้ดีครับและท่านจะดึงดูดสิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิตต่อไปครับเฟสสุดท้ายครับการเอาชนะเวลาครับองค์ประกอบตัวแรกคือสภาพแวดล้อมองค์ประกอบตัวที่2คือร่างกายและองค์ประกอบตัวที่3ที่ท่านจะต้องเอาชนะให้ได้คือเวลาครับเวลาในที่นี้ no past no future just present
เมื่อใดก็ตามที่เราหยุดกังวลหรือเสียใจกับอดีตหยุดวิตกกังวลกับอนาคตแล้วมาอยู่กับปัจจุบันเมื่อนั้นแหละครับคือการที่ท่านเอาชนะเวลาได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วผมจะขอนำรูปหนึ่งจากหนังสือ Becoming Supernatural นะครับเมื่อใดก็ตามที่เราเครียดกับอดีตพลังงานในตัวเรามันจะไหลไปกับอดีตที่ผ่านไปแล้วเมื่อไรก็ตามที่เราวิตกกังวลกับอนาคตพลังงานชีวิตของเราก็จะไหลไปอยู่ในโลกอนาคตที่ยังมาไม่ถึงและเป็นอนาคตที่ไม่ดีและยิ่งเราจินตนาการถึงมันเราจะได้รับสิ่งนั้นแต่เมื่อเราจดจ่ออยู่กับปัจจุบันพลังงานที่มันถูกไหลออกจะวนกลับเข้ามาหาเราและเมื่อพลังงานชีวิตเราสูงขึ้นพลังงานที่สูงย่อมดึงสิ่งที่สูงหรือสิ่งที่ดีเข้ามานี่คือการเอาชนะเวลาผมเลยจะมีอยู่แค่3อย่างครับแล้วท่านจะเอาชนะสิ่งนี้ได้เลยอย่างแรกขอให้ทุกท่านจินตนาการถึงอนาคตที่ต้องการให้บ่อยๆมากกว่าอนาคตที่ท่านไม่ต้องการผมจะนำเรื่องราวหนึ่งมาเล่าให้ฟังครับและอธิบายได้ชัดเจนมากนักสกีหิมะเคล็ดลับแรกหรือกฎแรกที่สำคัญที่สุดในการเล่นสกีหิมะก็คือจงมองทางอย่ามองก้อนหินเพราะถ้าเรามองก้อนหินเราจะชนก้อนหินแต่ถ้าเรามองทางที่เราจะไปมันจะกว้างขึ้นมันจะกระจ่างขึ้นและเราจะไม่ชนกับก้อนหินคุณผู้ฟังครับต่อจากนี้ผมเชื่อว่าหลายท่านมีอนาคตที่กำลังวิตกกังวลอยู่แต่ถ้ามันลองสังเกตดูดีๆสิ่งที่เราวิตกกังวลมักจะไม่เกิดขึ้นหรือถ้ามันเกิดก็เป็นเพราะเราเนี่ยแหละครับไปจดจ่อกับมันจนมันเกิดขึ้นจริงและวิธีเปลี่ยนมันก็ง่ายมากครับแค่ตอบให้ได้ว่าท่านจะต้องการอะไรให้มันเกิดขึ้นชีวิตที่ต้องการเป็นแบบไหนท่านจินตนาการถึงช่วงเวลานั้นออกหรือไม่ถ้าคิดออกแล้วคิดถึงสิ่งนั้นบ่อยๆครับแล้วเมื่อนั้นแหละครับอะตอมแห่งความเป็นไปได้ในชีวิตของท่านจะผุดขึ้นมาในจุดที่ท่านจดจ่อกับมันต่อไปเคล็ดลับที่2ในการเอาชนะเวลาการอยู่กับปัจจุบันครับมือของท่านวางอยู่ตรงไหนบรรยากาศรอบๆตัวของท่านในตอนนี้เย็นหรืออุ่นหรือร้อนเสียงรอบๆตัวของท่านมีเสียงอากาศอยู่หรือไม่มีเสียงใครกำลังพูดอะไรอยู่หรือเปล่ามีเสียงอะไรที่อยู่ในหัวของท่านตอนนี้บ้างจดจ่อกับสภาพแวดล้อมปัจจุบันนี้ดูครับหรือสิ่งที่ท่านกำลังเห็นอยู่มันมีอะไรที่ท่านพอจะสังเกตได้บ้างแล้วท่านก็เพิ่งมารู้ตัวว่าท่านมองข้ามมันตลอดเลยสภาวะของการอยู่กับปัจจุบันจะทำให้พลังงานของท่านเพิ่มขึ้นครับและอีกตัวหนึ่งสมมุติคุณผู้ฟังอยากอยู่กับปัจจุบันแต่คิดอะไรไม่ออกขอบคุณสิ่งที่ท่านมีอยู่ครับอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมเอาไว้ใช้ในตอนทำเวิร์กช็อปที่องค์กรนะครับผมจะเรียกผู้ร่วมงานมาแล้วก็ถามประโยคสั้นๆครับไหนบอกผมหน่อยวันนี้มี3สิ่งอะไรบ้างที่เป็นเรื่องดีๆไหนเล่าให้ผมฟังหน่อยพอผมถามคำถามนี้ครับมันเป็นการเบรกแพทเทิร์นที่เขาคิดอยู่ทั้งหมดให้เขากลับมาโฟกัสเรื่องดีๆทีนี้ผมก็ถามต่อแล้ววันนี้มีอะไรบ้างที่รู้สึกอยากขอบคุณคุณผู้ฟังทำด้วยก็ได้นะครับอยากให้ทำด้วยครับเอาจริงๆมีอะไรที่ท่านรู้สึกดีบ้างในวันนี้ครับมีอะไรที่ท่านรู้สึกอยากขอบคุณมากเลยที่มีอยู่และคำถามสุดท้ายวันนี้มีเหตุการณ์หรือเรื่องราวอะไรบ้างที่ทำให้ท่านรู้สึกว่าท่านเติบโตขึ้นหรือก้าวหน้ามากขึ้นทั้ง3คำถามนี้คอมเมนต์ให้ผมหน่อยนะครับเพราะมันจะเป็นการที่ทำให้ท่านได้ตกผลึกสิ่งที่อยู่ในจิตใต้สำนึกผ่านตัวอักษรโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อท่านเขียนและท่านได้พิมพ์ออกไปให้ผู้ร่วมเรียนรู้ได้เห็นมันอาจจะกลายเป็นแรงบันดาลใจของใครบางคนในวันนี้ก็ได้นะครับนี่ก็คือการเอาชนะทั้ง3ตัวแปรนะครับและขอย้ำอีกครั้งครับนี่คือครึ่งแรกของหนังสือเล่มนี้ครับฉะนั้นอาจจะมีพาร์ท 2นะครับขอเอาไปทำการบ้านก่อนครับเพราะมันสรุปยากมากจริงๆและเช่นเคยครับหากคุณผู้ฟังมาถึงตรงนี้
แล้วรู้สึกว่ามันสามารถพัฒนาตัวตนของท่าน มันทำให้ท่านเปลี่ยนแปลงไปสู่ตัวตนใหม่ได้ เรายังมีความรู้อีกนับไม่ถ้วนครับที่พร้อมจะส่งต่อให้กับทุกท่าน สามารถกด subscribe รอไว้ได้เลยครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่กด หรือท่านใดที่อยากใช้เวลาเรียนรู้ให้ลึกซึ้งกว่านี้เจาะลึกมากกว่านี้เข้าไปสู่เนื้อหาที่เข้มข้นมากกว่านี้ ทุกท่านสามารถเรียนรู้ได้ผ่านพรีเมียมคอนเทนต์ของพวกเราครับในที่อย่างนั้นมีทั้งตำราความสำเร็จตำราการพัฒนาตัวเองตำราจิตวิทยาศาสตร์แห่งการเก่งคน คือถ้าท่านเรียนจบท่านจะเป็นคนหนึ่งที่รู้เยอะเกินไปแล้วนะครับประมาณนี้เลย สามารถเรียนรู้ผ่านพรีเมียมคอนเทนต์ของพวกเราได้ที่ www.thelibrarylearn.com หรือจะกดปุ่มจอย YouTube Membership และเลือกพรีเมียมคอนเทนต์ก็ได้ครับเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่เราจะได้มาเรียนรู้ด้วยกันและเช่นเคยครับหากคุณผู้ฟังและเรียนรู้มาจนถึงตรงนี้พวกเรายินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่มีโอกาสได้มาเรียนรู้ด้วยกันในวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วครับผู้ร่วมงาน The Library Learn และตัวผมและอ้อนยุวศิลป์ขอกล่าวอำลาทุกท่านไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกท่านครับสวัสดีครับ